นะครับรายงานพระเทพสีหวราจารย์นะครับท่านเจ้าพระคุณพระเทพวัดพระสิงห์วรวิหารซึ่งมาเป็นประธานสงฆ์กล่าวเปิดโครงการในสถานที่นี้ถือว่าเป็นมงคลนะครับวัดพระสิงห์นะครับพระสิงห์ก็เป็นวัดใหญ่ของเมืองเชียงใหม่ที่นั้นเป็นทิศบริวารนะครับบริวารของเมืองก็จะเดินไปสู่ทิศนั้นนะครับของวัดพระสิงห์หลังวัดพระสิงห์เป็นทิศบริวารของเมืองนะครับดังนั้นวัดนั้นจะเป็นวัดที่ดูแลในเรื่องของความเป็นมงคลของบ้านเมืองเชียงใหม่เห็นว่าประตูเมืองวัดพระสิงห์นั้นจะไปถึงประตูท่าแพไปถึงจวนผู้ว่านะครับตรงแล้วนะครับซึ่งเป็นทิศบริวารซึ่งประตูท่าแพเป็นทิศมูลละแปลว่าทรัพย์สมบัติของเมืองนะครับดังนั้นเมื่อใครมาค้ามาขายของในประเขตท่าแพทั้งหมดในอดีตซึ่งเป็นบ้านไม้เก่าเป็นสถานที่ค้าที่ขายนั้นเพื่อก็จะมาทำบุญเกี่ยวข้องในเรื่องของเมืองเชียงใหม่ก็คือตรงมาวัดพระสิงห์นะครับที่ทรัพย์สมบัติของเมืองที่สีของเมืองก็คือวัดชัยศรีภูมินะครับบริวารอายุเดชศรีมูลละกับประตูท่าแพอุตสาหะทิศอุตสาหะของเมืองก็วัดจอกปอกวัดพวกช้างที่นี้จะเป็นทิศของผู้คนทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับในเมืองนำช้างนำม้ามาเลี้ยงตรงทิศนั้นเพราะว่าต้องจ้างการสมัยก่อนถ้าจ้างลงไปมันจะล่มนะครับจ้างจำเป็นต้องได้การเอาอันนี้ก็เป็นทิศของเมืองทิศนี้เป็นทิศมนตรีของเมืองนะครับมนตรีหมายถึงผู้รักผู้ใหญ่นะครับผู้มีอันจะกินผู้ที่เป็นเจ้าขุนมูลนายได้มาเยี่ยมมาเยียนได้มาสืบต่อดังนั้นทุกคนทุกท่านก็เป็นเจ้าขุนมูลนายในอดีตเหมือนกันครับแต่ในภพนี้เอามาต่อมาเติมกันเด้อนะครับช่วยกันเจริญสมาธิภาวนาเมตตานะครับพระเดชพระคุณประธานสงฆ์นั้นได้ร่วมกันสาธยายพระไตรปิฎกในบทพระวินัยพระสูตรพระอภิธรรมแล้วเราก็จะได้เจริญสมาธิภาวนาแผ่เมตตากันร่วมกันเวียนเทียนประทักษิณรอบองค์พระเจดีย์ในวันมาฆบูชาเป็นเซตพิธีเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเพื่อร่วมกันถึงสุดซอยเนอนะครับเวลา 18:39 นาฬิกาเป็นการร่วมทำวัดนะครับเลขเก้าสังเกตดูจะลงท้ายด้วยเลขเก้าทั้งนั้นเลยนะครับ 18:39 ร่วมทำวัดสวดมนต์เย็นเวลา 19:09 พระสงฆ์องค์เนรสามเณรพุทธศาสนิกชนร่วมกันสาธยายพระไตรปิฎกรอบองค์พระมหาเจดีย์เวลา 20:09 ในการร่วมกันเวียนเทียนนะครับ 20:09 นาทีร่วมกันเวียนเทียนกลางคืนเป็นเซตพิธีนะครับดังนั้นเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพน้ำดื่มข้าวกล่องอาหารก็ดีที่ได้มาในวันนี้นะครับก็จะมีบ่ต้องกลัวนะครับเรื่องท้องจะหิวนะครับเขาอิ่มบุญแล้วจิตใจก็จะอิ่มไปด้วยนะครับวันนี้เราจะไปตั้งขบวนที่พุนเนอร์สามกษัตริย์นะครับสามกษัตริย์นะครับ 14:39 นะครับตอนนี้เวลาเท่าใดพิธีกรมาแล้วยังเอาป้อต่อเนอะป้อจะไปไหนตอนนี้13:40 13:35นะครับใครจะไปตั้งขบวนไปรอตรงปูนก็จะเป็นบุญเป็นอานิสงส์นะครับร่วมกันแห่กันเดินมาเนอะนะครับนำขบวนมานะครับรถลานำขบวนมาไปตั้งช่วยกันนอกคนละไม้ละมือเนอะไปร่วมกันเป็นการบอกบุญนะครับเป็นการกระจายข่าวสารทั้งหมดอย่างน้อยพลังตรงนี้เทวดาในการรักษาทิศนะครับในสามกษัตริย์เทวดาในขอบรอบประตูเมืองคูเมืองซึ่งสภาพวิญญาณบรรพบุรุษเมื่อได้รับรู้แล้วก็จะได้อนุโมทนาสาธุการร่วมกับทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมครั้งนี้
นะครับดังนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับหลายคนหลายท่านที่มาที่นี่แล้วก็ดีถ้าอยากจะไปร่วมขบวนนะครับตรงสามกษัตริย์เนาะเขาจะตั้งขบวนที่นั้นจะแห่แหนแต่นแต่หรือว่านำขบวนมาเวลา14:39นะครับเตรียมขบวนหน้าสามกษัตริย์ตอนนี้บ่ายโมงป่ายแล้วเนาะนะครับข้าพเจ้าอยากได้อานิสงส์ตั้งสติเดินตัวเนอะเอาน้อมจิตน้อมใจตั้งจิตตั้งใจน้อมจิตน้อมใจเมื่อมีสติสำคัญที่สุดนะครับสติแปลว่าความระลึกได้นะครับสัมปชัญญะเมื่อรู้ว่าเราขณะย่างทุกขณะก้าวสัมปชัญญะเมื่อรู้ตัวนะครับเมื่อรู้ลมหายใจเข้าและออกเมื่อรู้กำหนดจิตในการเดินซ้ายขวาซ้ายขวาเหยียบย่างนั่นแปลว่าสติเริ่มต้นนะครับสติเริ่มต้นก็ขอกราบขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับขอยุติวางไว้เมื่อพระอาจารย์เพิ่นมาต่อมาเติมต่อไปเนาะสาธุบุญเด้อสาธุสวัสดีครับมุตติอนาลยอิดัมโคปนภิกขเวกับที่ก็ได้เชิญบรรดาพี่น้องสาธุชนทุกท่านนะครับที่มาร่วมในการโครงการสาธยายพระไตรปิฎกเฉลิมพระชนมพรรษาหรือว่าเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาในวันอาสาฬหบูชาและน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ที่มีพระราชสมภพเฉลิม6 รอบ 72 พรรษาด้วยกันดังนั้นก็จึงให้ขอได้เชิญทุกท่านครับขณะนี้เจ้าหน้าที่ของวัดยางกวงเฮาก็เข้าสู่บริเวณอนุสาวรีย์สามกษัตริย์เฮาพร้อมด้วยจะอัญเชิญพระไตรปิฎกจากสามกษัตริย์เข้าสู่บริเวณควงแก้วอารามของวัดยางกวงเฮานะครับดังนั้นก็จึงให้ขอกราบเรียนเชิญบรรดาพี่น้องและแขกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติหลายที่หลายทางด้วยกันมีการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่มหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดเชียงใหม่มหาวิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับครับจึงก็ได้เชิญบรรดาพี่น้องทุกท่านเลยครับที่มาร่วมในการพระไตรปิฎกหรือว่าการเรียกว่าภาษาบาลีว่าติปิฎกหรือเตปิฎกนะครับเป็นคัมภีร์แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งตามคำทำนายแปลว่าคัมภีร์เป็นอันว่าการรวบรวมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในหมวดหมู่มีได้กระจายมันนี้กระจัดกระจายไปมี3 ปิฎกด้วยกันนะครับมีวินัยปิฎกนะครับมีภิกษุณีนะครับและมีอภิธรรมปิฎกนะครับรวมกันเป็น3 ปิฎกด้วยกันวันนี้ในนามของพระเดชพระคุณเจ้าท่านพระครูปลัดธีรวัตรญาณสิทธิวาทีเจ้าวัดวัดยางกวงเฮาก็ได้อัญเชิญพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบูชาในวันอาสาฬหบูชาซึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้กล่าวโอวาทพระปฏิโมกข์แด่องค์ในพระสงฆ์ของท่านถึง 1,250 รูปด้วยกันดังนั้นก็จะให้ขอได้เจริญบรรดาพี่น้องรับแทนพระพรนะครับเป็นการอธิษฐานปลูกต้นไม้4 มหามงคลพระพุทธศาสนาไว้ที่แผ่นแก้วอารามของวัดยางกวงเฮาด้วย
วันนี้จะมาร่วมในการสร้างบุญสร้างกุศลบอกเทวบุตรเทวดามัทรณีเจ้าที่เจ้ากรรมนายเวรเสวัดเสวาได้รับทราบและอนุโมทนากันครับเดี๋ยวนี้พี่น้องศรัทธาบางส่วนเขาจะได้ไปอัญเชิญพระไตรปิฎกนะครับที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์เพราะว่านพบุรีศรีนครเป็นเชียงใหม่เขานั้นสร้างเมื่อวันพฤหัสที่12เมษายนพุทธศักราช1839นพบุรีศรีนครเป็นเชียงใหม่นั้นจะมีอายุถึง718ปีสรีเมืองเชียงใหม่เฮาพญาแมงลายมหาราชกับเจ้าพญาแมงลายมหาราชนั้นเป็นคนเชียงรายย่างก้าวตาเตียวมาจะมาสร้างนพบุรีศรีนครเป็นเชียงใหม่ได้ไปอัญเชิญสหายหรือว่ามิตรแก้วจากเมืองพะเยานะครับคือพ่อขุนงำเมืองเฮาว่าเขาจะไปสร้างนพบุรีศรีนครเป็นเชียงเนี้ยอย่างใดดีบุคคลคนเดียวจะขึ้นปัญญาได้มันเป็นไปบ่ได้จึงได้ไปอัญเชิญพ่อขุนงำเมืองจากเมืองพะเยาพ่อขุนรามคำแหงจากเมืองสุโขทัยมาสร้างนพบุรีศรีนครเชียงใหม่ซึ่งในการปักหลักสร้างที่วัดสะดือเมืองนะครับคือวัดอินทถินเฮานะครับและเสร็จแล้วก็มีพระเจ้าคู่ครองเมืองนพบุรีศรีนครเชียงใหม่พญาแมงลายสมัยพระเจ้าพญาแมงลายนั้น11ถึง11พระองค์ด้วยกันนะครับสมัยพระเจ้ากาวิละนะครับมาของนพบุรีศรีนครเชียงใหม่ก็ได้ไปดูว่าเสาหลักบ้านหลักเมืองของนพบุรีศรีนครเชียงใหม่นั้นเปิ้นปักหลักกันที่ไหนแปลว่าไปปักหลักอยู่ที่วัดสะดือเมืองหรือว่าวัดอินทถินเฮานับบริเวณกลางเมืองเชียงใหม่เฮานะครับก็ได้ไปอัญเชิญเสาหลักบ้านหลักเมืองเชียงใหม่นั้นมาวัดปฏิสถานไว้ที่พระอารามหลวงของวัดเจดีย์หลวงเฮานะครับและเสร็จเรียบร้อยแล้วบ้านเมืองกระสับกระส่ายความทุกข์ยากนะครับก็ได้เอาดอกสวยดอกนั้นหรือว่าไปบุญนะครับเสาหลักบ้านหลักเมืองเชียงใหม่เฮาจนจึงมีการใส่ขันดอกปูจาเสาหลักบ้านหลักเชียงใหม่ในปีนี้ก็ตรงกับวันที่3ถึงวันที่9มิถุนายนนะครับในการไหว้สาเสาหลักบ้านหลักเมืองเชียงใหม่ของนพบุรีศรีนครเป็นเชียงใหม่เฮานะครับและเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอุดรพันธ์จันทบุรีโรจน์เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ว่าเขาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยไปจังหวัดไหนเพื่อก็มีอนุสาวรีย์ของผู้สร้างเมืองนั้นก็ได้สร้างนะครับ3กษัตริย์เกิดขึ้นณบริเวณศาลากลางเก่านะครับและบางองค์ละอ่อนนะครับไปอู้ว่าพระยา3กษัตริย์เจ้ามายืนโอวาแปะกานะครับบัจใจนะครับพญาแมงลายมหาราชพ่อขุนงำเมืองพ่อขุนรามคำแหงได้หันหลังฮื้อกับภูเขานะครับและเสร็จแล้วก็จี้หลักเขตของนพบุรีศรีนครเชียงใหม่โดยว่าพญาแมงลายได้จี้หลักเขตของนพบุรีศรีนครเชียงใหม่นั้นอยู่ที่เขตไหนพ่อขุนงำเมืองจากเมืองพะเยาก็จี้ไปทางซ้ายว่าหลักเขตของนพบุรีศรีนครเชียงใหม่นั้นอยู่จัดที่ไหนนะครับพ่อขุนรามคำแหงก็จี้มาทางใต้คือสุโขทัยครับตอนนั้นธรรมดาไปแอลนะครับที่จังหวัดพะเยาก็ดีสุโขทัยก็ดีมีน้ำคือหรือว่าคูเมืองล้อมรอบเป็นกับขึ้นของพระองค์ท่านทั้ง3พระองค์นะครับมีพะเยาเจียงไฮ้สุโขทัยและจังหวัดเชียงใหม่จะมีน้ำคูเมืองล้อมรอบนพบุรีศรีนครเป็นเชียงใหม่เฮานะครับซึ่งมีอยู่5ประตูเมือง4แจ้งประตูที่1นะครับคือประตูต้าแปรคนเฮาฮ้องว่าประตูธุรกิจนะครับเพราะว่าคนใดจะมาสร้างนพบุรีศรีนครเชียงใหม่หรือว่ามาค้ามาขายนพบุรีศรีนครเชียงใหม่นั้นจะต้องเข้าประตูธุรกิจคือประตูต้าแปรเพราะว่าสมัยก่อนนี้มันมีรถมีลานะครับเฮาขึ้นเฮียมาจากลำแม่น้ำปิงแล้วก็เดินตรงมาเลยที่ควงประตูต้าแปรดังนั้นก็ถึงว่าควงประตูต้าแปรนั้นจะเป็นประตูธุรกิจคือประตูมิตรสหายในการมาค้าขายนพบุรีศรีนครเชียงใหม่เฮา
ส่วนประตูจ้างเผือกนั้นเป็นประตูใจนะครับคำว่าประตูใจก็เหมือนว่าเมื่อมีการตบลบสมมือสู้กับพม่าเขาจะมีการตีกล่องสะบัดใจสู้กับพม่าเพื่อให้กับเราอกหลังใจกับทหารเล่าทหารในการสู้พม่าครับและประตูส่วนดอกนั้นนะครับประตูที่สามคือประตูส่วนดอกเพราะว่าประตูอันเป็นไว้ของประตูส่วนดอกคือประตูหงยานะครับคนใดเจ็บไข้ได้ป่วยจะออกที่ประตูส่วนดอกนะครับไปรักษาที่โรงพยาบาลส่วนดอกเฮาส่วนประตูกุ้งเฮียงหรือว่าประตูส่วนปูงนั้นเฮาว่าห้องประตูผีตายนะครับคือว่าคนใดนะครับพี่น้องศรัทธาตายในขอบเขตของนบุรีศรีนครินทร์ในการรอบคูเมืองนั้นศพทุกศพจะต้องออกประตูผีตายคือประตูกุ้งเฮียงหรือว่าประตูส่วนปูงเฮาดังนั้นนะครับบ้านเมืองนบุรีศรีนครเชียงใหม่จะมีอยู่5ประตูเมืองด้วยกันประตูแสนปูงนะครับประตูส่วนดอกประตูจ้างเผือกประตูเชียงใหม่และประตูต้าแปรส่วนประตูเชียงใหม่นั้นเป็นประตูการค้านะครับมีพี่น้องศรัทธาไปร่วมในการค้าการขายดังนั้นก็ตั้งชื่อว่าประตูการค้าหรือประตูเชียงใหม่เฮานะครับดังนั้นพระองค์ท่านได้สร้างอยู่5ประตูเมืองด้วยกันในการสร้างนบุรีศรีนครเชียงใหม่แล้วก็มาสร้างวัดวาอารามวัดแรกของนบุรีศรีนครเชียงใหม่นั้นคือวัดเชียงมั่นนะครับวัดเชียงมั่นนั้นเป็นตำหนักของพญามังลายมหาราชเมื่อมีพระพุทธศาสนาล้ำยุคเข้ามาพระองค์ท่านก็ได้มอบให้เป็นวัดเชียงมั่นเป็นวัดแรกของนบุรีศรีนครเชียงใหม่เฮานะครับแล้วก็วัดลำจางข้าทาสบริวารก็เอาจ้างเอาม้าไปผูกที่หั่นเลยเรียกว่าวัดลำจางนะครับนบุรีศรีนครเชียงใหม่เฮานั้นเกิดขึ้นในปีพศ1839ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับนบุรีศรีนครเชียงใหม่มีอายุครบถึง718ปีสลีเมืองเชียงใหม่เฮาวันนี้ก็เป็นวันดีนะครับมีทางวัดหยางกวงนะครับพระเดชพระคุณพระบดีท่านพระครูปลัดนะครับทิศวัดยาณสิทธิวาทีเจ้าวัดหยางกวงเฮาก็ได้มีการสาธยายพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาในวันมาฆบูชาและการนอบน้อมถวายพระราชกุศลบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10มาโดยซึ่งพระองค์นั้นมีพระราชสมภพมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบหรือว่า72 พรรษาดังนั้นก็จึงให้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วมเข้าสู่บริเวณควงแก้วอารามของวัดหยางกวงเฮาและร่วมในการสำนึกถึงองค์พญามังลายมหาราชเมื่อครั้งอธิษฐานปลูกต้น4 มหามงคลพุทธศาสนาไว้บนแผ่นดินล้านนาในวัดหยางกวงนบุรีศรีนครเชียงใหม่เฮาดังนั้นก็จึงให้ขอเรียนเชิญทุกท่านครับขณะนี้เรามีการตัดตั้งรูปขบวนนะครับอัญเชิญพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติบริเวณควงแก้ว3 กษัตริย์เฮาเดียมสักกำหนึ่งเวลา2:39 นาทีขบวนนั้นจะเข้าสู่บริเวณควงแก้วอารามของวัดหยางกวงเฮาต่อไปนะครับและจะเข้าสู่พิธีก็เดินถึงให้ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับครับก็จะแค่ก็ได้เจอบรรดาพี่น้องทุกท่านเลยครับเดี๋ยวประมาณสักกรรมเวลาบ่าย2:39 นาทีอุสบกอันยิ่งใหญ่จะได้อาราธนานะครับพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายพุทธบูชาธรรมบูชาวันมาฆบูชาวันมาฆบูชานี่ก็หมายถึงว่าเป็นวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โอวาทกล่าวพระปฏิโมกข์แด่ปัญจวัคคีย์ 1,250 รูปโดยบรินั้นหมายคือมาอู้มาจากพิธีการขั้นตอนของพระพุทธศาสนาเฮานะครับแล้วมีการวันมาฆบูชาเกิดขึ้นคือวันโอวาทพระปฏิโมกข์นะครับแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเฮา
วันนี้พระเดชพระคุณเจ้าท่านพระครูปลัดธีรวัตรญาณสิทธิวาทีเจ้าอาวาสวัดหยางกวงเฮาก็ได้มีการสาธยายพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาในวันมาฆบูชาเฮาก็จึงให้ขอเจริญพรเรียนเชิญบรรดาพี่น้องทุกท่านมาร่วมกันนะครับเวลาบ่าย2:39 นาทีเราจะได้อาราธนาพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติออกจากควงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์มุ่งสู่ควงแก้วอารามของวัดหยางกวงเฮานะครับเมื่อมาถึงบริเวณนี้แล้วนะครับจะเข้าสู่พิธีการกันต่อไปดังนั้นก็จะให้ขอได้เชิญทุกท่านเลยนะครับขณะนี้เจ้าหน้าที่พระสงฆ์องค์เจ้าสามเณรเจ้าและเจ้าหน้าที่ของวัดหยางกวงเขาได้จัดเตรียมในการเก้าอี้ก็ดีโต๊ะก็ดีเอาไว้ในการเจริญสมบูรณ์เพื่อความเป็นสิริมงคลกันต่อไปนะครับครับวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณเจ้าเจ้าคุณพระเทพสิงหวรจารย์นะครับวัดพระสิงห์วรมหาวิหารรองเจ้าคณะจังหวัดได้โปรดเมตตานะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในวันนี้นะครับในวัดหยางกวงเฮานะครับหรือว่าบรรดาพี่น้องท่านใดที่เข้าสู่บริเวณวัดหยางกวงแล้วต้องการจะไหว้จะซาพระเจ้าจอมสรีบุรีนางหลวงแล้วก็ได้เชิญครับบูชาดอกไม้ได้เลยนะครับหรือว่าพระเจ้าแสนแท้พระประธานบรมวิหารเขาก็ดีในช่วงนี้ยังว่างนะครับธรรมดาพี่น้องศรัทธาท่านใดต้องการจะไหว้สาพระธาตุเจ้าจอมสรีบุรีนามรั้วเขาก็ได้เรียนเชิญครับมีธูปเทียนข้าวตอกดอกไม้ให้บูชานครบุรีศรีนครเป็นเชียงใหม่เฮาและพระประธานของวัดหยางกวงเฮาพระเจ้าแสนแท้เฮานะครับก็ตอนนี้เวลาบ่ายโมงกับ50 นาทีนะครับเตรียมสักกรรมหนึ่งเวลาบ่าย2:39 นาทีเราจะได้อาราธนาพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติออกจากควงแก้วอารามของอนุสาวรีย์สามกษัตริย์เราเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบอกเทวบุตรเทวดามัทรณีเจ้าที่เจ้ากรรมในเวรเซลวัดเซลวาพอเกิดไม่เกิดได้รับทราบที่ได้มีการถวายต่อพญามังลายมหาราชเฮาทางสำนึกถึงองค์พญามังลายมหาราชครั้งเมื่อพระองค์ท่านนั้นได้ทรงอธิษฐานปลูกต้นไม้4 มหาโพธิ์พระพุทธศาสนาไว้นับบนแผ่นดินของล้านนาวัดหยางกวงเฮานะครับวันนี้เป็นวันเสาร์เป็นวันมั่นวันคงเป็นวันสิริมหาราชนะครับเป็นวันมั่นวันคงวันเสาร์คือวันมั่นนะครับวันคงวันที่24 กุมภาพันธ์ปีพศ2567นะครับณวัดหยางกวงเขามีพิธีการในการอาราธนาอัญเชิญพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายพุทธบูชาธรรมบูชาวันมาฆบูชาและน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เฮาในโอกาสวันพระราชสมภพมงคลเฉลิมพระเกียรติพระชนพรรษา6 รอบ 72 พรรษาด้วยกันพร้อมด้วยในการรำลึกถึงองค์พระพญามังลายมหาราชเมื่อครั้งพระองค์ท่านได้ทรงอธิษฐานปลูกต้นไม้4 มหาโพธิ์พระพุทธศาสนาไว้ในแผ่นดินล้านนานับบริเวณควงแก้วอารามของวัดหยางกวงเฮาดังนั้นในนามของพระเดชพระคุณเจ้าธรรมกูปลัดธีรวัตรญาณสิทธิวาทีเจ้าวัดหยางกวงนะครับพระสงฆ์องค์เจ้าสามเณรเจ้าทุกรูปทุกตนทุกองค์จึงให้ขอเจริญพรเรียนเชิญบรรดาพี่น้องนะครับสานิกชนทุกท่านร่วมในการนะครับถวายการต้อนรับพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาในวันมาฆบูชาและในวันนี้ได้รับเกียรติได้จากท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่คุณวิภาวันวรวุฒิพงศ์ท่านรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ท่านรองสุนทรยามศิรินะครับท่านผู้อำนวยการสำนักพุทธจังหวัดเชียงใหม่ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดเชียงใหม่อาจารย์วาลินบัวลักษ์เลิศนะครับคุณอภิชาติชุมนานนท์นะครับพร้อมโดยท่านผู้อำนวยการวัฒนธรรมจังหวัดเจ้าสัวสวัสดิ์
เจริญสุขนะครับและอธิการบดีราชภัฏจังหวัดเชียงใหม่เฮาและพี่น้องศรัทธาจะมาร่วมในการถวายการต้อนรับพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาในวันมาฆบูชาณบริเวณกวางแก้วอารามของวัดยางกวางเฮานะครับเดิมสักกำหนึ่งเวลาบ่าย2 โมงกับ29 นาทีนะครับเราจะได้อาราธนาโดยอุสมบกของเทศบาลนครเชียงใหม่ถวายนะครับพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาวันมาฆบูชากันต่อไปนะครับดังนั้นในนามของพระเดชพระคุณเจ้าพระครูประหลัดธีรวัตรญาณสิทธิวาทีจึงให้ขอเจริญพรเรียนเชิญบรรดาพี่น้องสานิกชนทุกท่านร่วมในการถวายต้อนรับพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาในวันมาฆบูชาและน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10และในโอกาสมหามงคลฤกษ์พระชนมายุ6 รอบ 72 พรรษาและมีการสำนึกถึงองค์พระมยามังลายมหาราชเมื่อครั้งพระองค์ท่านได้อธิษฐานปลูกต้น4 มหาโพธิ์พระพุทธศาสนาไว้ในแผ่นดินของล้านนาณบริเวณขวางแก้วอารามของวัดยางกวางเฮาดังนั้นในนามของท่านพระครูประหลัดธีรวัตรญาณสิทธิวาทีจึงให้ขอเจริญพรเรียนเชิญบรรดาพี่น้องคณะศรัทธาทุกท่านมาร่วมในการถวายการต้อนรับพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาในวันมาฆบูชาก็ในเวลาบ่าย2 โมงเกินหรือว่า8:39 นาทีทางฝ่ายที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์จะได้อัญเชิญพระไตรปิฎกขึ้นสู่ราชรถนะครับแล้วแห่เข้าสู่บริเวณขวางแก้วอารามของวัดยางกวางเฮาดังนั้นก็จึงให้ขอเจริญพรเรียนเชิญบรรดาพี่น้องทุกท่านเลยนะครับร่วมในการถวายก่อนต้อนรับนะครับพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาวันมาฆบูชาน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ในวันพระราชสมภพมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 72 พรรษาและแถมอย่างหนึ่งมีการสำนึกลำลึกถึงคุณงามความดีของเจ้าพญามังลายมหาราชผู้ที่ทรงอธิษฐานปลูกต้น4 มหาโพธิ์พระพุทธศาสนาไว้ในแผ่นดินล้านนาณวัดยางกวางอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เฮานะครับดังนั้นก็จึงให้ขอเรียนเชิญบรรดาพี่น้องสานิกชนทุกท่านเดี๋ยวสักกำหนึ่งคงจะพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติจะเข้าสู่บริเวณขวางแก้วอารามของวัดยางกวางเฮาต่อไปนะครับครับพระไตรปิฎกนั้นหรือเรื่องนี้ว่าในภาษาบาลีว่าติปิฎกหรือว่าเตปิฎกนะครับเป็นคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาซึ่งตามความหมายแปลว่า3 คัมภีร์ด้วยกันคัมภีร์ที่1นะครับเป็นคัมภีร์ของพระไตรปิฎกนะครับคัมภีร์ที่2เป็นพระวินัยปิฎกนะครับและคัมภีร์ที่3นั้นเป็นอภิธรรมปิฎกนะครับซึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสแต่สาวกทุกรูปทุกตนทุกองค์และในวันนี้ก็เป็นวันมาฆบูชานะครับเป็นวันแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวโอวาทปฏิโมกข์แด่ปัญจวัคคีย์ 1,250 รูปยังเกิดขึ้นในพุทธศาสนาเป็นวันมาฆบูชาเฮานะครับ जरा
สัมปโยพุทโธ เชิญครับเชิญทุนบุญข้างในศาลาการประเดี๋ยวที่ตรงนั้นก็ได้ครับตรงนั้นก็ได้นะครับ ยัมปิชันโนลาภติปิตุ แก้ก็แห้งหนัก สังคิเตปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิดัมโอปันติอิดัมโอปันติดุขสังกยัมยัมอริยสัจจัง คุณลุง อันนี้เหรอสอง ยา นิ้ว ยั ข้างหน้าใช่ไหม ตัณหาโปโรภวิภานันดิรากสังกตาตัตระตัตราภินันดินีเสยตถีดัมกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิดัมโคปนภิกขเวอิดัมโคปนภิกขเวทุกขนิโรธอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายะอสีสวิรากนิโรธจาโตปฏินิสสกโกมุตติยานาลโยอิดัมโคปนภิกขเวอิดัมโคปนภิกขเวทุกขนิโรธกามิปฏิปดาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังกิโกมัคโคเสยติดัมสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอิดัมโคปนภิกขเวทุกขังอริยสัจจังจาติปิทุกขาจราปิทุกขาव्याधिปิทุกขา เดี๋ยวแป๊บนึง มรณังปิทุกขา ขึ้นไปเลย
บนนิมนต์เลยครับโครงการผมยาวขึ้นบนนิมนต์เลย ปิเยวิปโยทุกโขยัมปิชัมโนลภติตัมปิทุกขังสังคิเตปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิดัมโอปันसमुदयं यम् अरियसत्यं यायं तन्हा पूर्णो भविता नन्दिरागसहगता तत्र तत्राभिनन्दिनी सेयद्धीरम् कामतन्हा भवतन्हा विभवतन्हा इदं कोपनभिक्खवे इदं कोपनभिक्खवे दुःखनिरोधो हरिरसत्यं यो तस्सायं तन्हाय अशेष विरागनिरोधचारो पटिनिस्सक्को मुक्तियनालयो इदं इदं कोपनभिक्खवे दुःखनिरोधगामिनी पटिपदा अरियसत्यम् अयमेव हरियो अट्ठङ्गिको मक्को सेयद्विदम् सम्मादिद्धि सम्मासङ्कल्पः सम्मावाचा सम्मा आजीव सम्मा वायाम सम्मा सति सम्मा समम् जातिपि दुःखा जरापि दुःखा व्याधिपि दुःखा मरणमपि दुःखा अप्रिय
สัมปโยโกทุกโขปิเยวิปปโยโกทุกโขยัมปิชัมโนลภติตัมปิทุกขังสังคิเตปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิดัมโภปะทุกขเยอิดัมโภปะทุกขเยทุกขสมุทัยยัมอริยสัจจัมยายังตัณหาโบโนภวิภานันดิรากสหกตาตัตระตัตราภินันดินีเสยทีรัมกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิดัมโคปะภิกขเวอิดัมโคปะภิกขเวทุกขนิโรธอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายะอสีสวิรากนิโรธจารปฏินิสสกโกมุตติยานายโยอิดัมโคปะภิกขเวอิดัมโคปะภิกขเวทุกขนิโรธกามิปฏิปดาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังยิโกมัคโคเสยทิดัมสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ พี่น้องศรัทธาทุกท่านครับต้องการโรตีนะครับดังในนี้เลยเนาะโรตีใส่ไข่โรตีใส่นมวันนี้มีโรงทานหลายที่โรงทานด้วยกันได้มาร่วมในการถวายเป็นพระราชกุศลครบ6 รอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10 72 ปีนะครับไม่ก็ทุกขังมริยสัจจังจาติปิตุ ครับ จราปิตุกขา ครับเดี๋ยวสักคำหนึ่งมีการถวายก่อนต้อนรับนะครับพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาในวันมาฆบูชา
ซึ่งวันนี้คณะขนาดนี้นะครับได้ไปตั้งต่อหน้าอนุสาวรีย์สามกษัตริย์เวลา2 เกิงนะครับจะได้อาราธนาอัญเชิญพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลนะครับแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เฮานะครับแล้วพร้อมในการถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชากันต่อไปครับขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังจัดเตรียมสถานที่นะครับในการถวายต้อนรับพระไตรปิฎกนะครับคำว่าพระไตรปิฎกนั้นแปลว่ามีอยู่3คัมภีร์ด้วยกันคัมภีร์ที่1คือวินัยปิฎกนะครับคัมภีร์ที่2คือสุตตตันปิฎกและคัมภีร์ที่3คืออภิธรรมปิฎกซึ่งเป็นคำสั่งสอนแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าใจดีคือพระพุทธใจบริสุทธิ์คือพระธรรมใจงามคือพระสงฆ์นะครับดังนั้นเขาได้อู้ในคำว่าเมื่อวัดดีสี่สงฆ์ดำรงสาประชาราษฎร์เลื่อมใสได้สรรเสริญพระสงฆ์ดีสี่สาราชจำเริญเหมือนนิยมชมชื่นนิยมกันวัดจะดีจะงามพระบ้านจ้อยบ้านจะสวยพระวัดจ้อยอบรมบ่มนิสัยถ้าวัดกับบ้านคู่กันคงอวยชัยแต่ถ้าวัดกับบ้านขาดกันวันนั้นเป็นวันไหลนะครับวันนี้พี่น้องศรัทธาก็ร่วมมือสามัคคีกับพี่น้องวัดยางกวางเขาโดยการนำของพระเดชพระคุณเจ้าธรรมครูปราธีรวัดญาณสิทธิวาทีเจ้าวัดพระดาวดึงเจ้าอาวาสวัดยางกวางเขานะครับซึ่งแต่ก่อนอยู่วัดโลกโมดีเป็นว่าสามเณรธรรมะทองนะครับเว้นที่ไว้ที่สาของพี่น้องสาธุชนทุกบริษัททั้งหลายบัดนี้พระเดชพระคุณเจ้าท่านพระครูปราธีรวัดญาณสิทธิวาทีก็ได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดยางกวางเป็นที่ไว้ที่สาเป็นที่สักการะบูชาวันนี้ก็เป็นวันสิริมงคลอย่างยิ่งมีกำหนดการพิธีปฐมฤกษ์เปิดโครงการสาธยายพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาวันมาฆบูชาและน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10และในโอกาสที่พระองค์ท่านนั้นเป็นวันพระราชสมโภชเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 72 ปีพร้อมด้วยพี่น้องศรัทธาพระเดชพระคุณเจ้าก็น้อมทำลึกถึงองค์พญามังรายมหาราชเมื่อครั้งท่านอธิษฐานจิตปลูกต้นไม้พระสี่มหาโพธิ์ไว้บริเวณขวงแก้วอารามของวัดยางกวางเฮานะครับเป็นพระพุทธศาสนาไว้ในแผ่นดินล้านนาของวัดยางกวางเฮาวันนี้เราจะมาด้วยในการถวายการต้อนรับและฟังสาธยายพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติในบริเวณขวงแก้วอารามของวัดยางกวางเฮานะครับดังนั้นก็จะให้ขอเรียนเชิญบรรดาพี่น้องคณะศรัทธาทุกท่านนะครับเมื่อมาถึงบริเวณวัดยางกวางแล้วต้องการจะไหว้แต่ซาพระเจ้าแสนแท้ก็ดีนะครับจะไหว้นะครับพระธาตุเจ้านะครับสี่สลัวงานรั้วเฮาก็เรียนเชิญนั่นเลยนะครับเฮามีดอกไม้ธูปเทียนให้บูชาเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบูชาไหว้พระประธานวัดเฮานะครับคือพระเจ้าแสนแท้ซึ่งเป็นประธานบนพระวิหารของวัดยางกวงและไหว้พระธาตุเจ้าจอมสลีบุรีนางหลวงเฮานามนางหลวงเฮานะครับเป็นที่ไว้ที่สาของนพบุรีศรีนครพิจิตรใหม่इदं खोपनभिद्यते दुःखं मरिव सत्यं जातिपि दुःखा जरापि दुःखा व्याधिपि दुःखा मरणं पि दुःखम् अप्रिये
संपयोगो दुःखो प्रिये विप्रयोगो दुःखो यं विच्छन्नो लभति तं विदुःखम् संखित्ते पञ्चुपादानखण्डा दुःखा इदं खोपनभिक्खवे इदं खोपनभिक्खवे दुःखसमुदयं यम् अरियसत्यं यायं तण्हा गोनो भविका नन्दिरागसहगता तत्र तत्राभिनन्दिनी सेयद्धीरं कामतण्हा भवतण्हा विभवतण्हा इदं खोपनभिक्खवे इदं खोपनभिक्खवे ขับตามหมายกำหนดการตอนนี้ตั้งขบวนที่ลานสามกษัตริย์นะครับซึ่งจะเคลื่อนขบวนมาถึงวัดพร้อมกับจะได้เปิดพิธีในช่วงเวลานะครับการตั้งขบวน 14:39 นาทีเตรียมขบวนหน้าลานสามกษัตริย์นะครับใช้เวลาประมาณบ่าย2 ป่ายหรือบ่าย 3 ป่ายนะครับ15 นาฬิกานะครับก็จะมาถึงตรงนี้ประมาณ15 นาฬิกากว่าก็จะเริ่มพิธีที่ตรงวัดยางกวงจะมีพิธี16 นาฬิกา19 นาทีพิธีเปิดโครงการสาธยายพระไตรปิฎกนะครับประธานในพิธีจะจุดธูปเทียนนะครับจุดเทียนธูปหน้าโต๊ะหมู่บูชาเจ้าภาพจุดเทียนบูชาหน้าแท่นพระไตรปิฎกนะครับเจ้าภาพจุดเทียนเครื่องทองน้อยนะครับหน้าพระราชานุสาวรีย์พญาเมืองลายมหาราชนะครับตรงในพิธีวัดยางกวงนะครับเจ้าภาพเปิดกลวยสักการะหน้าพระบรมท่านพระครูปราทินวัตรถวายเครื่องสักการะประธานต่อประธานสงฆ์พร้อมกันได้ไหว้พระสมทานเบญจศีลนะครับก็เรียนเชิญทุกคนทุกท่านนะครับที่ยังอยู่ก็ดีนะครับที่ตั้งใจจะไปร่วมขบวนที่ตรงสามกษัตริย์ก็เรียนเชิญนะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากทำพิธีเจริญสมาธิแผ่เมตตานะครับจะได้ร่วมกันเวียนเทียนประทักษิณรอบองค์พระเจดีย์ในวันมาฆบูชาก็เป็นเสร็จทีนะครับเนาะนะครับตามเวลานี้นะครับซึ่งในสถานนี้ได้บอกกล่าวเทพเทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งหลายไว้แล้วนะครับพร้อมกับสุนาตุเมพันเตสังโฆนะครับสาธุเทพเทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสถานธรณีแห่งนี้อันหมายมีเทพเทวดาพระอินทร์เป็นเก้าเป็นประธานในหมู่เทวดาทั้งหลายอันรักษาอย่างทิศทั้งสี่อันหมายมีเท้าทัตตารัตถะท้าววิรุณหกะท้าววิรูปักขะท้าวกุเวนตนรักษาหนวันออกก็ดีหนใต้หนเหนือหนวันตกก็ดีนะครับขอนำบุญนำกุศลของท่านทั้งหลายที่ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานนะครับมาร่วมบุญในครั้งนี้ได้ต่อได้เติมได้รับได้รู้อย่างพระอานิสงส์แห่งบุญจิตเจตนาของทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาสู่อารามแห่งนี้ได้เกิดเป็นมังคละมงคลสาธุสุรานันตุพลโตเทวานาคายามะละราชา
กาปาละราชาสิริกุตาพิธานาอาวสารกาปิตามาตาตุเมอนุโมทมานาโพนโตเตวสังขโยฟังลาหมูเตปเต้าพรหมพึกดาวเขตคงใจทอละนีไก่อากาศกว้างไพพนมแผ่นดินกลมอยู่ทั่วดาวโขงเขตเต้าด่านดงลีอันอยู่ในนาทีน่านน้ำทุกเถื่อนถ้ำสละสลีตังเส้นยามากมวลมีตังคีรีปพเตอาสุเรอยู่ทั่วดาวตังกุมพันหาเท้าคันทัพพะยักขายักขีรอดอเวจีไตลาตังเต้าที่ราชอาจกายมพิบาลจัตุโลกสี่องคารจอมเชื่องเงาเจิญตังที่ราชเท้าองค์อินอมรินทร์สอกามาอยู่จันฟ้าอันเจิญมาทั่วตังโขงโสรสาแผ่ถึงพรหมเจื้องเจ้าตรอบสุตราถึงเจ้าเนวสัญญาณเจิญตั้นเสด็จลงมาเป็นประธานพิธีในธรณีผืนนี้เพื่อจะกล่าวบอกกล่าวถึงเทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันพ่อเฝ้าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ก็ดีองค์อารักษายังทิศทั้งสี่หมายมีต่ำใต้อันหมายมีพระแม่ธรณีเป็นที่สุดได้มาจดเอารายหมายเอานามพ่อแม่พี่น้องทั้งหมดทั้งมวลที่ได้อธิษฐานจิตว่าข้าพเจ้าผู้มีนามว่านายก็ดีนางก็ดีนะครับได้มาสู่สถานควงแก้วอารามแห่งนี้ได้อธิษฐานจิตมาร่วมเป็นพลังเป็นอานุภาพเป็นกำลังอกเป็นกำลังใจพระสงฆ์องค์เนรเป็นกำลังอกกำลังใจของผู้ปฏิบัติในวันข้างหน้าเป็นพลังอานุภาพที่ได้ต่อเติมแก่นธรรมของพุทธเจ้าก็ดีขอนามของข้าพเจ้าจงเป็นที่รับรู้นำชื่อทั้งหมดทั้งมวลคืออธิษฐานเอาเด้อนะครับไปต่อไปเติมยังเทวดาอันเฝ้ากองบุญกองกุศลของข้าพเจ้าผู้มีนามว่านะครับได้รู้เพื่อนำเอากองกุศลผลบุญนั้นไปถึงเทวดาอารักษ์ทั้งบนฟ้าและอากาศธรณีน้อมนำกุศลไปถึงเจ้ากรรมนายเวรที่ตัวถามหลามตองไปจักไปดึงก็ดีก็ขออานิสงส์แห่งบุญนี้นะครับได้ปะได้ปลดได้ลดยังความทุกข์ยังอุปสรรคทั้งหลายให้หมดให้หายไปเสียในภพนี้นะครับในเร็วนี้ให้เกิดสัจธรรมเกิดในจิตใจให้ได้เห็นซึ่งพระนิพพานการถึงพระนิพพานนี่หมายถึงการดับอายังดับกิเลสมีสามตัวโลภโกรธหลงนะครับความโลภถ้าได้ดับไปมันเหลือน้อยนะครับชื่อว่าดับกิเลสจักถึงซึ่งพระนิพพานในข้างหน้าข้อที่สองข้อที่หนึ่งโลภสองโกรธคนขี้โกรธอ้วนอย่างน้อยฟังอย่างน้อยอารมณ์ขึ้นนะครับในธรรมพระไตรปิฎกในจักสอนวิธีการคือดับเรื่องของความโกรธได้อย่างใดอันนี้เป็นคำสาธยายในพระไตรปิฎกถ้าท่านได้เป็นเจ้าภาพตัวได้ร่วมบุญตัวจิตก็จะเย็นจิตก็จะมีสติมีสัมปชัญญะความรู้ตัวโดยอัตโนมัติเพราะทุกคนทุกท่านมีเทวดาปกเฝ้ารักษาในจิตในใจนะครับเมื่อทุกคนเกิดมาแล้วเพิ่นบอกว่าเกิดมาด้วยความบริสุทธิ์นะครับในขณะที่เกิดมามีจิตอยู่สองทางเนอฮัลโหลมีจิตอยู่สองอย่างจิตบริสุทธิ์จิตบุญกับจิตมารมันมาด้วยกันนะครับถ้าบางคนบางท่านเอาบุญมาตัวนั้นมารมันเอื้อมมาถึงนะครับก็ถือว่าทำบุญมานักเขาจะเจออุปสรรคน้อยก็คือความโกรธเขาจะมีน้อยนะครับแล้วในพระไตรปิฎกจะสอนวิธีดับความโกรธได้อย่างไรหลายคนหลายท่านหูนะครับโลภโกรธหลงตัดคำเดียวอะแต่บางครั้งเป็นห้องว่ากิเลสทั้งหลายมันได้ห่อหุ้มเอานักลำไปเป็นห้องว่าเลยเป็นอวิชชาครอบงำอวิชชาตัวนี้ก็คืออย่างคือโลภคือโกรธคือหลงนะครับหลงว่าสิ่งนั้นผิดสิ่งนี้ถูกหลงว่าสิ่งที่ถูกคือผิดสิ่งที่ผิดคือถูกนะครับหลงก็คือลืมตัว
โอ้ลืมตัวว่าตัวเองนั้นนะครับได้มีกิเลสเข้าไปครอบคลุมในเรื่องของวิชา วิชาแปลว่าผู้รู้นะครับวิชาอาวิชาเข้าครอบงำเมื่ออวิชาเข้าครอบงำในพระไตรปิฎกนะครับ จะสาธยายเมื่อได้มีสติได้ระลึกรู้ว่าเรากำลังโกรธอยู่หนอครับเรากำลังโกรธอยู่หนอถ้ามีสติมันจะดึงมาได้เพราะจิตของคนเฮานั้นมันเหมือนกับเพื่อนห้องอย่างคำว่าจิตวิญญาณเนี่ยมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับเกิดขึ้นแล้วก็ดับเกิดขึ้นแล้วก็ดับเพราะนั้นจิตของเขาเนี่ยเดี๋ยวก็อยู่กรุงเทพเดี๋ยวก็ไปต่างประเทศเดี๋ยวก็ไปอยู่ในถ้ำนะครับเดี๋ยวก็ไปหาพี่เดี๋ยวก็ไปหาน้องถ้าจิตเขาขาดสติมันฟุ้งนะครับฟุ้งถ้ายิ่งมีกิเลสนักนะครับยิ่งมีกิเลสนักอาฆาตพยาบาทคนนั้นคนนี้จิตเหล่านี้มันจะเผางูได้ฮ้อนนะครับวันนี้เรามาดับในขั้นต้นก็คือตั้งจิตตั้งใจมาต่อมาเติมมาเสริมมาแต่งมาเป็นกำลังอกกำลังใจพระส่งองค์เจ้าเป็นพลังอานุภาพในการช่วยการสร้างบุญต่อเติมขยายความคำสอนองค์มาสัมพุทธเจ้าคือแก่นสัจธรรมความจริงนะครับซึ่งมีในพระไตรปิฎกต่อไปนี้จะเป็นวัดที่สาธยายเรื่องพระไตรปิฎกนะครับซึ่งเป็นคำแปลทุกคนทุกท่านจะสามารถเข้ามาศึกษาได้ในพระไตรปิฎกต่อไปวัดนี้จะเป็นวัดที่พระสงฆ์องค์เจ้าจะมาร่วมกันสังคายนาพระไตรปิฎกนะครับสังคายนามาความหมายในที่นี้หมายถึงว่าการได้แก้ไขบางสิ่งบางอย่างหรือได้ต่อเติมบางสิ่งบางอย่างในพระไตรปิฎกซึ่งมันเป็นแกนธรรมของพระพุทธเจ้าเหมือนกันที่เพิ่นพิมพ์มาแล้วมันขาดตกบกพร่องอย่างใดก็ได้มาเปิดได้มาสาธยายแล้วอันไหนขาดตกบกพร่องในที่บ่ได้บรรจุลงไปในพระไตรปิฎกเพิ่นเกิดมาสังคายนากันนะครับสังคายนาคือการต่อการเติมการเสริมการแต่งคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ขาดไปที่ตกไปนะครับดังนั้นพระอริยะหรือพระผู้รู้ผู้มีแก่นได้รู้เรื่องของพระไตรปิฎกละเอียดจะได้เข้ามามาสร้างมาแก้นะครับซึ่งปัจจุบันนี้คำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านั้น 2,500 ปีของดีอยู่หมื่นของดีอยู่หมื่นของจริงอยู่หมื่นจะได้ว่าหลายคนหลายท่านทำไมว่าคนยังไปวัดไปวาอยู่นะครับยังไปวัดไปวาอยู่คนยังไปไหว้ไปศาลอยู่ถ้าเป็นเรื่องที่บ่ได้พิสูจน์แล้วนะครับเพราะสิ่งที่ตึงต้องพิสูจน์แล้วนั้นจึงยังคงเหลือเราได้นะครับได้เจริญรอยตามคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามาถึงปัจจุบันนี้ซึ่งในปัจจุบันนี้เวลาพศ 2567 นี้ก็ถือว่าเราได้อานิสงส์นะครับลูกท่านพระครูประหลัดเป็นลูกเป็นเหลนเป็นหลานในอดีตหลายภพหลายชาติเกิดแล้วนะครับดับแล้วเกิดดับแล้วเกิดหลายภพหลายชาติมาปะพ่อปะแม่ปะพี่ปะน้องเป็นอานิสงส์นะครับถ้าท่านได้เข้ามามีความศรัทธาก็ดีในคำสอนก็ดีมีความใจดีก็ดีมีความบานอกบานใจที่ได้ปะท่านก็ดีได้พูดได้คุยกับท่านก็ดีนั่นถือว่าเป็นอานิสงส์ในอดีตนะครับอานิสงส์ในอดีตที่ท่านได้มาร่วมในตรงนี้นะครับเพราะเราเนี่ยจะเวียนว่ายนะครับแต่กี้อู้ถึงว่าตายแล้วไปไหนร่างกายไปป่าช้าจิตล่องลอยไปตามกรรมเนี่ยกรรมตัวนี้กรรมเกิดจากไหนมโนกรรมในขณะที่จะไปนะครับมโนกรรมในขณะที่จะไปในขณะที่เขาเป็นยังคนเขาเป็นยังมนุษย์นะครับกรรมที่เราทำไว้ที่มันติดหูติดตาที่เป็นป่าปะกรรมนั้นตัดทิ้งเขาจะต้องสร้างบุญใหญ่เพื่อจะล้างกรรมที่มันติดในมโนกรรมคือติดอยู่ค้างอยู่ในใจ
ดังนั้นถ้าเราได้ศึกษาเรื่องของสติเรื่องของจิตแล้วนะครับเป็นว่าปุญญกรรมเมนะกรรมที่มันเป็นบุญนั้นจะไปห่อหุ้มเหมือนเอาได้กึดเวลาบางคนดับจิตไปแต่ละจิตเนี่ยออกจากอวัยวะทั้ง32ประการมีตาหูคอจมูกลิ้นกายใจก็ดีจิตของเขาก่อนตายนี่นะถ้ามีหลายจิตนี่นะมันจะได้ดับทีเดียวนะแม่มันก็ดับไปทีละจิตละจิตจนกว่าจิตสุดท้ายถ้าเรานึกถึงบุญนักกว่าบาปที่เราได้ทำไว้บุญตัวนี้จะเป็นที่ห่อหุ้มนำจิตเราไปสู่ปรโลกสุขติมีที่ไปสุขติแปลว่ามีความสุขทั้งหน้าเป็นที่ไปนั่นคือบุญที่เราได้กึดไว้ในมโนจิตดังนั้นไผ่ที่อาฆาตพยาบาทไผ่ก็ดีนะครับคืออโหสิกรรมให้เน้อนะครับอย่าไปเกลียดไปโกรธเพราะคนในพื้นธรณีผืนนี้บางคนเกิดมาแต่กรรมที่เป็นศัตรูต่อกันมาแต่อดีตมาปะกัน เพื่อจะมาทดสอบทดสอบเราถ้าเราได้ปฏิบัติเราจะโคตรละเคยมีคนมาด่าพระอาจารย์นะครับด่าทั้งหน้าเนี่ยเขาบอกมีความรู้สึกโกรธตอบเขาขึ้นในใจว่าอ๋ออินดูเพิ่นเนาะเพิ่นบ่เข้าใจเขาเพียงแต่การทำนายไปจากบุคคลที่เป็นคู่กาเป็นอย่างก็ดีเนี่ยเขาบอกว่าให้ระวังนั้นระวังนี้เพียงแต่คู่ครองของเพิ่นบ่ชอบในเรื่องของการดูดวงชะตาชีวิตแต่คู่ของเปิ้นร้อนอกร้อนใจเขาก็หาทางออกให้นะครับด้วยกรณีนี้เจตนาของเขาบ่ได้มีที่จะให้นะครับเปิ้นได้มีทุกข์ต่อดังนั้นความเข้าใจพี่ตรงนี้เปิ้นก็มาด่าอินดูเปิ้นเข้าใจความเมตตาเป็นหลักเสร็จแล้วภัยทั้งหลายมันก็จะหมดไปโดยอัตโนมัติเพราะว่าเทวดาห่อหุ้มรักษาเฮาโดยจิตที่เมตตาเพราะนั้นเราจะไปทางใดก็ตามเมื่อเอาจิตที่เป็นเมตตาเป็นที่ตั้งถ้าเอากึดมาได้ก็พุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าจะเดินทางไปหนมันออกเด้อธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าจะเดินทางไปหนเหนือหนใต้เด้อนะครับขอเทวดาอารักษ์ขอพุทธคุณจงประคับประคองจงเป็นประทีปแก้วนำทางให้ข้าพเจ้าอย่าได้พบกับอุปสรรคมารต่างๆด้วยพุทธคุณด้วยบารมีเหล่านี้นะครับด้วยบุญเหล่านี้ขอจงบังเกิดเป็นประทีปแก้วนำเอาผู้คนที่เป็นศัตรูก็ดีอุปสรรคก็ดีได้งื้อได้ห่างได้หายไปจากทางข้างหน้าอันนี้ถือว่าจิตของท่านอยู่ในเรื่องของพลานุภาพพุทธคุณละนะครับไม่ต้องสงสัยอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับดังนั้นพระอริยเจ้านะครับศาสดาพระอรหันต์นี้ในทั่วโลกนี้นะครับนับได้เท่ากับเม็ดทรายนะครับเม็ดทรายของนับไม่ได้เนาะแสดงว่าศาสดาหรือพระอรหันต์นี่นักนะครับแต่เราได้ไม่ได้สัมผัสวันนี้ถ้าท่านจะไปถึงนิพพานตรงนั้นก็ดับขึ้นได้ในเรื่องของนะครับอวิชชาอวิชชาคือความไม่รู้ไม่รู้คืออะไรไม่รู้คือเรื่องโลภก็ดีในเกิดขึ้นในจิตในใจมันมักมันหมุนก็ดีโกรธขี้โกรธก็ดีครับความหลงตนนะครับก็ดีครับหลายคนหลายท่านนะครับเพิ่นบอกว่าถ้าดับความโกรธได้นะครับไม่สะทกสะท้านสำหรับผู้มาหาเรื่องเนี่ยอันนี้อย่างบทเท่าใดนะแต่ถ้าคนมาชมแล้วนิ่งไม่พูดว่าไม่ยินดีไม่พอยินดีตามคำชมถือว่ากิเลสตัวเนี้ยจัดหนักเพราะบางคนเป็นหลงหรอพอได้รับคำชมปุ๊บเป็นเพราะว่าหลงว่าตัวเองยังงามตัวเองยังอายุน้อยอยู่ตัวเองยังสวยอยู่แต่ถ้าไม่ได้ยิ้มแต่ว่าเพียงแต่ว่าจิตข้างในเนี่ยมีความชื่นเบิกบานอยู่ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นอานิสงส์อันนี้ยิ่งใหญ่กว่านะครับยิ่งใหญ่กว่าที่เปิ้นมาด่าแล้วเราบักโกรธแต่ถ้าเปิ้นมาชมแล้วเราทำจิตให้นิ่งอันนั้นยิ่งใหญ่กว่า
บ่ได้ไปหลงในตรงนั้นนะครับเพราะว่าอวิชชาถ้าเขาได้ครอบงำแล้วขาดสตินะครับขาดสติมโนจิตของเขาขาดสติพอขาดสติแล้วอันอย่างมันเกิดครับสัมปชัญญะความรู้ตัวมันไม่เกิดความรู้ตัวไม่เกิดเพราะอะไรเพราะอาวิชชาโลภโกรธหลงเข้าครอบงำมากกว่าวิชาแปลว่าความรู้นะครับวิชาแปลว่าความรู้รู้อะไรรู้ว่าอันนี้คือโลภเด้ออันนี้คือโกรธเด้ออันนี้คือหลงเด้ออันนี้คือความไม่โลภเด้ออันนี้คือความไม่พยาบาทเด้ออันนี้คือความไม่อาฆาตมาตร้ายเด้อดังนั้นจิตเฮาเป็นเทวดาเมื่อใดนะครับเป็นเสน่ห์เมื่อนั้นเป็นบุญเมื่อนั้นนะครับเนาะอันนี้มีซองอยู่2 ซองฮะนางสาวจุฑามาศกาลคำอันนี้แม่เลี้ยงใหญ่กับพจน์ตลอดวันนี้ก็มาอยู่ตรงนี้นะครับน้องบุญน้องกุศล500 บาทนะครับช่วยต่อเติมเสริมแต่งนะครับคุณสุขสันต์เสน่ห์ทองคำอันนี้คุณปุ้ยนะครับคุณศิรการบุญรัตน์พิรมอันนี้เจ้าของโรงทานเจ้าของโรงทานโรตีห้องตองนึกเอาแม่ใส่ในตู้กำเด้ออันนี้เปิ่นถวายมาแล้วนะครับจุฑามาศขอบุญขอกุศลเทวดาฮับฮู้ยังชื่อยังนามนี้นะครับเนาะมาทำบุญแล้วก็ดีได้ต่อได้เติมไปแล้วขอเทวดารักนำชื่อนำนามจดเอาลายหมายเอาสื่อไปใจในปั๊บเงินปั๊บคำลาบเงินลาบคำสนามจื่อแม้ว่าตกน้ำก็อย่าฮือไหลตกไฟอย่าฮือไม่ฉายาอีวะฮือเป็นประดุจอังร่มและเงาไปตามเนื้อตามตัวนี่ห่อหุ้มรักษาคือสิ่งใดสมปรารถนามโนในไฝ่อ้างสีใดก็ตามเพื่อเกิดความสำเร็จนะครับเพื่อเกิดความสำเร็จปรารถนาเงินไหลมากองปรารถนาทองไหลมาสู่นะครับเพื่อโจกลิงลูกมาเจยมาจมนะครับด้วยบุญด้วยกุศลอันนี้เห็นเปิ้นอยู่นะครับติดตามมาตลอดในเรื่องของบุญเรื่องกุศลนะครับบอกบุญไปเมื่อใดนั้นนะครับบ่เคยคัดค้านนะครับบอกบุญเจ้าได้เจ้าเพิ่นก็นำมานะครับหลายคนหลายท่านที่นำมาถึงนั้นของแม่อย่างพวกน่ะมีขนมจีนเนาะบุญก็มีข้าวครับทางแม่นัดทางพ่อสุทัศน์เพิ่นก็นำตั้งของอาหารทางในรู้สึกว่าจะมีก๋วยเตี๋ยวหรืออย่างนี้ทางในครับดังนั้นเขาอิ่มบุญแล้วเขาก็อิ่มท้องโดยนะครับดังนั้นขอนิสงส์แห่งบุญในการลงทานการละทานในครั้งนี้แม้นว่าไปเกิดพบใดชาติใดก็ดีพบใดๆก็ดีนะครับอย่าให้ได้อดได้อยากนะครับให้ได้มากด้วยโภชนะอาหารอันนี้สงใหญ่จะเกิดขึ้นแล้วลองมาดูว่าหลังจากที่เราเดินขบวนเสร็จในวันนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตบ้างดังนั้นอาจารย์ขอบคุณเราจะสังเกตเห็นประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาว่าพระมหากษัตริย์ทรงอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาทุกด้านยิ่งอะไรที่เกี่ยวข้องกับพระไตรปิฎกยิ่งสำคัญใครปรารถนาลาภยศสรรเสริญอำนาจวาสนาศักดิ์ถ้าผู้รู้ก็จะมาส่งเสริม
านพระไตรปิฎกให้การหาปัญญาความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมก็จะมาหาอานิสงส์ได้ด้วยการอุปถัมภ์นับตั้งแต่การสังคายนาพระไตรปิฎกนับตั้งแต่การสาธยายพระไตรปิฎกเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าเราทำก็ทำเลยไม่ใช่แต่ทุกอย่างต้องมีบุญสัมพันธ์กันอย่างวันนี้ในนามของคณะขอคำพยามังรายช่างซ้อนงดงามคุณแม่คุณพ่อเป็นแบบอย่างให้กับพวกเราถามว่าร้อนมันก็ร้อนมากแต่ใจมันเย็นสบายเหลือเกินใจเย็นสบายแล้วพวกเราอย่าลืมว่าในเวลานี้พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในประเทศไทยเพราะว่าเมื่อวานที่ผ่านมารัฐบาลอินเดียได้อัญเชิญพระบรมธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดจนถึงพระอรหันตธาตุของพระพุทธงานพระสารีบุตรตอนนี้ประดิษฐานไว้ที่สนามหลวงกรุงเทพมหานครในเดือนมีนาคมจะอัญเชิญขึ้นมาลพบุรีศรีนครศรีเชียงใหม่เพราะฉะนั้นทุกอย่างเหมาะเจาะบริบูรณ์สมบูรณ์หมดเลยกล่าวว่าปัจจุบันประเทศไทยของเราพระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ดังนั้นการที่พวกเราทุกคนมาร่วมกันเดินธรรมยาตราในวันนี้มาร่วมกันฟ้อนบางคนนำน้ำมาถวายกำไรเป็นกำไร นำโรงทาน นั่งข้างในเปิดแอร์เพื่อนก่อนก็ได้นะครับก็ใหญ่ไม่ใหญ่นะครับก็เพื่อนมาร่วมบุญใหญ่นะครับ เดินขบวนก็ดีหรือวงดนตรี ดังนั้นจะสับ ทุกคนเลยวันนี้ถือว่าเป็นผู้มีบุญขอให้พวกเราทุกคนได้แช่มชื่นหัวใจและก็ได้เก็บที่ดี ภาระเพราะบุญอริทรัพย์ทรัพย์ทางปัญญาซึ่งได้ท่านได้สั่งสมมานะครับ ตั้งแต่อดีตแล้วนะครับทำอะไรอย่างก็ทำได้รวยสำเร็จลุล่วงไปได้รวยนะครับสำเร็จลุล่วงได้รวยเพราะมีบุญญาธิการเกิดบุญเกิดจากกัลยาณมิตรบุญเกิดจากมีป้อเยอะป้อแต่ละทนแต่ละท่านมีเป็นเนื้อนาบุญเป็นเศรษฐีเป็นผู้มีบุญตั้งทรัพย์ก็ดีตั้งยศศักดิ์ก็ดีได้มาต่อมาเติมยังบารมีของพระลูกก็ดีน้อมบุญน้อมกุศลถือว่าทุกคนทุกท่านได้เกี่ยวได้คล้องนะครับ7 ภพ 7 ชาติ9 ภพ 9 ชาติ5 ภพ 5 ชาติถ้าบ่มีอดีตเราได้ปะกันนะครับมีวันนี้ก็มีพรุ่งนี้นะครับก็หมายมีรองนายกนะครับอบจ.นิพาวันวรวุฒิพงศ์นะครับรองสุนทรยามศิริพลมานั่งแต่เจ้าละนะครับมาดูมาเป็นกำลังอกกำลังใจรองนายกเทศบาลท่านผอ.สำนักพุทธนะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับหลายคนหลายท่านนะครับที่มีบุญในอดีตถึงกันครับพระครูประหลัดธินวัตรก็ดีนะครับถือว่าเป็นบุญเป็นอานิสงส์ของบุญคือมีแม่พ่อมีแม่นักในอดีตก็เลยมาร่วมกันสำเร็จได้รวยอันนี้เป็นอานิสงส์แห่งบุญไม่ใช่ว่าไผ่ก็ทำได้สวัสดีครับอันนี้ไปราชรถอาจจะเอาราชรถอาจจะเลื่อนมาช่วยกันเนาะก็ถอยหลังไปอีกหน่อยครับขอน้อมกับน้อมบูชาเทพเทวดาอารักษ์นักษาอย่างที่ทั้ง4นะครับอันหมายมีพระอินทร์เป็นเก้าเป็นประธานแก่เทวดาเจ้าทั้ง4ทิศอันหมายมีเท้าทัตตารัตเท้าวิรุณกะเท้ากูเวนตัวนักษาอย่างทิศทั้ง4ปลายต่ำใต้หมายมีนะครับปลายต่ำใต้หมายมีแม่พระธรณีเป็นที่สุดมาจดเอาลายหมายเอานามท่านได้ย่างกายเข้ามาในวัดวาแห่งนี้ได้รู้จักชื่อจักนามอธิษฐานจิตเอาชื่อเอานามได้บอกได้กล่าวกับเทวดาก็ดีขอนำชื่อนำนามนี้ไปใส่ปั๊บเงินปั๊บคำลาบเงินลาบคำสนามจำชื่อไปใส่ปั๊บเงินปั๊บคำอันมีเทวดาเบื้องบนได้รักษายังกองกุศลของทุกคนทุกท่านไว้
ได้เกิดความสำเร็จได้เกิดความสมหวังได้มีพลังอานุภาพแห่งจิตเพื่อมีสติ อย่าได้คือมีอวิชชาคือความโลภความโกรธความหลงเข้ามาหุ้มนะครับ เข้ามาห่อมาหุ้มเพื่อได้สติเพื่อได้จิตสัมปชัญญะด้วยคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าในแก่นของพระไตรปิฎกนี้นะครับ อยากให้สาธุชนให้พ้นจากความทุกข์ดังห่วงมหานพนะครับ ความทุกข์ภายในจะดับได้อย่างไรนะครับ ไอ้ล่นไอ้วิ่งถ่าย ก็เลยท่านพระครูก็เลยน้อมจิตน้อมใจมาเป็นผู้นำในเรื่องของนะครับ การสืบการขยายความอากาลวัตนสูตรหรือว่าพระไตรปิฎกนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลได้รวบรวมแล้วเพื่อจะได้ผู้คนทั้งหลายที่ตั้งใจที่จะศึกษาในเรื่องของจิตก็ดีในเรื่องของการเจริญสมาธิภาวนาก็ดี ได้เข้าใจเรื่องพระไตรปิฎกทั้งหมดทั้งมวลก็ดี หลายคนหลายท่านนะครับ ได้รู้ว่าพระไตรปิฎกนี้มีคุณค่ามหาศาลได้พิมพ์ไว้เพื่อเป็นอานิสงส์แต่บ่มีคนอ่านนะครับ ดังนั้นในวันนี้จักได้เปิดสาธยายได้เกิดขึ้นซึ่งเป็นบุญนะครับ ซึ่งพระลูกได้เทศนาไว้เทศนาในสถานีซึ่งหลายคนหลายท่านได้ติดตามได้ฟังก็ดี ซึ่งท่านได้เป็นพระสงฆ์ที่นำเอาธรรมของพระพุทธเจ้านั้นมาอธิบายได้เข้าใจกันง่าย ได้ติดตามกันง่ายนะครับ ได้ฟังกันแล้วเข้าใจทันทีดังนี้ก็เป็นเรื่องของเป็นมงคลที่เกิดขึ้นก็ขอน้อมบุญน้อมกุศลไปถึงเทวดาอันรักษาตัวตนของท่านทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลได้ก่อเกิดบุญกุศลขึ้นขอแห่งพ่อจ่ายนอขอบุญพลังพ่อจ่ายที่มีกำลังบุญกำลังช่วยยกของที่บนรถกันนะครับเนาะพลังข้างบนนะครับไผ่ว่างก็ดีไผ่มีแหงก็ดีขอช่วยยกช่วยเป็นไม้เป็นมือกันหน้าวัดเด้อประตูวัดนะครับขอแหงหน่อยนะครับ ขอแหงช่วยยกของขอแหงไผ่มีแหงเนาะเอาบุญเอาแรงเป็นบุญเข้าไปช่วยยกสาธุบุญละช่วยยกของกับเนาะลงรถตอนนี้กำลังตั้งขบวนนะครับกำลังจะออกจะเริ่มออกมาบ่าย2:54นะครับตอนนี้บ่าย2:54 นาทีจะเข้า3 โมงขบวนกำลังจะเริ่มนะครับบ่าย2:54 นาฬิกา54 นาทีเริ่มตั้งขบวนอายุปุ้นพ่อมวีแต่วอลมาถึงเราต้องสอนวีเพิ่นเคลื่อนขบวนที่ผมโทรหาเขารถที่เป็นเอารถพ่วงไปเขาบอกว่ากำลังจัดแถวเนาะช่วยเอายกประดำฐานตั้งนะครับของแหงไนเนอร์ทางหน้าวัดนะครับเนาะเอาแหงเป็นบุญนะครับเอาพลังจิตพลังใจเป็นบุญช่วยกันยกบันไดนะครับบันไดजाति दुःखा जरा दुःखा व्याधि दुःखा मरणं दुःखम् अप्रिये บุญเก่ามีแล้วผ่องแผ้วสดใสต่อเติมบุญไปจักใสสว่างแจ้งนะครับถ้าบ่อต่อบุญมันจักหดแห้งนะครับมันจักหดแห้งเฮาจะใจได้แห้งออกนักใจแห้งในเด้อถ้าบุญมันแห้งไปแล้ว
ใจแห้งนักไปหน่อย แต่ถ้าเอาต่อเติมไปเรื่อยๆกำนิดกำน้อยนะครับ บุญเกิดจากอย่างบุญเกิดจากการสวดมนต์ไหว้พระภาวนาภาวนาเป็นบุญ บุญเกิดจากการบริจาค บุญเกิดจากการไหว้การสาบุญเกิดจากความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตนครับตอนนี้ทางขบวนนะครับหน้าสามกษัตริย์เพิ่งกำลังเริ่มทำพิธีนะครับ บอกกล่าวนะครับ บอกกล่าวตั้งเบื้องนั้นนะครับตรงสามกษัตริย์ถือว่าเป็นหัวใจของเมืองนะครับ หัวใจของเมืองเสาอินทขินนะครับเสาอินทขินวัดอินทขินนะครับตรงสามกษัตริย์กำลังจะบวงสรวงบอกกล่าวแล้วก็จะเริ่มเคลื่อนขบวนพ่อแม่ที่หิวก็ดีท้องก็ดียังไม่ได้รับประทานอย่างมาก็ดีนะครับ น้ำนะครับของนี้เอาไปเด้อเอาไปต้อนรับเพิ่นนะครับเนาะครับต้องก่อนนะครับ เรื่องน้ำเรื่องอาหารนะครับ มีตังนี้เนอะพ่อเนอะยกไปพอเป็นพ่องเด้อเจ้าภาพศรัทธาที่เพิ่นอยู่ในห้องรอรับอยู่นะครับเพิ่นว่าผู้อุปถัมภ์อันใหญ่ผู้อุปถัมภ์เพราะว่าเศรษฐีผู้มีบุญก็ดีมีบารมีร่วมกันมากับพระครูปรัชญาณสิทธิวาทีตั้งแต่อดีตเคยเป็นลูกเคยเป็นหลานเคยต่อบุญร่วมกันมาได้มารู้มาเห็นนะครับเพิ่นฮ้องว่าบ่ใจเรื่องบังเอิญหลายคนหลายท่านบ่ใจเรื่องบังเอิญนะครับการที่ได้มาศรัทธานะครับศรัทธาด้วยบุญด้วยบารมีด้วยจริยวัตรก็ดีนะครับซึ่งพระลูกเนี่ยตั้งแต่เป็นขโยมน้อยๆอยู่วัดโลกโมลีซึ่งอาจารย์ก็อยู่ตรงนั้นนะครับส่วนน้อยๆนะครับใส่ชุดขาวสปายย่ามเป็นละอ่อนขอดูในย่ามขาวที่เป็นสปายนั่นนะมีกระพะเป็นละอ่อนเป็นเด็กละอ่อนนี่นะครับถือว่าก็ได้ใจก็ขึ้นว่าเป็นคนพิเศษคนหนึ่งซึ่งตั้งแต่น้อยๆได้นั่งสมาธิภาวนานะครับมีห้องส่วนตัวในห้องเหมือนยิ่งกว่าเจ้าอาวาสมีหิ้งพระแท่นพระไหว้พระนั่งสมาธินะครับแรกก็ไปสร้างเจดีย์ตั้งแต่เป็นเนรแล้วนะครับที่สันปะตองนะครับก็สำเร็จนะครับมูลค่าหลายล้านหลังจากนั้นไปก็ไปสร้างพระเจดีย์แม่แจ่มนะครับดอยหวกสร้างค้างไว้นะครับด้วยอานิสงส์บุญบารมีปารมีก็ดีเพราะว่าบุญนักมารก็นักนะครับได้ไปสร้างไว้ตรงนั้นซึ่งในการก่อสร้างเสร็จนะครับพอดีนะครับพระอาจารย์ก็มีญาติโยมตัวเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับจะชวนญาติโยมไปช่วยสร้างนะครับดึงศรัทธาญาติโยมที่มีบุญต่อการไปสร้างเปิ้นก็ได้ปิดยอดนะครับหลายคนหลายท่านได้ปิดยอดบอกว่าจะเป็นเรื่องอิฐก็ดีในคณะที่มีปัญหาท่านสู้ทุกอย่างนะครับในพื้นที่นั้นนะครับจนความสำเร็จภายในระยะเวลาอันสั้นนะครับได้สร้างพระธาตุที่แม่แจ่มดอยหวกเสร็จสำเร็จแล้วท่านก็ได้มาต่อมาเติมนะครับเสริมบุญด้วยการยกพระธาตุหลอมทองคำซึ่งมีอยู่ในปีหนึ่งที่วัดโลกโมลีนะครับมีพายุมากนะครับในพระธาตุเจดีย์ทั้งหมดทั้งมวลพระธาตุเจดีย์ซึ่งหลวงพ่อวัดดอยสุเทพนะครับท่านได้ทำแผ่นทองเป็นธงชัยแล้วนำทองนะบรรจุไว้บนพระธาตุวัดโลกโมลีซึ่งในขณะนั้นพ่ออาจารย์หรือพ่อโหนที่อู้คนนี้นะครับนั่งอยู่ตรงข้ามนั่งดูดวงอยู่นะครับก็กลับบ้าน
แต่มีอยู่ค่ำคืนตอนเจ้าก็มีคนเฒ่า2 คนกวักมือเรียกไปตรงนั้นนะครับ เรียกไปตรงเจดีย์นี่ในฝันนะในฝัน อันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเป็นเรื่องในฝันกวักมือเรียก ปกติจะออกจากบ้านไปที่วัดห้านประมาณ10 โมงแต่ในวันเจ้าวันนั้นไปเจ้ามาก ไปจอดรถเสร็จก็เดินดิ่งไปหา คนเฒ่าที่เปิ้นกวักมือเรียกปรากฏว่ามีแผ่นทองแผ่นหนึ่งซึ่งยาวประมาณ1 ศอกซึ่งเป็นเนื้อทองคำจริงๆเป็นธงจริงๆอยู่ประมาณ20 บาทก็นำไปคืนให้นำไปให้ท่านพระครูว่าได้แม่มาถวายผ้าจีวรสาธุบุญเนื้อทางในปันปอนให้ลูกพระลูกปันปอนให้ญาติโยมกรรมนะครับที่เทวดาได้คำฝันวันนั้นพ่อโหนไปได้จับแผ่นทองแผ่นนั้นขึ้นมาแล้วเอาไปถวายคืนแล้วเอาไปถวายหลวงพ่อบอกว่าทองแผ่นนี้มีมูลค่าน้ำหนัก20 บาทนะครับพระลูกก็นำลงมาทั้งหมดทั้งมวลเอามาหล่อหลอมจวนเจิญผู้คนสาธุชนทั้งหลายได้หล่อหลอมสร้างเจดีย์สร้างปรียอดเจดีย์ขึ้นถวายได้ห่อได้หุ้มยกจากนั้นไปก็ไปทำต่อที่นำผู้คนสาธุชนไปหุ้มทองพระธาตุดอยสุเทพต่ออันนี้คือบุญอันนี้คือปารมี อันนี้คือนำผู้คนจำนวนเงินน้ำหนักทองนี่หลายรู้สึกจะหลายร้อยบาทนะครับเนาะน้ำหนักแล้วเสร็จจากนั้นก็ได้รับหน้าที่มาทำนุบำรุงต่อเติมยังวัดยังกวงแห่งนี้ซึ่งในระยะเวลาปีพ.ศ. 2564นะครับขึ้นต้นปีนะครับ63หมดจากโควิด64ท่านมาตั้งตรงนี้นะครับพระอาจารย์ก็ติดตามมาโดยนะครับก็มีคณบดีที่เข้ามานะครับติดตามมาถวายปัจจัยมาร่วมสร้างใจระยะเวลา1 ปีเพียงอธิษฐานไว้ที่เจดีย์นี้พร้อมทั้งพระธาตุพร้อมทั้งหมดที่หันอยู่ตึงกุฏิตึงเจดีย์ตึงตั้งหน้าตึงลานทั้งหมดทั้งมวลญานาคทั้งหมดทั้งมวลอันนี้เพื่อให้บุญและบารมีที่ได้อธิษฐานจิตจึงสร้างได้ไวสำเร็จได้ไวตามหน้าบุญนะครับตามหน้าบุญบุญนี้เกิดจากหยังเกิดจากพ่อแม่ในอดีตนะครับพ่อแม่ในอดีตที่ได้เคยอุปถัมภ์ค้ำชูพระลูกนะครับบ่มีเรื่องบังเอิญนะพ่อเนอบ่มีเรื่องบังเอิญนะแม่เนอนะครับถ้ามีอดีตบุญเอาถึงกันจิตใจถึงกันมีความเคารพนะครับมีความเมตตาเป็นเสน่ห์นะครับเป็นที่นิยมดังนั้นก็จะเป็นผู้นำทางจิตหนึ่งที่จะนำผู้คนสาธุชนที่ได้เกี่ยวข้องกันในอดีตได้มาต่อมาเติมซึ่งวันนี้เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาชื่อว่าวันมาฆบูชานะครับเดี๋ยวจะให้พ่ออาจารย์พิธีกรต่อที่เปิ่นหูนักกว่าพ่ออาจารย์เนาะเปลี่ยนกันตีเด้อเจ็บคอละขอบคุณทุกคนทุกท่านเด้อขอพักวางไว้แต่อีกก่อนกับขอขอบคุณพระนานจูเฮานะครับที่ได้เมตตาอ่านรายการประวัติต่างๆให้กับพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกบริษัททั้งหลายและร่วมในการที่อยู่บริเวณขวงแก้วอารามของวัดยางกวางเฮานะครับซึ่งเป็นที่ไหว้ที่ศาลเป็นที่กราบบูชาและซึ่งกันโอกาสในวันนี้นะครับขณะนี้เขาได้อาราธนาอัญเชิญพระไตรปิฎกนะครับเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาเนื่องในวันมาฆบูชาและน้อมถวายเป็นพุทธบูชานะครับในการนะครับเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เฮาเนื่องในโอกาสวันพระราชสมภพเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ72 พรรษาด้วยกันด้วยเหตุนี้นะครับพระเดชพระคุณเจ้านะครับธรรมครูนะครับปลัดธีรวัตรญาณสิทธิวาทีพร้อมด้วยพระสงฆ์สามเณรทุกรูปทุกตรงทุกองค์นะครับก็ร่วมในการอัญเชิญพระไตรปิฎกแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำว่าพระไตรปิฎกนั้นมีอยู่3 ความหมายด้วยกัน3 คัมภีร์ด้วยกันแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคัมภีร์ที่1
เป็นวินัยห้องสงฆ์นะครับคัมภีร์ที่สองเป็นสุตตตันปิฎกนะครับและอัมภีร์ที่สามนั้นเป็นอภิธรรมปิฎกนะครับเป็นที่สั่งสอนของประชาชนนับถือศาสนาพุทธเฮาเพิ่นถึงว่าเมื่อวัดดีสี่ทรงดำรงศาสตร์ประชาราษฎร์เลื่อมใสได้สรรเสริญพระทรงดีสี่ศาสตร์ราชจำเริญเหมือนนิยมชมชื่นนิยมกันวัดจะดีจะงามพระบ้านจ้อยบ้านจะสวยพระวัดจ้อยอบรมบ่มนิสัยถ้าวัดกับบ้านคู่กันคงอวยชัยแต่ละวัดกับบ้านขาดกันวันนั้นเป็นวันไรดังนั้นพระเดชพระคุณเจ้าท่านพระครูปรัตธีรวัฒน์ญาณสิทธิวาทีก็ร่วมในการส่งเสริมพระพุทธศาสนาได้อาราธนาพระไตรปิฎกแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาในวันมาฆบูชานะครับดังนั้นนะครับบรรดาพี่น้องศรัทธาท่านใดขณะนี้นะครับเราได้อัญเชิญพระไตรปิฎกจะเข้าสู่บริเวณควงแก้วอารามของวัดหยางกวางกำลังเดินทางมาจากอนุสาวรีย์สามกษัตริย์แล้วนะครับดังนั้นก็จึงให้ขอเรียนเชิญบรรดาพี่น้องทุกท่านเลยนะครับมาเลยนะครับขณะนี้เดินมาเรื่อยๆนะครับขณะนี้ขณะนี้อัญเชิญพระไตรปิฎกจากสามกษัตริย์จะยังผ่านหน้าวัดจิริหลวงพระอารามหลวงเขาแล้วนะครับเดี๋ยวสักกรรมหนึ่งคงจะเข้ากราบประตูเชียงใหม่มุ่งสู่ขวงแก้วอารามของวัดยางกวางเขาต่อไปดังนั้นก็จึงให้ขอกราบไปเรียนเชิญบรรดาพี่น้องทุกท่านนะครับเรียนเชิญทุกท่านได้เลยครับพักผ่อนตามมัธยัยมาร่วมในการถวายพระไตรปิฎกนะครับพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในวันมาฆบูชาและน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เฮามีพระวันพระราชสมภพนะครับ6 รอบ72 พรรษาด้วยกันและแถมอย่างหนึ่งนะครับเป็นสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณองค์พระยาเมืองลายมหาราชเมื่อครั้งได้อธิษฐานปลูกต้นพระศรีมหาธาตุพระพุทธศาสนาไว้บริเวณควงแก้วอารามของวัดยางกวางเฮาดังนั้นก็จึงให้ขอเรียนเชิญบรรดาพี่น้องทุกท่านเลยนะครับเมื่อมาถึงแล้วเดี๋ยวสักกรรมหนึ่งเมื่อพระไตรปิฎกเข้าสู่บริเวณควงแก้วอารามของวัดยางกวางเฮาแล้วจะเข้าสู่พิธีการมีการจุดธูปเทียนบูชาพระนาไตรนะครับเสร็จแล้วนะครับจะมีการทำพิธีทางศาสนาเป็นที่ไหว้ที่ศาลในการเปิดโครงการสาธยายพระไตรปิฎกพระนะครับก็จึงให้ขอได้เชิญทุกท่านครับที่มาถึงแล้วเจอนะครับนั่งพักผ่อนตามมัธยัยก่อนวันนี้อากาศถ้าจะเย็นดีนะครับเฮาในกลางจองไว้มาพบกัน วันนี้เป็นวันสิริมงคลนะครับเป็นวันเสาร์วันมั่นมงคลอยู่เย็นเป็นสุขนี้มากล้าคืนกล้าแม่นใครมานะครับหรือว่าบรรดาพี่น้องศรัทธาท่านใดเมื่อเข้าสู่บริเวณควงแก้วอารามของวัดยางกวางแล้วต้องการจะไหว้สาพระธาตุเจ้าจอมสิริสีนางหลวงเฮาลพบุรีศรีนครเชียงใหม่หรือว่าพระเจ้าแสนแซ่พระประธานบรมวิหารบูชาได้นะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนได้เลยนะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนได้เลยกับเจ้าหน้าที่ของวัดยางกวางเฮานะครับเรียนเชิญครับมาไหว้มาสาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของลพบุรีศรีนครเชียงใหม่นี่นะครับที่เรามีพญาแมงลายมหาราชเป็นที่ไหว้ที่สาเป็นที่กราบบูชาของบรรดาพี่น้องทุกท่านเลยนะครับดังนั้นก็จึงให้ขอเรียนเชิญบรรดาพี่น้องทุกท่านนะครับที่ย่างก้าวตาเตียวเข้าสู่บริเวณควงแก้วอารามยามว่างขณะนี้ธรรมดาพี่น้องขยากไหว้สาพระธาตุเจ้านะครับพระธาตุเจ้าจอมสลีบุรีนามนางหลวงเฮานะครับลพบุรีศรีนครเชียงใหม่ดอกไม้ทูบเทียนได้เลยนะครับหรือว่าจะไหว้พระเจ้าแสนแซ่พระประธานบรมวิหารเฮาก็กระเจนนั้นเลยนะครับเดี๋ยวสักกรรมหนึ่งขณะนี้ขบวนพระไตรปิฎกกำลังมุ่งสู่ควงแก้วอารามของวัดยางกวางเฮากำลังผ่านวัดเจดีย์หลวงมาแล้วนะครับเดี๋ยวสักกรรมหนึ่งจะมาถึงกาประตูเชียงใหม่จากกาประตูใหม่แล้วจะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่วัดธาตุคำแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าสู่พระวัดยางกวางเฮาต่อไปนะครับกันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองสุนทรยามสิริท่านรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ก็ได้มาร่วมในการอัญเชิญพระไตรปิฎกพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่คุณอาคมกันทวงศ์นะครับซึ่งดูแลขอบเขตคลองแขวงแมงลาเฮาก็ได้มาร่วมในการ
อัญเชิญนะครับหรือว่าถวายก่อนต้อนรับพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาวันมาฆบูชาน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10และในโอกาสพระองค์ท่านนี้นะครับวันพระราชสมภพครบ6 รอบ72 พรรษาด้วยกันและแถมอย่างหนึ่งนะครับเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระยามังรายมหาราชเมื่อครั้งได้ทรงอธิษฐานปลูกต้นพระศรีมหาธาตุอยู่ณบริเวณขวงแก้วอารามของวัดยางกวางเฮาวันนี้ได้บุญได้กุศล3-4 รอบด้วยกันก็จึงให้ขอได้เจิญเลยนะครับจ้องฟ้อนมาแล้วเข้าสู่บริเวณขวงแก้วอารามของวัดยางกวางครับเจนแม่เจนทางในก่อนนะไหมเนอะसेयत्पीडं कामतन्हा भवतन्हा विभवतन्हा इदं कोपनभिद्धम् इदं कोपनभिद्धम् दुःखनिरोधं हरियसत्यम् ครับวันนี้มาร่วมในการโครงการสัพยายพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลพุทธบูชาธรรมบูชาวันมาฆบูชาและน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จรัชกาลที่10เฮานะครับและในโอกาสวันพระราชสมภพเฉลิมพระชนมพรรษาครบ6 รอบของพระองค์ท่าน72 พรรษาและน้อมรำลึกถึงพระองค์พญามังรายมหาราชเมื่อครั้งอธิษฐานปลูกต้นไม้พระศรีมหาโพธิ์นะครับพระพุทธศาสนาในบริเวณขวงแก้วของวัดยางกวางเฮานะครับ दुःखनिरोधका प्रतिपदा हरियसत्यम् अगमेव हरियो अट्ठन्दिको मत्को सेयत्विदम् ครับขณะนี้นะครับขบวนพระไตรปิฎกของพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติกำลังมุ่งสู่ผ่าน4 แยกกลางเวียงมาแล้วนะครับก็จึงให้ขอได้เจอบรรดาพี่น้องคณะศรัทธาทุกท่านนะครับเดินมาร่วมในการถวายพระไตรปิฎกของเราเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาวันมาฆบูชาและน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ72 พรรษาและมีการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับของพญามังรายมหาราชเมื่อครั้งทรงอธิษฐานปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ในพระพุทธศาสนาไว้บริเวณล้านนาณบริเวณวัดยางกวางเฮานะครับก็จึงให้ขอได้เจนครับขณะนี้ขบวนยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่งกำลังผ่าน4 แยกกลางเวียงมานะครับเดี๋ยวสักกรรมหนึ่งคงจะมาถึงกาปทุเชียงใหม่แล้วเข้าสู่ถนนนะครับวัดยางกวางเฮาต่อไปนะครับมันไม่เหมือนน้ำเหมือนเล็กไม่เป็นไรให้กวนก้นกันแล้วกัน इदं कोपनभिद्धम् ครับกำลังลมเย็นกำลังมานะครับเขาก็กางจ้องไว้เป็นพลมแพนที่ครับเดี๋ยวสักกรรมหนึ่งจะแฝดลุ่มลมตกเนาะอยู่เย็นเป็นสุขที่มากล้าขึ้นกล้าแม่นขายมานของร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับบ้านเมืองนพบุรีศรีนครเชียงใหม่จะมี3 ฤดูด้วยกันฤดูฝนฤดูร้อนและฤดูหนาวอันนี้กำลังย่างก้าวตาเตียวเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับวันนี้อาจจะมีฮ้อนสักน้อยนึงแต่มันบัดใจฮ้อนด้วยน้ำใจนะครับมาถวายการต้อนรับพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาวันมาฆบูชาของเราและน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เฮาและในโอกาสวันพระราชสมภพของพระองค์ท่าน
6 รอบ 72 พรรษาและมาร่วมในการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของเจ้าพญามังลายมหาราชเมื่อครั้งทรงอธิษฐานปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ณบริเวณควงแก้วอารามของวัดยังกวงเฮานะครับวันนี้เราได้โชคแสนเป็นสิริมงคลถึง3 จันทร์ด้วยกันและได้รับความเมตตาจากพระเดชคุณเจ้านะครับทางสงฆ์ก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณเจ้านะครับรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ได้โปรดเมตตามาเป็นประธานโดยนะครับก่อนหน้านั้นก็จึงให้ขอเรียนเชิญทุกท่านครับพระเดชพระคุณเจ้าท่านคุณพระเทพสิงหวราจารย์วัดพระสิงห์วรมหาวิหารจะได้โปรดเมตตามาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์เฮาครับเชิญบรรดาพี่น้องข้าศรัทธาทุกท่านนะครับเมื่อเข้าสู่บริเวณควงแก้วอารามของวัดยางกวงเฮาแล้วเรียนเชิญทุกท่านเลยครับนั่งพักผ่อนตามมัธยัยหรือบรรดาพี่น้องศรัทธาต้องใดต้องการจะไหว้สานะครับพระธาตุเจ้าจอมสลีบุรีนางนำรั้วนะครับต้มบุรีศรีนครไทยและพระเจ้าแสนแท้พระประธานของวัดยางกวงเฮาบูชาดอกไม้ธูปเทียนได้เลยนะครับกับที่ก็ได้พี่น้องสาธุชนทุกบริษัททั้งหลายที่เข้าสู่บริเวณควงแก้วอารามของวัดยางกวงเฮานะครับที่มาในถวายการต้อนรับพระไตรปิฎกแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการสาธยายพระไตรปิฎกในวันมาฆบูชาเฮาและเป็นวันพระราชสมภพของพระบาทการที่10เฮานะครับเจ็บหายตลอดกาลพูดถึงว่าถ้าอุ้มอาหารคนเจ็บให้ได้ป่วยก็ไปที่โรงพยาบาลถ้าอุ้มก็ได้มวนน้ำสันเล่าไปที่คาราโอเกะบอกถ้าอุ้มขนาดคนเจ็บให้ได้ป่วยไปที่โรงพยาบาลถ้าอุ้มขนาดเขาวัดเขาวาเกิดชีวิตมาครั้งให้ปัจนาปฏิวัติต่างดีบางแอบที่ข้างอันนี้คุณเอาพิชาติมาละบุญนักษาเทวดาคุ้มครองมาร่วมในการวันนี้มีการแจกยาตัวนะครับมีการแจกยาทุกผู้ทุกคนนะครับที่มาร่วมในการถวายนะครับพระปิฎกพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาในวันมาฆบูชาเฮาและน้องถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10และในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ6 รอบ 72 พรรษาและแห่งครั้งหนึ่งสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพญามังลายมหาราชครั้งเมื่อพระองค์ท่านได้อธิษฐานปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับไว้ที่บริเวณควงแก้วอารามของวัดยางกวงเฮานะครับครับจึงก็ได้เจอบรรดาพี่น้องทุกท่านเลยครับกันเดี๋ยวนี้ขบวนของพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติกำลังมุ่งสู่เข้าสู่กาบประตูเชียงใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวสักกรรมหนึ่งคงจะเข้าสู่บริเวณควงแก้วอารามของวัดยางกวงเฮาต่อไป
ครับขอน้อมบุญน้อมกุศลถึงนะครับคณะสัตยาผู้ใจบุญทั้งหลายทุกคนทุกท่านนะครับ ขอบอกกล่าวเทพเทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในธรณีในการรักษาวัดวาอารามแห่งนี้นะครับ น้อมจิตน้อมใจทุกคนทุกท่านนะครับ ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิขอเทพเทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย น้อมนะครับญาณทั้งหลายสิ่งที่ท่านได้รับรู้ทั้งหลายว่าผู้มีใจบุญใจกุศลนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับคุณอ้ำนะครับอาชิชาติชุมอานนท์นะครับได้มาร่วมบุญตัวยถือว่าเป็นมงคลนะครับกับพี่กับน้องกับวัดกับวาพร้อมกับคณบดีนะครับผู้ใจบุญที่ได้เข้ามาสู่อารามขวงแก้วแห่งนี้นะครับอันหมายมีเทพเทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ทิศหมายมีเท้ารัตรัฐะเท้าวิรุณกาเท้าวิรูปักขะเท้ากูเวนตนรักษายังทิศทั้งสี่ปลายต่ำใต้สุดหมายมีแม่ธรณีท้าวเวสสุวรรณนะครับมาจดเอาลายหมายเอานามของท่านทั้งหลายอย่าลืมตั้งสตินะครับออกปากว่าข้าพเจ้าผู้มีนามว่านะครับได้มาสู่ขวางแก้วอารามนี้ที่ในอดีตที่ข้าพเจ้ามีเหตุต่อเนื่องเป็นบุญเป็นกุศลเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์หรือเป็นผู้ที่ได้เคยทำนุบำรุงวัดอย่างกวงแห่งนี้ในภพนี้ผู้มีนามว่าข้าพเจ้านะครับได้น้อมจิตน้อมใจน้อมกายได้มาสู่ขวงแก้วนี้ขอเทวดาทุกตนทุกองค์ทั้งเบื้องบนเบื้องล่างทั้งเบื้องซ้ายเบื้องขวานะครับทั้งเหนือทิศตกออกใต้ก็ดีขอเอานามของข้าพเจ้าไปใส่ปั๊บเงินปั๊บคำลาบเงินลาบคำสนามจำชื่อนะครับแม้นว่าได้ปรารถนาสิ่งใดตกน้ำก็อย่าให้ได้ไหลตกไฟก็อย่าให้ได้ไหมให้เป็นชายาอีวะให้เป็นประดุษดังร่มและเงาไปตามเนื้อตามตัวนะครับคุณอธิชาตินะครับชุมนานนท์เอาสาธุบุญล่าเอาน้ำมาน้องน้ำใจเป็นบุญนะครับได้ทานน้ำจักเป็นเศรษฐีเนอลาเนอได้มั่งมีไปหน้าชนะโจรอันนั้น มา แอ ดาม ลกอฮอล์ ฟ้าทลายโจรนะครับคุณอธิชาติได้เอายาสารสกัดฟ้าทลายโจรเป็นแคปซูลนะครับตรามาดามไทยเฮิร์บโอเคजाति की दुखा जरा की दुखा व्याधि की दुखा मरण की दुखा अग्नि संपयोगो दुखो प्रिये विक्षयो दुःखो यं विच्छन्नो लभति तं विदुःखं संकुत्ते पञ्चुपादानखण्डा दुःखा इदं
इदं कोपनभिक्खवे दुःखसमुदयं यं हरिः सत्यं यायं तन्हा पूर्णो भविका नन्दिरागसहगता तत्र तत्राभिनन्दिनी सेयद्धीरं कामतन्हा भवतन्हा विभवतन्हा इदं कोपनभिक्खवे इदं कोपनभिक्खवे दुःखनिरोधो हरियसत्सं यो तस्सायं तन्हाय असीस विरागनिरोधश्च पटिनिस्सक्तो मुक्तियनाय इदं इदं दुःखनिरोधगामि ครับก็วันนี้นะครับถ้าท่านมาแล้วนะครับ บุญกุศลนะครับคุณอธิชาติได้นำว่านฟ้าทลายโจรคือพ่อแม่พี่น้องนะครับ อันนี้คือผู้มีบุญสังเกตดูนะครับ ท่านได้ทำบุญมาแต่ไหนแต่ไรนะครับ ร่างกายสมบูรณ์ สัมมาวายजाति पितुः जरा पितुः व्याधि पितुः मरण पितुः अप्रियो संपयोगो दुःखो विपयोगो दुःखो यं किञ्चिन्नो लभते तं दुःखं संकित्ते पञ्चुपादानखण्डा दुःखा इदं दुःखसमुदयं यं हरियसत्यं यायं तन्हा पूर्णो भविका नन्दिरागसः
सहगता तत्र तत्राभिनन्दिनी सेयद्वीरं कामतण्हा भवतण्हा विभवतण्हा इदं असीस विराग निरोध पटिनिस्सक्को मुक्तियनालय इदं कोपलभिक्खवे इदं कोपलभिक्खवे दुःखनिरोधगामिनी पटिपदा เชิญยืนต่อคิวนะครับคุณอธิชาติจะได้นะครับนำสมุนไพรซึ่งสกัดนะครับจากว่านนะครับซึ่งเป็นตัวยาที่มีความพิเศษนะครับได้นะครับสารสกัดจากฟ้าทลายโจรนะครับคุณอธิชาติได้นำมาแจกให้กับผู้ใจบุญทั้งหลายพ่อแม่พี่น้องนะครับเข้าแถวกันมาฮับเนอฮับตอนนี้นะครับเนาะครับเรียนเชิญครับเป็นแคปซูลนะครับก็มีสเปรย์นะครับมีสเปรย์สารสกัดจากฟ้าทลายโจรพร้อมกับแคปซูลเม็ดนะครับซึ่งเป็นยาฟ้าทลายโจรซึ่งเป็นยาการรักษาต่างๆประเภทไข้กาจะถึงวัดท่าคำขบวนของเข้าใจไปดูกำลังถึงหน้าวัดท่าคำมันจะใกล้ถึงแล้ว ขออนุญาตแป๊บหนึ่งตอนนี้ขบวนมาถึงหน้าวัดธาตุคำช่างฟ้อนเตรียมเลยजाति दुःखा जरा दुःखा व्याधि दुःखा ถึงหน้าวัดธาตุคำแล้วนะครับเนาะตั้งแถวขบวนรับนะครับท่านใดที่จะรับของหรือตั้งยังมีเยอะครับเนาะไม่ต้องกลัวนะครับครับตั้งแถวถึงวัดธาตุคำแล้วพิธีกรป้อที่ไหนมาตั้งขบวนรับเนอะตั้งหน้าครับช่างฟ้อนเดี๋ยวได้ครับของเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ให้ช่างฟ้อนอย่าบ่ต้องครับตั้งขบวนก่อนนะครับขอช่างฟ้อนไปตั้งขบวนรอก่อนนะครับบ่ต้องกลัวยังบ่ต้องกลัวไปได้ครับมีเยอะนะครับคุณอธิชาติเอามาเยอะบ่ต้องกลัวขบวนมาถึงนี่แล้วครับขอช่างฟ้อนครับไปก่อนเนาะตั้งขบวนเลยครับขออนุญาตครับอายุแจกแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวก็เอาเนาะจ้างฟ้อนนะครับตั้งลูกขบวนนั้นเลยในการถวายการต้อนรับครับ
พระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาวันมาฆบูชาและน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เฮาครับเรียนเชิญทุกท่านครับตั้งรูปขบวนถวายการต้อนรับได้เลยนะครับขณะนี้รูปขบวนกำลังถึงหน้าวัดธาตุคำใช้เวลาประมาณ100 เมตรครับจะเข้าสู่บริเวณควงแก้วจ้างฟ้อนตั้งขบวนเลยครับจ้างฟ้อนตั้งขบวนเลยครับถวายการต้อนรับพระไตรปิฎกได้เลยนะครับจ้างฟ้อนที่มาจากหน่วยงานต่างๆที่มาถวายการต้อนรับนะครับการเปิดโครงการสาธยายพระไตรปิฎกของเรานะครับครับเดี๋ยวสักกรรมซึ่งเรามาร่วมในการรับของก่อนนะครับเราเอาพระไตรปิฎกเข้าสู่บริเวณควงแก้วอารามของวัดธาตุกรรมเราก่อนนะครับเดี๋ยวแถวตัดมาไปเลยนะครับแถวมาตัดเพลเขาจะมีการถวายต้อนรับพระไตรปิฎกนะครับถวายต้อนรับพระไตรปิฎกนะครับทัดปันมาเพลครับถ้าเป็นไปได้ฟังแจกที่นะครับฟังแจกที่เขาจะร่วมในการถวายโครงการพระไตรปิฎกของเขานะครับฟังแจกนะครับฟังแจกที่ได้คู่คนครับเอาเนี้ยมา10,000 ชุดด้วยกันนะครับ10,000 ชุดเดี๋ยวมีการจ้างฟ้อนเจ้าฟ้อนเตรียมพร้อมในการต้อนรับถวายนะครับพระไตรปิฎกแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียนเชิญทุกท่านครับโอ้หันหน้ามุกมาแล้วเนอะเก็บถึงละใจเย็นๆเจ้าฟ้อนอยู่พร้อมๆไม่ใช่เหรอกลัวเมื่อยอยู่พร้อมๆแม่นี่ถวายนี่กระเด็นมานี่ถวายต้อนรับได้เลยนะครับใช่ฟ้อนครับขณะนี้นะครับขบวนอันยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่งของพระไตรปิฎกของเรานะครับกำลังจะเข้าสู่บริเวณควงแก้วอารามของอย่างกวงเรานะครับกำลังจะผ่านวัดธาตุคำเจ้าคณะอำตำบลไหยาเขต1นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมโกอดุลศิลกิจนะครับเดี๋ยวน้องศรัทธาวันจ้างฟ้อนก็ดีร่วมในการตั้งลูกขบวนได้เลยหัวขบวนมาแล้วครับไฟมามาละไฟมามาละหันก็หันไฟก็อันนี้ขนาดเป่งอันนี้หันขนาดนี้นะก็เลยจะเข้าสู่บริเวณควงแก้วอารามของวัดอย่างกวงเฮาเป็นที่ไว้ที่สาเป็นสิกรับปูจาโดยมีนะครับพระธาตุเจ้าจอมสลีบุรีนางรั้วเฮาและพระเจ้าแสนแซ่เป็นพระประธานของวัดอย่างกวงเฮาเป็นที่ไว้ที่สาเป็นสิกรับปูจาครับขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังนำหน้าขบวนพระไตรนะครับปิฎกของเฮานะครับขณะนี้กำลังจะผ่านวัดธาตุคำมาแล้วนะครับเดี๋ยวพี่น้องจ้างฟ้อนเตรียมล่าฮับเลยเนาะฟ้อนได้แบบฟ้อนได้อู้กำต้อนรับถวายกับต้อนรับก่อนเนาะถ้ามีกองห้องกับเตียวเข้าอย่างเดียวครับขณะนี้ไฟนำหน้าขบวนกำลังจะผ่านวัดธาตุคำเขาแล้วนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอดุลศิลกิจเจ้าคณะตำบลไหยาเขต1เขาหันหัวอ้ายให้อยู่พอนะมาละหันแล้วครับมาละใจเย็นๆครับใจเย็นๆเพราะว่าพิธีการเขาเริ่มตั้งแต่เวลา4 โมงเขาได้กราบไหว้สากราบพระนาพระเดชพระคุณเจ้าท่านเจ้าขุนพระเทพสิงหวรจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในวันนี้นะครับรถตรงมาเลยครับรถตรงมาเลยครับขอรถไปก่อนเนอะขอขอบคุณนะครับในการร่วมมือยวดยานพาหนะบนท้องถนนหน้าวัดอย่างกวงเขานะครับเพราะว่าอุสมบกของเทศบาลนครเชียงใหม่มันบอกจะเหมือนอุสมบกของอบจนี่จะขี่แต่ของเทศบาลนี่จะหนูมาเลยจ้าหน่อยมันเป็นของบักเก่า
เพราะว่าจะได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงขึ้นในวันปีใหม่เมืองเชียงใหม่เฮาและหัววันหัววาต่างๆในการส่งน้ำงานป่าเวณีปีใหม่เมือง718ปีสลีเมืองเชียงใหม่พญาแมงดาที่ยืนอยู่ห้านก่อสร้างนบบุรี4ของนครเชียงใหม่เมื่อวันพฤหัสที่12เมษายนพุทธศักราช1839เมืองเชียงใหม่มีอายุครบถึง718ปีสลีเมืองเชียงใหม่มาแล้วครับอันนี้เป็นรถตู้เจ้าของเขาเที่ยวมาหันไฟนะเนาะหันไฟละมาจะจ้าสักน้อยนะครับเพราะว่าเขาต้องใจบุคลากรในการยูลากนะครับเพราะบอกใจเหมือนรถนะครับมันใจแบบบักเก่าในแก่ใจลากเอานะครับอุสบกของเทศบาลนครเชียงใหม่เขานะครับรอกำเดียวครับวางถ่ายดอกไม้ด้วย วางบอกไว้น่ะห้ามมึง มันเป็นยังแม่เข้าห่มกว่าเมื่อยโหยังแมะขี้ข้างอยู่นะบุญทักษะเทวดาคุ้มครองอายุวันโนสุขังพลังอายุ100 สาวเป็นลูกแก้วโพไซของพระพุทธศาสนาห้ามอายุยืนครับพ่อยืนเนี่ยโอ้หน้าเหมือน25แม่ของเปิ้ล90 ปลายครับขณะนี้นะครับไฟนำหน้าลูกขบวนอุสบกและป้ายกำลังสู่จะเข้าสู่บริเวณขวงแก้วอารามของวัดยางกวางหอนะครับคงใช้เวลาสักไม่หนึ่งนะครับครับขณะนี้นะครับของพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาในวันมาฆบูชาจะเข้าสู่บริเวณขวงแก้วอารามนะครับพี่น้องศรัทธายืนเข้าแถวเนิร์ดกันต้อนรับกันต่อไปพี่น้องศรัทธาอยู่ตรงไหนเนอะเพราะว่าขบวนอุสบกจะจอดหน้าวัดยางกวงเขานะครับอารถตำรวจจะอยู่ตรงหน้าได้อัญเชิญพระไตรปิฎกนะครับลงจากอุสบกมุ่งสู่บริเวณขวงแก้วอารามของวัดยางกวงเขาต่อไปนะครับรถตำรวจจะหน้าอุสบกจะจอดอยู่นี้นะครับแล้วก็ร่วมในการถวายการต้อนรับพระไตรปิฎกแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับแล้วจะร่วมในการทำพิธีกันต่อไปขณะนี้กำลังย่างก้าวต่อเตียวมาแล้วนะครับนะมามีวงดุริยางค์ตัวนะครับขบวนแห่ตัวรถบุษบกตัวนะครับที่ไหนมามีเพลงจูนี่เลยก็จะใช่ไหมจูนี่ก็ได้เข้าไปทางไหนสถาเข้าไปทางไหนขอพี่น้องสถาเข้าทางในเนอะรถบุษบกจะจอดนี่เนอะรถบุษบกจะจอดหน้าวัดยางกวงเขานะครับนะครับอุสบกนะครับรถตำรวจผ่านไปเลยครับผ่านไปเลยจอดอะไรครับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองเมืองเชียงใหม่เฮานะครับก็ได้นำรูปขบวนพระไตรปิฎกนะครับถวายเป็นพระราชกุศลกันต่อไปเจอแล้วครับนำหน้าครับเดี๋ยวดุริยางค์ทางหน้าพอเนาะตั้งยาไปทางหน้าไปเลยมีการรถอุสบกหมดแล้วจอดนี่เนาะลูกเข้าไปทางในลูกเข้าไปทางในลูกเข้าทางในเลยถ้าหมอฮ้อนแต่ได้ใส่หมวกกู้คนด่ะนะขณะนี้กำลังมาแล้วครับ
ป้ายกำลังเข้ามาแล้วครับมีวงดุริยางค์โดยนะครับมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านรัชกาลที่10โดยและมีขบวนแห่อัญเชิญพระไตรปิฎกของเราเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาครับตรงมาเลยครับตรงเลยพี่น้องศรัทธาที่ถ่ายรูปเราด้านหลังนะครับตรงมาเลยครับตรงมาลูกตรงมาเลยพิธีปฐมฤกษ์นะครับองค์การสาธยายพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติของวัดยางกวางเฮานะครับลูกเดินหน้าลูกเดินหน้ามาทันได้จอดนี่กันครับออกนี่ครับเอาลูกกระบอกดุยางออกนี่เลยลูกเดินหน้าลูกเดินหน้าเลยลูกเดินหน้าเลยเดินโอ้เนี่ยวันนี้ก็ได้รับลูกศิษย์ลูกหาจากโรงเรียนโกวิทธรรมหลงนะครับได้นำวงดุริยางค์มาร่วมในการอัญเชิญพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติเฮานะครับในนามของพระเดชพระคุณเจ้าในนามของพี่น้องศรัทธาวัดยางกวางขอขอบคุณลูกหลานโรงเรียนโกวิทยานะครับที่มาร่วมในการอัญเชิญนะครับตรงมาเลยครับตรงมาเลยก็ได้อุสบกจะจอดตรงนี้นะอุสบกจะจอดตรงนี้นะครับตรงบนเดินหน้าครับวงดุริยางค์เดินหน้านะครับเดินหน้าไปเรื่อยๆครับเดินหน้าไปเรื่อยๆเดินหน้าเรื่อยๆครับเดินหน้าเรื่อยๆเลยนะครับแล้วอุสบกตั้งหน้าเลยครับดำหน้าเลยวงดุริยางค์เขานะครับเดินหน้านะครับลูกดำหน้าไปแหมลูกดำหน้าแหมวงดุริยางค์เลยวงดุริยางค์สลายได้เลยนะครับขณะนี้นำโดยพระเดชคุณเจ้าท่านพระครูประหลัดธีรวัตรนะครับเจ้าว่าวัดยางกวางเป็นคนนำพระภิกษุสามเณรและอัญเชิญพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติจากมุ่งสู่ก็บริเวณขวงแก้วอารามของวัดยางกวางเฮาขอกราบไหว้สาการพระนานิมนต์พระเดชพระคุณเจ้าพระสงฆ์เจ้าสามเณรเจ้าทุกรูปทุกสงฆ์เลยนะครับนิมนต์ครับนิมนต์หน้าเลยนิมนต์หน้าไหว้สาธุประเดี๋ยวนะครับเป็นกระบวนแห่ยิ่งใหญ่พระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติของน้องศรัทธาวัดยางกวางเฮานะครับเดี๋ยวครับมีรถอุสบกจะจอดหน้าวัดจะได้อัญเชิญพระไตรปิฎกลงจากหน้าวัดมุ่งสู่ที่พุทธประธานนะครับสลายเลยครับสลายเลยไปทางหน้าเลยครับไปทางหน้าลูกไปทางหน้าเลยพี่น้องไปเช็คข้างในเลยเดี๋ยวรถอุสบกจอดหน้าวัดยางกวางนะครับจะได้อัญเชิญนะครับพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรตินะครับเป็นพุทธบูชาในวันมาฆบูชากันต่อไปนะครับขณะนี้กำลังจะถึงหน้าวัดยางกวางแล้วนะครับเดินมาหน้าเลยครับเดินหน้าได้เลยอุสบกจะจอดหน้าวัดยางกวางเลยนะครับเดินหน้ามาเรื่อยๆครับเดินหน้ามาเรื่อยๆเลยนะครับเดินหน้ามาเลยไหว้สาเจ้านะครับแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าใจระวังตรงๆครับอุสบกตรงนะครับมาเร็วนะครับอุสบกมาเร็วครับตรงจอดหน้าวัดตรงจอดหน้าวัดเลยอุสบกเดินจอดหน้าวัดเลยครับครับขณะนี้มีการอัญเชิญพระไตรปิฎกนะครับเฉลิมเกียรติฟ้อนได้เลยครับฟ้อนได้เลยนะครับฟ้อนได้เลยครับในการถวายต้อนรับพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติเนื่องในว่าโลกาวันมาฆบูชาและเป็นการถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10และแถมอย่างหนึ่งสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของ
เจ้าพญามังลายมหาราชเขานะครับเอาเจ้าฟ้อนนะครับคัมภีร์พระไตรปิฎกได้เลยนะครับฟ้อนได้เลยนะครับไว้ต่อหลายท่อนฮับนะครับพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาในวันมาฆบูชาและถนอมและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ในวโรกาสวันพระราชสมภพเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 72 พรรษาและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของเจ้าพญามังลายมหาราชที่ทรงอธิษฐานปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์บริเวณขวงแก้วอารามของวัดยางกวางเฮาวันนี้มาร่วมในการถวายต้อนรับพระไตรปิฎกแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันมาฆบูชาครับกันนี้กำลังเอาเก้าอี้ในการจะได้อัญเชิญพระไตรปิฎกนะครับเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาวันมาฆบูชาของเฮานะครับอาจจะฟ้อนก็ฟ้อนไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ในการอัญเชิญนะครับพระไตรปิฎกแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นวันมาฆบูชาพระพุทธองค์ได้กล่าวโอวาทพระปฏิโมกข์ต่อปัญจวัคคีย์ 1,250 รูปโดยประเด็นนัดมาดังนั้นวันนี้เป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชานะครับครับขณะนี้นะครับพี่น้องสาธุชนจ้างฟ้อนกันในการฟ้อนถวายต้อนรับพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาถนอมเป็นพระราชกุศลแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ในวโรกาสวันพระราชสมภพเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษา6 รอบ 72 พรรษาและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของเจ้าพญามังลายมหาราชผู้สร้างลพบุรี4นครเชียงใหม่เข้าสู่บริเวณขวงแก้วอารามของวัดยางกวางเฮานะครับครับเรียนเชิญพี่น้องศรัทธาญาติโยมทุกท่านครับเข้ามาในวัดยางกวางได้เลยนะครับขณะนี้มีจ้างฟ้อนหลายชุดหลายคณะโดยกันได้น้อมในการถวายการต้อนรับพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาในวันมาฆบูชาและน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10และในโอกาสพระองค์ท่านนี้เป็นวันพระราชสมภพครบ6 รอบ 72 พรรษาและมาร่วมในการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของผู้สร้างลพบุรี4นครเชียงใหม่พญามังลายมหาราชเรานะครับครับวันนี้กันในพระดุคุณเจ้าพระบครูปลัดธีรวัตรญาณสิทธิวาทีจะได้อัญเชิญพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติมุ่งสู่ขวงแก้วอารามของวัดยางกวางเฮาต่อไปนะครับเป็นที่ไว้ที่สาของวัดยางกวางเฮาซึ่งมีนะครับพระเจ้าจอมสิริบุรีดังนางลัวนะครับลพบุรี4นครเชียงใหม่และพระเจ้าแสนแท้เป็นพระประธานของวัดยางกวางเฮาเป็นที่ไว้ที่สาเป็นที่สักการะบูชาครับและอย่างหนึ่งครับพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชามีความหมายอยู่3คัมภีร์เดียวกันคัมภีร์ที่1เป็นพระวินัยพระไตรปิฎกเฮาคัมภีร์ที่2เป็นสุตตะตันพระไตรปิฎกนะครับและคัมภีร์ที่3นั้นเป็นอภิปิฎกเฮานะครับกรณีจะได้อัญเชิญพระไตรปิฎกเข้าสู่บริเวณขวงแก้วอารามของครับขณะนี้จ้างฟ้อนถวายการต้อนรับพระไตรปิฎกแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไปขอกราบไหว้สาการพระนาพระคุณเจ้านะครับพระครูปลัดธีรวัตรญาณสิทธิวาทีได้น้อมในการอัญเชิญพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติมุ่งสู่บริเวณขวงแก้วอารามของวัดยางกวางเฮาต่อไปขอกราบไหว้สาครับผมแปลงทางเดินไปเด้อทางเดินเข้าไปเลยครับมุ่งสู่บริเวณขวงแก้วอารามของวัดยางกวางเฮานะครับเป็นที่ศึกษาพี่น้องศรัทธาซ้อหาที่นั่งไปเลยนะครับ
อาจจะร่มเย็นสักหน่อยเนาะเอามาร่วมในการต้อนรับพระไตรปิฎกแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับน้ำไปทางซ้ายมือนะครับน้ำไปทางซ้ายมือนะครับครับขณะนี้พระเดชพระคุณเจ้าท่านพระครูกับขณะนี้นะครับได้อัญเชิญพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาวันมาฆบูชาและน้อมถวายเป็นพระราชกุศลในวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับพร้อมโดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของเจ้าพระยามังลายมหาราชเขานะครับครับขอเรียนเชิญครับท่านรองวิภาวันวรวุฒิพงศ์ท่านรองสุนทรยานศรีสัมพันธ์สภาเทศบาลนครเชียงใหม่เชิญน้ำเพชรเลยครับมาจำเพชรเลยครับจะร่วมในการถวายต้อนรับนะครับพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรตินะครับเรียนเชิญท่านรองสุนทรครับเชิญเลยครับอันนั้นคนนี้ที่พี่อภิชาติเชิญนะครับเชิญเลยครับผมเชิญนะครับเชิญนะพ่อเชิญน้ำเพชรเลยพ่อสทตัวนะครับพ่อเชิญนั่งเลยนะครับอภิชาตินั่งเลยนะครับจะเข้าสู่พิธีการกันต่อไปขณะนี้นะครับเขาได้อัญเชิญพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาวันมาฆบูชาและน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่วันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6 รอบ 72 พรรษาและน้อมระลึกถึงบุญคุณอันพญามังลายมหาราชผู้ทรงอธิษฐานปลูกต้นไม้4 มหาโพธิ์ในวัดย่างกวางเฮานะครับดังนั้นก็จึงให้ขอเชิญทุกท่านครับนั่งตามอัธยาศัยได้เลยก็เดี๋ยวจะเข้าสู่พิธีการกันต่อไปนะครับกับจึงก็ได้เชิญบรรดาพี่น้องสานิกชนทุกท่านนะครับที่มาร่วมในการถวายนะครับต้อนรับพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพุทธบูชาในวันมาฆบูชาและน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับมีพระชนมายุ6 รอบ 72 พรรษาและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของเจ้าพญามังลายมหาราชผู้สร้างนพบุรี4 นครเชียงใหม่เมื่อวันพฤหัสที่12 เมษายนพุทธศักราช1839นพบุรี4 นครเชียงใหม่มีอายุครบถึง718 ปีสรีเมืองเชียงใหม่เฮานะครับวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่พระเจ้าพญามังลายมหาราชได้นะครับอธิษฐานปลูกต้นไม้พระศรีมหาโพธิ์เอาไว้ในบริเวณขวงแก้วอารามของวัดย่างกวางเฮานะครับเป็นที่ไหว้ที่สามีพระเจ้าแสนแซ่เป็นที่ไหว้ที่สานะครับกับพระมีพระธาตุเจ้าจอมศรีบุรีนางหนังหลวงนะครับนพบุรี4 นครเชียงใหม่นี่เป็นที่ไหว้ที่สาของพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกท่านเลยนะครับเรียนเชิญทุกท่านครับเข้าสู่นั่งดำตามสบายนะครับเอาเย็นๆเพราะเนอะวันนี้แดดมันเย็นน้อยเนาะกับต้องการน้ำดื่มมีทางซ้ายมือนะครับมีทางซ้ายมือทางขวามือนะครับวันนี้มาร่วมในการอัญเชิญนะครับเปิดโครงการถาชยายพระไตรปิฎกแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเฮานะครับเป็นที่ไหว้ที่สา 2,700 กว่าปีด้วยกันนะครับอาจารย์ทุกท่านครับเดี๋ยวสักกรรมนึงจะเข้าสู่พิธีการอันดับแรกนั้นจะเป็นการจุดธูปเทียนบูชาพระไตรบนโต๊ะหมู่บูชาอันดับที่2จะเป็นการจุดธูปเทียนบูชาหน้าแท่นพระไตรปิฎกนะครับอันดับที่3จะเป็นการจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยต่อหน้าพระบรมอนุสาวรีย์พญามังลายมหาราชและอันดับที่4จะเป็นการเปิดกลวยเครื่องสักการะหน้าพระบรมรูปนะครับและกราบไหว้สากราบพระนาพระเดชพระคุณเจ้าท่านพระครูปลัดธีรวัตรญาณสิทธิวาทีถวายเครื่องสักการะต่อหน้าพระประธานฝ่ายสงฆ์นะครับซึ่งวันนี้ได้เมตตาจากพระเดชพระคุณเจ้า
ท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหวรจารย์วัดพระสิงห์วรมหาวิหารได้เมตตาเป็นประธานพระสงฆ์ในวันนี้นะครับเดี๋ยวรอสักกรรมนะครับเดี๋ยวท่านคงจะเดินทางมาต่อไปจากวัดพระสิงห์นะครับพอได้กราบไหว้สาการพระนาพระคุณเจ้า4 โมงหรือว่า16 นาฬิกาคงจะเดินทางออกจากวัดพระสิงห์มาแล้วนะครับวันนี้รถนักนะครับที่ไหนก็มีกุฏิกุฏางจะเจ้าก็มีการทำบุญตักบาตรณบริเวณขวางแก้วอารามวัดสวนดองนะครับแล้วต่อมาแรง7 โมงจะมีการเวียนเทียนรอบพระวิหารของวัดพระสิงห์วรมหาวิหารและบนดอยก็มีการเวียนเทียนทุกวัดทุกวามีการเวียนเทียนหมดนะครับเพราะว่าเป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนาในการวันมาฆบูชาแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวนะครับวันวัดปฏิโมกข์นะครับแต่ปัญจวัคคีย์ 1,250 รูปโดยประเด็นนัดหมายแต่ 1,250 รูปนี้โดยพระพุทธเจ้าเป็นผู้บวชเองนะครับเป็นพระอรหันต์นะครับดังนั้นวันนี้นะครับทางพระเดชพระคุณเจ้านะครับพระปรธีรวัดญาณสิทธิวาทีเจ้าว่าวัดอย่างกวางเฮาก็ได้มีพิธีเปิดโครงการสาธยายพระไตรปิฎกนะครับเพื่อกับพี่น้องชาวพุทธทั้งหลายได้รับทราบได้ทั่วถึงกันนะครับประหนึ่งว่าเมื่อวัดดีสี่ทรงดำรงศาสตร์ประชาราษฎร์เลื่อมใสได้สรรเสริญพระทรงดีสี่ศาสตร์ราชจำเริญเมินนิยมชมชื่นนิยมกันวัดจะดีจะงามเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะวัดช่วยอบรมบ่มนิสัยถ้าวัดกับบ้านคู่กันคงอวยชัยแต่ถ้าวัดกับบ้านขาดกันวันนั้นเป็นวันบรรลัยวันนี้นะครับพี่น้องศรัทธาญาติโยมก็มาร่วมในการนะครับอัญเชิญนะครับพระไตรปิฎกนะครับโดยพระเดชพระคุณเจ้าท่านพระครูปลัดธีรวัดญาณสิทธิวาทีได้กราบไหว้สาการพระนาพระเดชพระคุณเท่าเจ้าคุณพระเทพสิงหวรจารย์วัดพระสิงห์วรมหาวิหารรองเจ้าคณะจังหวัดนะครับได้มาโปรดเมตตาเป็นประธานในโครงการสาธยายพระไตรปิฎกของเฮาวันนี้นะครับเดี๋ยวรอสักคำเดียวคงจะพระคุณเจ้าคงจะเดินทางมาเข้าสู่บริเวณขวางแก้วอารามของวัดยางกวางเขาต่อไปนะครับรอสักคำหนึ่งครับพี่น้องศรัทธาท่านแดดโต๊ะห้องก็เขาห่มเนอะอยู่เย็นเป็นสุขฮิบากล้าขึ้นกล้าแม่นขายมานที่มาร่วมในการโครงการสาธยายพระไตรปิฎกของเฮาในวันนี้นะครับโดยการนำของพระเดชพระคุณเจ้าพระครูปรธีรวัดญาณสิทธิวาทีนะครับเจ้าอาวาสวัดยางกวางนะครับ1 2อันนั้นเป็นเจบรรทวายพระภิกษุสามเณรนะครับอุตส่าห์เดินตั้งแต่3 กษัตริย์มาละเนาะเดี๋ยวไหว้สาฉันน้ำปานะก่อนฉันน้ำปานะก่อนนั่งตรงนั้นก่อนมาเป็นอย่างลูกกลางจ้องแล้วมาเป็นอย่างละเนาะพี่น้องศรัทธาวัดยางกวางเอาน้ำมาถวายพระคุณเจ้าสามเณรทุกรูปทุกตนทุกองค์ที่ได้โปรดเมตตานำหน้ารูปขบวนโครงการสาธยายพระไตรปิฎกของวัดยางกวางเขานะครับครับบรรดาพี่น้องศรัทธาท่านใดต้องกินน้ำดื่มก็ดีอย่างก็ดีเชิญครับอมิตรสัตว์มีโรงทานหลายที่เดียวกันที่มาร่วมในการร่วมทำบุญในวันนี้ในการโครงการสาธยายพระไตรปิฎกของเขานะครับครับดิเดกาไว้สาการพระนาพระเดชพระคุณเจ้าท่านพระครูปลัดธีรวัดญาณสิทธิวาทีนำเข้าสู่ไหว้พระก่อนนะครับท่านพระครูเนาะและเสร็จเรียบร้อยเมื่อพระเดชพระคุณเจ้าท่านเจ้าครูพระเทพสิงหวรจารย์มาจะเข้าสู่พิธีการในการพิธีโครงการสาธยายพระไตรปิฎกก่อนขอกราบไหว้สาครับจิบขอถวายความนับถือเพื่อนพระสงฆ์สามเณรทุกรูปขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนท่านผู้มีบุญทุกคนทุกท่านวันนี้ถือได้ว่าเป็นบุญใหญ่ถามว่าใหญ่ยังไงก็ต้องตอบท่านทั้งหลายว่าใหญ่มหาศาลยิ่งโดยเฉพาะงานไหนที่เกี่ยวข้องกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้างานไหนที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนางานนั้นสำคัญ
ถวายไอติมลูกเนนก่อนเพราะเมื่อกี้เดินมาด้วยกัน ตอนเราเป็นเนนเราก็เข้าใจนะ วันนี้ต้องขออนุโมทนากับลูกเนนทั้งสองโรงเรียน ทั้งโรงเรียนอภัยอริยศึกษาโรงเรียนธรรมราชศึกษา ที่ได้มาเป็นกองทัพธรรมนำชัยให้กับญาติโยมท่านทั้งหลาย อย่างท่านทั้งหลายทราบว่าวันนี้เป็นวันสำคัญทางด้านพระพุทธศาสนา ในหน่วยงานต่างๆก็จะมีภารกิจ แม้กระทั่งพระเถระครูบาอาจารย์ก็มีภารกิจนี่ถ้าไม่ได้ลูกเนนผู้มีบุญเนี่ยนะโอ้โหงานของพระอาจารย์นี่ต้องล่มแน่นอนเพราะนั้นขออนุโมทนาแล้วก็ชื่นชมกับลูกเนนทุกๆรูปที่ได้มาสร้างบุญสร้างบารมีกับพระอาจารย์จำเหตุการณ์วันนี้ให้ดีนะลูกเหตุการณ์ในวันนี้จะทำให้พวกเธอทุกคนได้ภูมิใจและในอนาคตเบื้องหน้าหากยังครองภาคกาสาวพัสอยู่ช่วยกันสานต่อพระศาสนานะลูกนะที่จริงแล้วพระสงฆ์ก็มากจะนิมนต์พระสงฆ์ก็ยอมได้โยมพี่อ้ำแต่เอาลูกเนนดีกว่าโยมแม่วิภาวันเพราะว่าลูกเนนนี่อายุก็ยังจะยืนยาวเหมือนคุณโยมสวัสดิ์ฐานบดีอุบาสกโยมพ่อสวัสดิ์เจริญสุขสุขสวัสดิ์ค้าไม้นี่ก็อุปถัมภ์อาตมาภาพมาตั้งแต่เป็นเนนน้อยตัวเท่านี้อุปถัมภ์กันมาตั้งแต่เป็นเนนน้อยคือให้ความสำคัญโยมพี่อ้ำเราให้ความสำคัญลูกเนนนะวันข้างหน้าโตมาเขาก็จะเห็นความสำคัญนั้นแล้วก็ตั้งใจที่จะเป็นกำลังให้กับพระพุทธศาสนาเพราะนั้นงานนี้ถือว่าเป็นงานที่ไม่ได้ทำขึ้นตลอดถือว่าเป็นปฐมฤกษ์ครั้งแรกปกติงานวัดยางกวงก็จะงานประเพณีงานบุญต่างๆแต่งานครั้งนี้เป็นงานสำคัญจะสำคัญยังไงนั้นประเดี๋ยวรอโยมพี่พระเอกสุดหล่อของพวกเราตอนกล่าวรายงานจะได้ทราบว่าที่ไปที่มาของงานสำคัญในวันนี้มันเกิดจากอะไรเกิดจากอะไรแต่ในเบื้องต้นนี้ก็ต้องขออภัยญาติโยมท่านทั้งหลายไม่ใช่ว่าพาญาติโยมท่านทั้งหลายมาอยู่กลางแดดไม่ใช่เพราะว่าวัดของเรานี่มันเล็กที่จริงจะไปจัดบนลานพระเจดีย์ไม่พอเพราะญาติโยมมากเห็นแบบนี้ไม่มีโยมประเดี๋ยวถ้าแดดล่มลมตกญาติโยมก็จะไม่มีที่นั่งตอนนี้เฉยๆเห็นว่ามันโล่งเพราะว่าคนกลัวแดดแต่ถ้าจะให้ดีญาติโยมท่านทั้งหลายตั้งใจหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ไพบูลย์สุมังแห่งวัดสุดเขตแดนสยามหลวงปู่ไพบูลย์นะท่านทั้งหลายน่าจะรู้จักหลวงปู่ไพบูลย์นี่ถือว่าเป็นพระมหาเถระรูปสำคัญก่อนที่ท่านจะปรารถนาอธิษฐานพระโพธิญาณเนี่ยท่านบอกว่าตอนนั้นท่านเป็นคฤหัสถ์ท่านไม่มีสตางค์สักแดงเดียวพี่อ้ำท่านไม่มีอะไรเลยสักอย่างไปนั่งหลังยืนอยู่หลังพระประธานอาบแดดคือเอาหัวเนี่ยจะหลดกับพระประธานให้แดดเนี่ยเผาคือแดดมันร้อนอยู่แล้วแต่ท่านก็ตั้งสัจจะอธิษฐานเอาเหงื่อของท่านเนี่ย
ถวายเป็นพุทธบูชา เพราะนั้นลูกเนนรู้หรือเปล่าว่าที่พระอาจารย์บอกพวกเราตั้งแต่สามกษัตริย์เมื่อกี้หรือญาติโยมท่านทั้งหลายที่มาร่วมในงาน ถ้าท่านอธิษฐานถูกเนี่ยนะโอ้โหสมบัติมหาศาลจะเกิดขึ้น อย่างหลวงปู่ไพบูลย์ถึงแม้ว่าทุกวันนี้จะถึงแก่การมรณภาพ แต่วัดวาอารามหรือสาขาที่ท่านสร้างลูกศิษย์ลูกหาทั่วฟ้าเมืองไทย แม้แต่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชศรัทธามอบเขามอบดอยเนี่ยเป็นม่อนถวายหลวงปู่นี่เป็นบารมีเนี่ยสัจจะอธิษฐานเพราะนั้นพวกเราทุกคนเวลาเห็นแดดอย่าเพิ่งกลัวแดดอธิษฐานมองหลวงพ่อพระเจ้าแสนแซ่อธิษฐานเหงื่อที่กับผมได้ถวายนี้ขันติความอดทนที่ผมได้อดกั้นอดทนนี้ถวายเป็นพุทธบูชาแล้วพวกเราจะไม่มีความลำบากเนี่ยดูพระอาจารย์ถวายตั้งแต่เดินมาเมื่อกี้เนี่ยลูกเนนวัดพระสิงห์ยังมีล่มนะไม่มีใครถวายพระอาจารย์เลยล่มเนี่ยโอ้โหไม่รักพระอาจารย์เลยพระอาจารย์เดินนำหน้าก็เลยดำเลยตอนนี้ไม่เป็นไรดำแค่ตัวแต่ใจไม่ดำเนาะนะใช่ไหมลูกเนนใจดำหรือเปล่าเพราะนั้นลูกเนนทั้งหลายนะจำภาพในวันนี้ให้ดีแล้ววันหนึ่งถ้าพวกเราทุกคนเติบโตมานะให้ตั้งใจไม่ต้องห่วงตอนนั้นคุณโยมวิภาวันก็เป็นนายกเรียบร้อยแล้วนะคงจะช่วยงานพระศาสนาได้มากวันนี้ขอเจริญพรต้อนรับญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายที่จริงวันนี้หลายหน่วยงานด้วยกันตั้งแต่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านพิชัยเลิศพงษ์อดีศรถวายซองไว้เรียบร้อยโมทนากับญาติโยมท่านทั้งหลายคุณโยมแม่วิรา
มาแล้ว โอเคมาแล้วฮะต่อไปเราจะคงจะสร้างโดมกันแล้วมั้งเนี่ยลูกวินไปไม่เป็นไรขอให้ได้เป็นเจ้าคณะจังหวัดนะลูกนะตอนพระอาจารย์เป็นเนรพระอาจารย์ก็โดนอย่างนี้แหละลูกไปดูกล้องตรงนี้ดิตอนนี้ยังเป็นเจ้าวาดอยู่อายุยังไม่ถึงนะเข้ามาศรัทธาญาติโยมวัดยางพวงของเราคอยดูแลน้ำดูแลข้าวนะจ๊ะเจ้าตีหิวเฮงเอาละทานเสร็จเรียบร้อยก็จะได้เตรียมตัวอธิษฐานจิตตั้งใจเอาอันนี้ไม่ไหวว่ะเหมือนคณะช่างฟ้อนเต็มตัวโยมนะเดินทั้งวันนะคณะช่างฟ้อนจะขอคำพยามังรายสาธุเต็มตัวโยมขอยืมผ้าบางนิดหน่อยได้ไหมถวายเป็นพุทธบูชาเบื้องหน้าพระสารีริกธาตุผ้าไหนผ้าหันก็ได้เบื้องหน้าท่านผู้มีเกียรติผู้ทรงเกียรติทุกคนทุกท่านอันนี้มีเกียรติกับบริเวณเจ้าพระแห่งชุดนี้นะครับในการรอพระคุณเจ้าท่านครูวัดเทพสิงห์นวรจันทร์นะครับรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระศรีวรมหาวิหารเอาฟ้อนต่อหน้าสารลาอัมพยามังลานาหาล่างเอาแห่งชุดหนึ่งครับหนึ่งครั้งหนึ่งเดือนนะครับเชิญเจ้าฟ้อนทุกท่านเลยนะครับมาสร้างบุญสร้างกุศลฟ้อนเป็นถวายพระราชกุศลนะครับในการเปิดโครงการสารพระไตรปิฎกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันมาฆทุกอย่างพระพุทธเจ้าได้กล่าวโอวาทพระปฏิโมกข์แด่ปัญจวัคคีย์ตั้งหน้านี่ครับตั้งหน้านี่ครับว่าขอเปิดเพลงคอนเลยพร้อมยังหมอเขาพร้อมยังเหรอเนี่ยอาจารย์ฟ้อนอาจารย์หมอปอนสู้อยู่ห้างหอต่ออนุสาวรีย์พญามังลามหาราชผู้สร้างนกปรีศรีนครจังไงปักเสารับบ้านหลังเมืองเมื่อวันพฤหัสที่12เมษายนพุทธศักราช1839นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับเมืองจังไงมีอายุครบถึง728ปีสรีเมืองจังไงนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับเร็วเปิดเสียงเดเมอร์พร้อมหรือยังครับยังครับเรียนต้องพร้อมทุกท่านเลยครับวันนี้มีการประธานพิธีคงจะมาถึงนะครับรถอาจจะติดสักนิดนึงมันเป็นเวลา4 โมงป่านะครับพร้อมเลยครับพร้อมเลยนะครับทุกอย่างอันนี้เอาหลายเอาเอาหมดแล้ว
มังลายมหาราชผู้สร้างนกบุรีศรีนครจังไรในโครงการสาธยายพระไตรปิฎกเข้าประสิทธิ์สุ่มลงนะครับ ครับโดยต่อไปจะเข้าสู่พิธีการ ในการถวายโครงการสาธยายพระไตรปิฎกกันต่อไปนะครับ ขอบคุณเจ้าพร้อมทุกท่านนะครับขนาดเพื่อนฮ้อนอย่างนี้หรอกจะเหลือที่ไหนเลยโอ้ถ้ามายิ้มก็มาได้ว่ะกลัววัดอย่างก่อนจะออกสื่อมั้งจะจับว่าจะฟ้อนอดทนได้ข้าพเจ้าให้สากาพัฒนาพระเดชพระคุณเจ้าท่านเจ้าคุณพระเทพสิงห์วรจารย์วัดพระสิงห์วรมหาวิหารรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ได้โปรดเมตตานั่งแต่งนะครับก็วันนี้เปิดโครงการสาธยายพระไตรปิฎกวันมาฆบูชานะครับซึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวโอวาทพระปฏิโมกข์แด่ประชาชนปี 1,250 รูปด้วยกันโดยพระองค์ท่านเป็นคนบวชเอกนะครับวันนี้พระเดชพระคุณเจ้าพระปรธีรวัตรญาณสิทธิวาทีก็ได้มีโครงการสาธยายพระไตรปิฎกณบริเวณอารามของวัดนางกวางหอนะครับกับวันนี้ได้กราบรักษาการรัตนาและความเมตตาจากพระเดชพระคุณเจ้าเทพสิงห์วรการขอกราบสาการพระเดชพระคุณเจ้าเจ้าพระคุณพระเทพสิงห์วรจารย์วัดพระสิงห์วรมหาวิหารได้โปรดเมตตาเป็นตัวแทนทุกแผ่นปูจาพระธรรมใบขอการประสานกับพงครับในจุดท่านพนมมือนะครับและถึงกรตับเจ้าสามประการอันมีคุณพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ต่อไปกับพระกรเมตตาจากพระเดชพระคุณเจ้าเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการจุดธูปเทียนปูจาหน้าแท่งพระไตรปิฎกครับในนามวัดนางกวางขอเรียนเชิญครับคุณอ้ำอภิชาตินะครับคุณนางหนุนนะครับได้เป็นตัวแทนในการจุดธูปเทียนหน้าแท่นพระไตรปิฎกครับขอเรียนเชิญครับ ต่อไปจะเป็นการจุดธูปเทียนแค่200ก่อนหน้าพระอนุสาวรีย์พญามังลักษณ์ล่างเขานะครับขอเรียนเชิญครับอำนาจเดินอัปเดตตัวแทนในการจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายพระอนุสาวรีย์นะครับพญามังลักษณ์ล่างเขานะครับก็ต่อไปจะเป็นการเปิดโกยแค่สักการะนะครับก่อนหน้าพระบรมอนุสาวรีย์พญามังลักษณ์ล่างนะครับขอได้เชิญคุณพ่อสวัสดิ์เจริญสุขครับจะเป็นตัวแทนในการเปิดโกยนะครับขอได้เชิญครับคุณพ่อสวัสดิ์ครับเจริญสุขครับขั้นต่อไปนะครับเป็นสุดท้ายนะครับขอกราบ
นางพระเดชพระคุณเจ้าท่านพระครูประธีรวัฒยาณสิทธิวาทีถวายเขียนสักการะต่อหน้าพระเดชพระคุณเจ้าท่านพระครูพระเทพสิงห์วรอาจารย์วัดพระศรีวรมหาวิหารครับขอกราบไหว้สากับพงศ์ เอาเย็นเราก็มีเจ้าภาพแล้วเนาะเจ้าภาพตังค์หมดแล้ว บุญวัฒนะของพี่ถวายเลยนะ ต่อไปมีการสมทานไหว้พระและสมทานเบญจศีลกันต่อไปนะครับ โอ้โหฟรีดีกว่าถ้าไม่ฟรีก็เท่าไหร่อ่ะ ต่อไปพวกเราข้างล่างได้ประคองอัญชลีจะได้พร้อมใจกันกราบคำบูชาพระรัตนตรัยว่าตามอัตมภาพโดยพร้อมกันอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธรรมังอภิปูชยามะเหมือนไม่รุ่นเก่า อิมินาสการเรนะ แค่น้อยเดียวไม่ได้ขาด สังฆังอภิปูชยามะ ที่มันไม่ได้เปลี่ยนสัญญาณนะโอ้โห ไหว้พระพร้อมกันอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ เอาเสียงแสดง สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ก็ต่อไปเดี๋ยวจะทุกท่านได้สมทานศีลนะครับมัจยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตุติยมปิมัจยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปิมัจยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจริงมันต้องมีสูงก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธ
ธังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อะทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อะทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กามเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัจจปมากถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุตติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย สาธุก็ต่อไปเป็นการกล่าวรายงานโครงการนะครับ ของพระไตรปิฎกนะครับ จะได้เรียนเชิญนะครับ คุณอ้ำอภิชาติชุมนันนนท์นะครับได้กล่าวรายงานโครงการครับบริเจนครับคุณอ้ำอภิชาติครับ เฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในวันมาฆบูชาและน้อมถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนพรรษาครบ6 รอบ 72 พรรษาทั้งลำลึกถึงองค์พญามังรายมหาราชเมื่อครั้งทรงอธิษฐานปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์หวังอย่างรากพระพุทธศาสนาไว้ในแผ่นดินล้านนาณวัดยางกวงอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่กราบนมัสการพระเดชพระคุณองค์ประธานในพิธีและเรียนท่านข้าราชการอธิการบดีคณาจารย์นักศึกษาและผู้เข้าร่วมงานทุกท่านกระผมในนามคณะกรรมการจัดงานโครงการสาธยายพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาขอรายงานสรุปความเป็นมาและวัตถุประสงค์ในการจัดงานพอสังเกตดังนี้วัดยางพวงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสาธยายพระไตรปิฎกซึ่งถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความเป็นพุทธบริษัทด้วยการมีส่วนร่วมในการสาธยายพระไตรปิฎกเพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณพระปัญญาธิคุณและพระบริสุทธิคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายอีกทั้งเป็นการรวมสู่เนื้อนำบุญพุทธบริษัททั้ง4ประการได้แก่ภิกษุ
ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา และประชาชนทั่วไป ผู้มีจิตศรัทธาในการสร้างบุญบารมีและมีความเชื่อมั่นในคำสอนแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้จัดทำโครงการสาธยายพระไตรปิฎกปล่อยเสียงผมนิดทุกวันพระเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และรำลึกถึงครั้งเมื่อพระยามังลายมหาราช ผู้สถาปนานครพิมพ์เชียงใหม่ และเป็นผู้สร้างวัดยางกวงได้ส่งตรงสมณทูต4 รูปไปเรียนเดี๋ยวเสียงมันดังเดี๋ยวมีรังกาเพื่อนำมาเผยแผ่ในแผ่นดินล้านนาครั้งนั้น เมื่อสมณทูตกลับมาสู่แผ่นดิน ก็ได้นำหน่อพระศรีมหาโพธิ์มาด้วย4 ต้น 1 ใน 4 ต้นนั้นพญามังรายทรงปลูกไว้ณวัดยางกวงแห่งนี้จึงเป็นการรำลึกถึงอดีตบรรพกษัตริย์ที่ได้ทรงสร้างบ้านแปลงเมืองทั้งยังความร่มเย็นให้แก่แผ่นดินด้วยการนำพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเผยแผ่แก่ประชาชนของพระองค์ด้วย โดยการสาธยายในครั้งนี้จะเป็นภาษาบาลีก่อนแล้วถึงสาธยายแปลไทยเพื่อความเข้าใจกล่าวคือเป็นทั้งสมาธิและปัญญาในตัวบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอกราบอาราธนาผู้เป็นประธานในพิธีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหาวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดพระศรีวรเดี๋ยวฝั่งไปต้องไปฝั่งนี้อยู่แล้วพระธาตุคนไหนประธานประจำปีมะโรงได้กล่าวเปิดงานและให้ข้อคิดแนะนำผู้เข้าร่วมงานดังกล่าวขอกราบอาราธนาครับท่านพระครูประหลัดเอกจังหวัดญาณสิทธิเวทีเจ้าวาดวัดยางกวงพระสงฆ์สามเณรทุกรูปเจริญพรคุณอภิชาติประธานในพิธีและท่านสาธุชนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านวันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับชาวพุทธที่เรารู้กันโดยทั่วไปว่าเป็นวันมาฆบูชาเมื่อวันมาฆบูชามาถึงชาวพุทธเราก็จะรำลึกนึกถึงพระคุณของพระรัตนตรัยโดยเฉพาะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็จะมีการประกอบกิจกรรมต่างๆมากมายการทำบุญตักบาตรการฟังเทศน์การปฏิบัติธรรมเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาวัดยางกวงได้จัดกิจกรรมอย่างหนึ่งคือการเปิดประถมฤกษ์โครงการสาธยายพระไตรปิฎกเพื่อพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพระไตรปิฎกเป็นที่รวบรวมพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า3 ทุ่มที่เป็นคำสอนที่ถูกต้องเป็นคำสอนที่ดีงามผู้ที่นำไปประพฤติปฏิบัติก็จะไม่ปฏิบัติผิดพลาดก็พระไตรปิฎกในการแต่ละครั้งที่มีการรวบรวมมีการทำสังคายนาก็จะต้องอาศัยพระเถระและผู้ที่มีความเชี่ยวชาญผู้ที่มีความเข้าใจผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของพระไตรปิฎกในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าในครั้งพุทธกาลในการทำสังคายนาก็จะต้องเลือกเอาพระสงฆ์อรหันต์ผู้ที่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าผู้ที่อยู่ร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้ามาทำสังคายนา
ด้วยการท่องด้วยการจดจำด้วยปากเปล่าแล้วก็นำเข้าสู่ที่ประชุมฟังแล้วที่ประชุมเห็นพ้องต้องกันว่าพระเจ้าได้สอนแบบนี้อย่างนี้ถูกต้องชัดเจนต่อมาเมื่อมีการจารึกเป็นอักษรก็นำคำสอนที่จดจำเหล่านั้นมาพิมพ์เป็นอักษรแล้วก็แปลเป็นภาษาต่างๆตามประเทศนั้นประเทศไทยของเราก็มีพระไตรปิฎกที่เป็นภาษาไทยมีทั้งฉบับหลวงฉบับประชาชนที่ทำให้เกิดความเข้าใจง่ายมีส่วนที่เป็นภาษามคธหรือภาษาบาลีซึ่งเป็นการรักษาภาษาดั้งเดิมแล้วก็มาแปลเป็นภาษาไทยบ้างภาษาอังกฤษบ้างภาษาอื่นบ้างเพื่อให้สาธุชนชาวพุทธได้ศึกษาได้เรียนรู้การมีพระไตรปิฎกถ้าหากว่าประชาชนของเรานิยมการถวายพระไตรปิฎกแต่ละที่แต่ละแห่งเราก็จะเห็นว่าเวลาถวายพระไตรปิฎกไปแล้วเรียกว่าเตารีดถวายพระไตรปิฎกเป็นโต้ไปแต่การที่จะนำมาสาธยายการที่จะนำมาอ่านมาทบทวนนั้นมีน้อยวัดยางกวงได้จัดพิธีสาธยายพระไตรปิฎกการสาธยายพระไตรปิฎกนั้นดังที่ทราบจากรายงานก็จะเป็นการสาธยายที่เป็นภาษาบาลีภาษามคธจากนั้นก็จะเป็นการสาธยายภาษาไทยเมื่อสาธยายแล้วก็จะมีผู้รู้ท่านอธิบายให้เกิดความเข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้นและการจัดสาธยายพระไตรปิฎกในครั้งนี้นั้นจุดประสงค์ก็เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเริ่มต้นเนื่องในโอกาสวันมาฆบูชาคือวันนี้ที่มีความสำคัญแล้วนอกจากนั้นก็เป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่เจริญพระชนมพรรษา6 รอบในปีนี้ถวายเป็นพระราชกุศลอุทิศถวายแด่พระยามังลายสมเด็จพระกษัตริย์ผู้สร้างเมืองเชียงใหม่ก็ขออนุโมทนาชื่นชมกับท่านพระครูประหลัดธีรวัฒน์ญาณสิทธิเวทีและพระภิกษุสามเณรญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่เข้าร่วมโครงการนี้ผู้ที่ร่วมสาธยายจะได้ทั้งความรู้ความเข้าใจได้สติได้ปัญญาและก็ได้สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลก็ขออานิสงส์ผลบุญเกิดจากการสาธยายพระไตรปิฎกให้ทุกท่านทุกคนจงเจริญงอกงามในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจงเจริญงอกงามในวิถีชีวิตหน้าที่การงานมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็สมความตั้งใจขอโอกาสได้เปิดโครงการสาธยายพระไตรปิฎกณวัดยางกวงณโอกาสบัดนี้สาธุสาธุสาธุต่อไปพุทธบริษัททุกคนทุกท่านเปิดหนังสือพระไตรปิฎกไปที่หน้า23พวกเราทุกคนจะสาธยายพระไตรปิฎกบทโอวาทปาติโมกขกถาโดยพร้อมเพรียงกันที่หน้า23อันธรรมยังบุตรสาภควะโตปุปภากนามาการกโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขันติปรมังตโปติติฆาขันติเกิดความอดกลั้นกิเลสอย่างยิ่งนิพพานังปรมังวัฏันติพุทธาโพโรทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่งนาหิปะคาจิโตปะโรปะคาติผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่เชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสัมมโนโหติกรังวิเหทยันโตผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่เชื่อว่าเป็นสมณะเลยสัพพะปาปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสุปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมสัจจิตาปริโยทัปปนังการทำราจิตของตนให้เอารองเอตังพุทธานาสาสนังอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายอโนปวาโทอโนปคาโตการไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายปาติโมกข์เทสังวังวโรการสำรวมในพระปาติโมกข์มาตัญญูตาจะพัตตัจเมงความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคปันตัญจาสยนาสนังการนอนการนั่งในที่อันสงัดอาทิจิตเตจะอาโยโคความมั่นประกอบในอาทิจิตเอตังพุทธานาสาสนังเตทำหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายภาวะตุสัพพมังคลาราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภาวันตุเตภาวะตุสัพพมังคลาราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสทิภาวันตุเตภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภาวันตุเตต่อไปขอเราท่านทั้งหลายได้พร้อมใจการเจริญสมาธิภาวนาพอสมควรแก่เวลาเพื่อลำลึกถึงคุณแห่งพระรัตนตรัยลำลึกถึงหลักโอวาทพระปาติโมกข์ที่ได้พร้อมกันสาธยายในเบื้องต้นเป็นอาทิและจะได้พร้อมใจกันอธิษฐานแผ่เมตตาจิตตะเวียนประทักษิณโดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อโดยพร้อมเพียงกันขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขปราศจากความทุกข์ไม่มีเวร
ไม่มี ไม่มีภัย ไม่มีภัย ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผ บุ ล ญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมการงานกันทั้งหลาย คนไปร่วมการงานการทั้งห ข ลา อย ให้ได้ในกุศลผลของฉัน ขอให้ได้ผล ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทว ขอ า ให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด สาธุการนี้ขอเจริญพรท่านรองนายกเทศบาลนครเชียงใหม่ ได้ประเคนวัตถุพยทานต่อหลวงพ่อผู้เป็นประธานสงฆ์พระเดชพระคุณหลวงพ่อประเทศสิงหวราจารย์ เจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พวกเราทุกคนให้น้อมโมทนาบุญร่วมกันวันนี้ทั้งทานศีลภาวนาในวันมาฆบูชาเนอสาธุจะได้ตั้งใจกราบคำลาพระรัตนตรัยและจะได้ร่วมกันเวียนประทับศีลบูชาคุณพระพุทธเจ้าที่องค์พระมหาเจดีย์พร้อมกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สายไฟเหรอ ขอกราบอาราธนาทั้งขอเรียนเชิญญาติโยมท่านผู้มีบุญทุกคนทุกท่าน ได้ตั้งแถวเรียงเรียงประทับศีลรอบองค์พระมหาเจดีย์จอมสิริปุรินามนามรั้วขอกราบอาราธนานิมนต์ เป็นตั้งแนวนอนไง ลูก ไป ไปหมุนอัตโนมัติอะไรนะหมุนอัตโนมัติ ไม่ ขอกราบพระศาพระศาสนาที่เข้าแถวในการ ต้องใช้ไวไฟวะ พระเจดีย์นะครับ ไม่หรอก ไม่หมดเลย เฮ้ยมีใครได้ก่อนไหมเพราะว่าไม่ทันแล้วเพราะว่า น้อง ต้องไม่มีใครอยู่ ท่านผู้ชมทุกท่านเรียนเรียนว่ามาพระพุทธเจ้านะครับ เป็นพระพุทธเจ้าพระมพุทธเจ้าและสังฆพุทธเจ้าในวันสำคัญของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้ากล่าวโอวาทปฏิโมกข์แด่ปัญจวัคคีย์ 1,250 รูปนะครับในวันนี้นะครับประเทศพระกล่าวพระสาพระสงฆ์สามเณรที่ทุกเป็นพระองค์เข้าแถวนะครับและเรียนเชิญบรรดาพี่น้องพระศรัทธาทุกท่านร่วมในการเรียนเทียนรอบพระเจดีย์นะครับ เจ้าหน้าที่เก็บหนังสือก่อนนะครับเจ้าหน้าที่ร่วม แล้วก็ไปตั้ง เจ้าหน้าที่เก็บหนังสือด้วยนะครับ ปิดเสียงไหม ปิดเสียงไหม ฮะปิดเสียงปิดเสียงปิดแล้วปิดแล้วแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะผมไปที่ไหนผมไปที่อย่าเพิ่งไปมาแล้วนี่มันขึ้นอะไรไม่รู้นี่ ขอกราบพระศากราบพระนาพระภิกษุสามเณรตั้งแถวนะครับเรียนเชิญบรรดาพี่น้องญาติโยมสาธุชนทุกท่านร่วมในการเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชานะครับพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบูชาคืออยู่เย็นเป็นสุขนี่มาก้าขึ้นก้าแม่นใครมาขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอายุ100 สาวกประสาทต่อไปนะครับเรียนเชิญทุกท่านครับพี่น้องศรัทธาทุกท่านเลยนะครับร่วมกันในการเวียนเทียนรอบพระเจดีย์นะครับอยู่เย็นเป็นสุขนี่มาก้าขึ้นก้าแม่นใครมา พวกเราตั้งแถวนะรวมกันเวียนประทับศีลในส่วนของการเปิด เอาใหม่เลยเดี๋ยว ข แป๊ อบ ง นึง กา แล้ว ร มันยัง สาธยายพระไตรปิฎก วะ ขอบคุณในการเวียนเทียนพระธาตุเจ้าจอมสรีบุรีนายหัวเห่านะครับ ร่วมกันเราเอาปีก่อนละสาธุนะแต่ว่าเวียนเตียนก่อนโมทนา กับผม โมทนาสาธุโมทนา
โมทนาบ้านวังหลวงเนอะสาธุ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 ขอบคุณสาธุสาธุลูกไปช่วยแดงดีว่านั่นได้ยังเดินประทับสิทธิ์เลยลูกนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะไปเลยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตมาไปเลยพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนอโตโรกเวโทอโนตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทธโอภะคะวะเตสวะคาโตภะคะวะตาธัมโมสังฆิติโกตังริโกหิปัสสิโกโอมนันนายโกปัจจัตตังเวทิตาโวเวนโยหิปิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสาเมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสโยคานิอัตถาปุริสปุคังลาเตสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชเรตรณิโยอนุตตรังปุญญาเจตังโลกัสสาเตสุนังคันตังสุมังคลังสุปภาโสเทตังสุกันโนสุโมหนโตจะโสเยมัจจาเลสุปทาเขนังกาเหกรรมังวาจานังปะทานเขนังปะทานเขนังมโนกรรมปะเนเทเตปะทานขีนังปะทาเขนังนิจัตวานารพันตะเพ
ลาทาเขเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพโพธานุภาเวนัสสะโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสัพพานุภาเวนัสสะโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆาโนภาเวนัสสะโสติภาวันตุเตอธิษฐามิธัมมังอธิษฐามิธัมมังอธิษฐามิสังฆังอธิษฐามิสังฆังอธิษฐามิพุทโธเมนาโถพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถสังโฆเมนาโถพระรัตนตรัยพระรัตนตรัยที่พึ่งเป็นที่พึ่งสรณะอันสูงสุดในชีวิตอันสูงสุดในชีวิตข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมบูชาขอน้อมบูชาอย่างยิ่งอย่างยิ่งซึ่งพระรัตนตรัยซึ่งพระรัตนตรัยด้วยสัจวาจานี้ด้วยสัจวาจาขอความเป็นมงคลขอความเป็นมงคลจงปรากฏมีจงปรากฏมีแก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายแก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายนับแต่นี้ไปนับแต่นี้ไปขอข้าพเจ้าขอข้าพเจ้าจงอย่าอดอย่าอยากจงอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครอย่าจนกว่าทำความดีทุกอย่างทำความดีทุกอย่างเพื่อให้ถึงซึ่งพระนิพพานเพื่อให้ถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ในชาติปัจจุบันนี้จงทุกประการเถิดจงทุกประการเถิดสาธุสาธุสาธุโนโมทาขออนุโมทนาญาติโยมท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมกันตั้งแต่อัญเชิญพระไตรปิฎกสาธยายพระไตรปิฎกมาจนถึงร่วมกันเวียนประทักษิณรอบองค์พระมหาธาตุเจดีย์พลังบุญที่พวกเราได้ร่วมกันในวันนี้จะมีอานุภาพที่ยิ่งใหญ่ต่อเมืองเชียงใหม่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอาตมาภาพสัญญาว่าจะตั้งใจสนองนามพระพุทธเจ้าอย่างเต็มกำลังโดยเฉพาะขับเคลื่อนพระธรรมพระวินัยตลอดจนถึงงานพระพุทธศาสนาทุกอย่างอันมีความสำคัญต่อหัวใจของมนุษยชาติเพื่อสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นแก่สังคมประเทศและโลกของเราใบนี้ให้ร่มเย็นเป็นสุขนั้นพระอาจารย์ขออนุโมทนากับลูกเนรทุกๆรูปขออนุโมทนากับญาติโยมภาครัฐเอกชนญาติโยมท่านทั้งหลายผู้มีส่วนทุกคนทุกท่านขออำนาจคุณพระรัตนตรัยได้คุ้มครองปกป้องรักษาญาติโยมของฉันทุกคนให้สุขกายให้สบายใจขอเหล่าเทพพยดาทั้งหลายผู้ได้มาแทรกซ้อนอนุโมทนาณสถานที่แห่งนี้ได้เมตตากรุณาสงเคราะห์ญาติโยมของฉันทุกคนให้มีความคล่องตัวให้เขาท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงทำอะไรปรารถนาสิ่งใดตั้งแต่เวลาวินาทีนี้ไปขอจงสำเร็จผล
ดังความสำเร็จทุกสิ่งทุกประการที่เกิดมีแก่วัดยางพวงตั้งแต่นี้ไปเถิดสาธุโอกาสที่ทางนำดอกไม้วางที่ทางนะขอบคุณครับพระสาธุดอกไม้วางโมทนานะลูกนะโมทนาญาติโยมทุกคนเอาผู้มีบุญเอาวางตรงนี้ญาติโยมเอาวางตรงพานแม่เมื่อไม่ถึงเห็นตัวเตี้ยไปหน่อยพี่น้องญาติโยมสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิสำเร็จจ้ากับพระเจ้าไพศาลพระธาตุเจ้าจอมศรีอายุพระบุตรจึงเป็นที่ไว้ในวันมาฆบูชานะครับในนามของพระเดชพระคุณเจ้านะครับพระปรพีรังวัดกาณสิทธิวาทีกำหนดพี่น้องท่านสาธุท่านที่มาร่วมในการเปิดโครงการนะครับพระเจ้าพิโดของวันนี้นะครับขอท่านเดินทางกลับบ้านกลับจองด้วยความสบายเลยและฮิตจะต้องต่อนะครับเดี๋ยวภาคค่ำมีสวดมนต์แล้วก็เวียนเทียนภาคค่ำญาติโยมผู้ปฏิบัติธรรมก็อยู่ต่อขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านกับเวลาภาคค่ำเราจะมีการเวียนถิ่นนะครับแล้วก็พระอุโบสถเราเพื่อความเป็นสิริมงคลอยู่เย็นเป็นสุขนิมาการขึ้นการแม่นขายมานขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงรวยและเฮงถ้าเป็นข้าราชการให้ได้2 ครั้งทุกปีนะครับถ้าเป็นคนเฒ่าคนแก่อายุ100 พรรษาถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายวันนึงยังแก่ๆนะครับเรียกว่าแสนกระป๋องนะครับเพื่ออยู่เย็นเป็นสุขนิมาการขึ้นการแม่นขายมานในวันมาฆบูชาแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าใจดีคือพระพุทธใจบริสุทธิ์คือพระธรรมใจงามก็คือพระสงฆ์นะครับขอบคุณทุกท่านครับในภาคค่ำนี้เรียนเชิญท่านพี่น้องว่างแล้วเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมในการเวียนเทียนกันต่อไปในวันมาฆบูชาอันนี้เป็นโครงการในการเปิดนะครับพระไตรปิฎกแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรานะครับครับขอบคุณโมทนาบรรดาพี่น้องญาติโยมสาธุชนทุกท่านเลยนะครับขอบคุณโมทนาว่าณโอกาสนี้ตัวเองนะครับก็ไม่ออกพูดถึงว่าเมื่อวัดดีสี่สงฆ์ดำรงศาสตร์ประชาราษฎร์เรื่องใสได้สรรเสริญพระสงฆ์ดีสี่ศาสตร์ราชจำเริญเมื่อนิยมชมชื่อนิยมกันวัดจะดีจะงามเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะวัดช่วยอบรมบ่มนิสัยถ้าวัดกับบ้านคู่กันคงไม่ใช่แต่วัดกับบ้านขาดกันเพราะนั้นเป็นวันบันไดบรรดาพี่น้องศรัทธาท่านใดต้องการเสร็จโยกเสร็จใจมีหวยนะครับพอละใบ2 ใบนะครับพวกกันเป็นโยกใจเป็นสิริมังคละในงานวันมาฆบูชานะครับแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและกล่าวโอวาทพระปฏิโมกข์และปัญจวัคคีย์ 1,250 โลกจึงเกิดเป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับบรรดาพี่น้องศรัทธาท่านใดก็ได้กินข้าวเที่ยงนะครับมีโรงทานอยู่นะครับโรงทานยังมีอยู่นะครับไม่วิ่งเข้างานถ้าบอกกินข้าวไปกินข้าวมาล้างครับผู้ปฏิบัติธรรมวัดยางตวงนะครับเวลา 18:30 นาทีพบกันณบริเวณขวบแก้วอารามของวัดยางตวงนะครับในภาคที่ 2ในการเวียนเทียนวันมาฆบูชานะครับ
ผู้ปฏิบัติธรรมวัดยางกวางทุกท่านนะครับเวลา6 โมงเกินนะครับหรือว่า 18:30 นาทีเอามาร่วมในการเรียนเทียนวันมาฆบูชากันต่อไปนะครับอามารับพี่น้องสถานท่านใดต้องการหวยนะครับซื้อผลไม้2 ไม้ก็ได้เลิกเอาเป็นพุทธบูชาในการเสี่ยงโชคเสี่ยงใจเนาะเสี่ยงโชคเสี่ยงใจอยู่เย็นเป็นสุขนี่มาที่คุณ728 ปีสรีเมืองเชียงใหม่พญามังรายมหาราชสร้างเมืองลพบุรีศรีนครเชียงใหม่เมื่อวันที่12 เมษายนพุทธศักราช1839นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เมืองเชียงใหม่มีอายุครบถึง728 ปีสรีเมืองเชียงใหม่สร้างเมื่อปีพ.ศ. 1839แน่ท่านก็1839นะครับโอ้โหพี่น้องสนาหลายเนื้อพี่น้องสนามาเชื่อกันผลไม้2 ใบแค่แม่ไม่ได้ทำแม่727อันนี้728มันเชียงใหม่เนาะเอา4949มีต่อสายเส้นนี้หลวงพี่เอาขึ้นบนเหรอไหนเนี่ยเส้นขาวขออนุโมทนาเนี่ยเหรอขึ้นไม่ได้อยู่แล้วไงผู้ปฏิธรรมของวัดเงินตัวพระบิดาหงส์เกิดนะครับมาพักวันเดือนของเจ้าอารามของวัดเงินตัวในการร่วมในการเวียนเทียนนะครับแห่งรอบ1ในงานวันมาฆบูชานะครับวันมาฆบูชาอยู่เย็นเป็นโชคนี้มาก้าคืนข้ามแม่ครับเอาเวียนเทียนตอนเย็นยังมีอยู่นะครับเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านเลยนะครับเนื่องจากวันมาฆบูชาของนะครับพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบูชาต่อไปวันนี้ขอบคุณทุกท่านในนามของพระเดชพระคุณเจ้าพระพุทธรัตน์ธีรวัฒน์ญาณสิทธิวาทีขอให้เราทนาขอบคุณบรรดาพี่น้องญาติโยมทุกท่านเลยนะครับถ้ามีเจ้าเกียรติก็ดีอย่างกับนอกนะไปดูภาพนี้เดี๋ยวจะยกปิดคืนนะพี่น้องศรัทธาท่านใดต้องการซื้อหวยนะครับสร้างเมืองเชียงใหม่ปีพ.ศ. 1839เมืองเชียงใหม่ครบ728 ปีนะครับในปีนี้นะครับสร้างเนี่ยวันพฤหัสที่12 เมษายนพุทธศักราช1839นะครับครบ728 ปีสรีเมืองเชียงใหม่นะครับครับประเด็นนะครับภาพแม่แรงยังมีอยู่นะครับภาพแม่แรงยังมีอยู่นะครับขอพี่น้องนะครับมาทำวัดเวียนร่วมในการเวียนเทียนครั้งหนึ่งนะครับขอรับเมาหัวขอบคุณข้าพเจ้าอย่างหัวหลวงแม่แรงอยู่ไปผมนะด้วยไหนผมว่าวัดพี่น้องของนะพี่น้องขอร่วมไปอู้งานไหว้หลวงมั่งกันไหนเนี่ยคนเนาะหน้าสถานการณ์เราของพวกทุศีนะครับพวกจัดการอยู่ว่าทางฟ้า5มาเป็นเจ้าหลวงอยู่พุ่นอะไรอย่างจากผู้บริหารเจ้าแข่งกันไอ้ฝ่ายรัฐบาลผมว่าภาษา435มูลนิธิถ้าเกิดว่าได้โจมตีเนาะขอบคุณมากโอ้โหสุดยอดนะครับที่พึ่งไม้เนี่ยต้องได้การอ่อนเล่นกันมาปูกันได้เลยเล่นท่านมาปูเก่งไวเนาะนี่ก็ข้างบนเราต้องเก็บนะข้างบนไม่ต้องเก็บเดี๋ยวเอามีหัวต่อไหมหัวต่อตัวนี้ไม่มีนี่หว่ามีหรือเปล่าตัวนี้เอาตัวนั้นไป
ต่อครับแดงเกือบสวยแล้ววายกว่านี้ได้ไหมเกือบสวยแล้ววายกว่านี้ได้ไหมวายกล้องกว่านี้ได้ไหมมันเกือบสวยแล้วมันขาดอะไรเงี้ยเจดีอ่ะ เห็นน้องสีเหลืองด้วยดีมากนะ โอ้มันช่วงสะท้อนเนี่ยงานยากอยู่เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วครับ โอ้ งานไปถึง2 ทุ่ม 3 ทุ่มเลยครับ ใช่แล้วนี่ตามคุณอ้ำอย่างเดียวเลย ใช่ครับ เป็นฟรีแลนซ์หรือทีมของคุณอ้ำ ผมเป็นฟรีแลนซ์ของเชียงใหม่เนี่ยครับ อ๋อเป็นฟรีแลนซ์เชียงใหม่ เขาเรียกไง อ๋อสัญญาณหายภาพสวยมากสัญญาณหายสัญญาณหายออกมาแล้วโอ้ยชอบมากเลยเนี่ยคัดพงหมดเห็นพงหน่อยนะปิวมันจะสวยมากนิดเดียวปิวอ่ะมันไม่ปิวอ่ะนิดมันแบบอุ้ยไหนๆก็สวยแล้วอยากเจาะอะไรบอกได้ครับอยากเจาะอะไรบอกได้โอ้ยงามแฮะ สวยแล้วเนี่ย กูติงอ่ะ ตึงกว่าพี่ถิ่นอีก พี่เนี่ยดูเงา ไม่พี่ต้องอย่างนี้ สวยว่ะ สวยถ้าเห็นไพ่อีกนิดนึงคือแบบโคตรสวย แสงสวยแล้วแต่ภาพมันมืด รออีกนิดนึง ถ้าเกิดแบบว่านี่ฟิวเนาะถ่ายไปถึง จินตนาการ จนมันจบงานแล้ว ไปใหญ่ 77 76โอ้โหห่างกันแค่นี้แล้วไพ่
แบบใช้ใครอ่ะใช้ผู้ใหญ่ใช้แขกเยอะไม่นะเดี๋ยวดูจังหวะแล้วก็ดูของแล้วเฟรมมีชอบมากเลยแดงเจอไป500กล้องเนี่ยทำไมมืดอย่างเงี้ยก็มันตีแสงคืนอ่ะนี่ที่เจอโอ้โหครับคนโอ้12นี่มันมีคูณ3อ่ะเสียดายมากไปเนี่ยเรียนวายสวยยังไงต้องใช้ของเรียนแดงช็อตขายสัมมเนรแดงขอบคุณครับสาธุเองครับนี่ช็อตขายสัมมเนรแดงโฟนนี้เท่เนาะไอโฟนเนี่ยดูกล้องก็สวยโคตรชัดเลยนะโอ้ภาพเป็นบุคคลยังได้เนาะสวยนะเดี๋ยวนี้ถ่ายนี่เวิร์กว่าหนูพี่เอาไปถ่ายเนาะ
เนี่ยจริง เขามี ชั่วโมงกว่า เขามีเลนส์วาย โคตรเท่อะ ดูดิ อุ้ยหล่อ จัด เลย องค์ประกอบได้งดงามมาก เหมือนนี้ต้องมีอ่างเปาแล้ว แม่ไปเอาตู้นุ่มๆไป จุ่มจิถึงใจไว้แค่นั้นเลย นี่คนนี้เนี่ยเราหายแล้ว ให้บน เจ้าภาพให้โบนัสเอง คนละ500 500ผมไม่ต้องคืนเลย ต้องมองหน้าละ ไม่มีคำพูดใดๆทั้งนั้น จากหน้าตาก็รู้ ว่า คือเยอะอะไรเลยมีก้นเหรอผ่านละโมเบิร์กอ่ะ สายตาดีแล้วเหรอ ได้การไว้บ้านให้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมีคนมายืนเอาขายคม เอาไปไว้ที่บ้านเลยพี่โย เดี๋ยวดูภาพเดินนะเดี๋ยวเห็นภาพเดิน ล่าสุดคนจ่ายตังค์ยังสวยแล้วครับ เดี๋ยวมันไปเลย เดี๋ยวไปบ้านฮะดีบอกลุงพลไปหาฮะ มีคนไปไหม ไม่เห็น ยังไม่ถึงเลยพี่ไม่ถึงหน้ากล้องเลย ในตำนานเขาเคยแสดงหนังเรื่องอะไรเพชรอาเซียนแหวนละมัน โอ้โหหลายเรื่องเนี่ย ไปคนนึง แล้วพี่ชาติอ่ะลองคนหาเลยมีเสียง อ้าว มีได้ไงรอ เป็นไง เทส ออก ไงอ่ะพี่ เสียงออก เสียงออกจมูกกัน เทส โอ้โหเข้ามาก่อนละ เทส สวัสดีครับเนี่ย เลยเขาคุมกดอยู่ก็คุมไม่ได้โผล่ เปิดเลย ปิดด้วยนะ เทส1 2 3 เสียงที่เราพูดออกมาเลยปิดดิถามว่าอาจารย์ดิสำหรับวิชาสะดุดรับซะด้วย เทสออกอยู่เลย มีโยมอยู่มั้ง เปิดดูนี่ไม่เห็นนะครับ พระครูครับ เสียงที่คุยออกอะครับก็ตรงไหนครับออกใช่ไหมพระอาจารย์คุยจากไหนคุยจากหน้าคอมครับจะคุยตรงหน้าคอมอ่ะ
เอาปิดยังไงอาจารย์เรือกำลังหาอยู่เนี่ยตอนนี้วันนี้ไม่สายพี่เสียบจากเนี่ยเสียบจากเขาเนี่ยมาจากไหนไม่มิเตอร์ครับไม่เสียงที่เอาจากเขาอ่ะฮะ แสดงว่าไม้ขาดไปตัวสองตัวเนี่ยที่นี่ปิดหมดนะ เขาปิดไมค์ เอาจากเขาอ่ะสายช่องไหน ตอนนี้เขาปิดไมค์ตรงนี้แล้วครับ แสดงว่าไม้ที่ลงน้ำเลย เช็คเอาหมดเลย นี่แหละลองเคาะโน้ตบุ๊กเราเสียงเราไหม มาครับ เสียงมาครับ นั่นแหละมันแสดงว่าเสียงนี้มันเข้าจากไมค์โน้ตบุ๊กอ่ะ ปิดเหรอ ไมค์แคมรานี่ไมค์อะไรเนี่ย ลองปิดไมค์โน้ตบุ๊กนี่หรอครับ แล้วต่อจากนี้เขาล่ะ นี่เหรอ เดสก์ท็อป อันนี้เหรอแคมเมร จากกล้องคาเมล่า ไม่อยากลดอะไร เสียงเพลง หายแล้วพี่ลองขอที่เสียบใหม่ได้ไหม ปกติมันจะไม่เข้านะสายที่ ขอแล้วเสียบใหม่ เขาจับที่เขาเข้าของเราอ่ะ นี่ไงไม่อินเลย
ครับเสียงแต่เขาไม่ มาเนาะอันนี้เสียงจากของเขาใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันครับตอนถอดอันนี้ครับ นี่เสียงยักษ์ไป อ้าวไม่ใช่แน่เพราะเขาโน้ตบุ๊กมันยังเข้าอยู่อ่ะ ลองเปลี่ยนไมค์อินเป็นอย่างอื่น ไม่อินใหม่นี่ลองเรียกดูอ่ะสปิเก็ตเอาเช็ค โฟน ฝนภาษา ถ้าเขาโน้ตบุ๊กเสียงเข้านี่แสดงว่าไม่ใช่ต้องไปปิดไมค์โน้ตบุ๊กอ่ะตอนนี้หรือเปล่า เดี๋ยวไมค์อินกดไปแล้วครับ เพราะโน้ตบุ๊กมันยังเข้าเลยนะ เราเข้าอยู่ครับ ต้องเล่น เข้าครับ เนี่ยต้องเลือกตัวนี้ว่ะต้องเลือกตัวที่เป็นไมค์อ่ะถ้าเขาโน้ตบุ๊กเสียงไม่เข้านี่โอเคเลยอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นแคปเจอร์ตอนนี้เราเริ่มแรกครับ เข้าอยู่ครับ ตัวนี้เรา นิววิน เข้าอยู่ คาเมล่ามันก็เป็นตัวนี้ตัวเดียวเสียงเอาแล้วอะไรหายไปละได้ไม่ได้มันก็เป็นตัวนี้ตัวเดียวอ่ะเนี่ย ลองเปลี่ยน หรือว่าเขาไม่ได้เปิด
ใหม่ครับ นี่ไม้นี่อ่ะอ๋อครับผม เราเข้าโน้ตบุ๊กเรา อ๋อคนไหน พอครับ เจ้าไหนเนี่ย มาที่ไปเมืองลงหัวเลย ไม่ใช่ถ้าว่ามันข้อนี่ไหนว่า ก็หมด อ้าวที่ทำไมเสียงที่เราคุยกันหน้าจอ เอาเข้าโน้ตบุ๊กละ ครับ อันนี้คือเสียงไอ้ถอดสายไหมนะครับ มันก็ยัง ต่อสายมาแล้ว เข้าอยู่ ครับ อันนี้คือถอดสายยังไม่ได้เสียบสายครับ แล้วเสียงมันเข้าครับ เราเชื่อมสาย ต้องเข้าไปใช้ทั้งในโน้ตบุ๊กได้ยังไงเอ่ยบอกอาจารย์แล้วอาจารย์ก็กำลังแก้อยู่อาจารย์ยังหาไม่เจอเลย นี่ ไม่ใช่ ได้ ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นไหม มาฮิตท็อปฮิต ใช่เหรอ ลอง ไม่ใช่ครับ เอาได้ไหม ไม่ใช่ครับ จา ไม่ น ได้ ได้ ครับ นะปรับได้นะ ก็ต้องมีเสียงสาย ไอ้นี่เราปิดมีพระไม่มีพอเปิด power ได้ ยัง ไหมเราเข้าโน้ตบุ๊กเรา เปิดอยู่นี่ เข้ามาหันไฟสักหน่อย ไม่เห็นมีไฟเลย อย่าบอกมันหลุด ไฟไม่เข้าดิ นั่นเนาะ ไฟ มันมี นี่ไงเข้าแล้วโอเค เนี่ยไฟเข้าดิ USB อยู่นั่นในถุงมีไหมเตาการ USB อ่ะ อย่างเราครับ นี่ของใคร เตาการ ของ USB เรา ในถุงมีไหมถุงโน้ตบุ๊กอ่ะ ไม่ลูกเสาก้านเหรอ เสาการ์ด USB มีไหม ถอดแล้วเสียบใหม่นี่ ถ้าเสียบไหม มี ครับ ถ้าเกิดเราเสียบเอาเตาการ USB เสียบเลย เสาก้าน USB นี่จบเลย โอ้การ์ด USB ไม่ได้เพราะว่าไม่พอ สายไม่พอ อ๋อก็อันที่ต่อนั่นน่ะมันมีอีกอันไม่มีที่มันต่อของใน USB อ่ะตัว USB อ๋อนี่เหรอ นี่ก็ได้ เตาการ USB เสียบ दुःखसमुदयं यम् अरिय सत्यं यायं तन्हा बोरोभविका नन्दिरा นี่ เก็บไม่ได้ไอ้ตัวนี่ไม่มี ก็ต่อนั่นเลยโห เกมอาจารย์เรียก ครับ เสียบเตาการ USB ยัง เก็บแล้วครับ เสียบแล้วนะครับ เสียบแล้วเอาสายเสียบนะมันจะมีปลายกับปลายกับอะไรอ่ะปลายกับไม้อ่ะ เสียบแล้ว ปลายกับหูฟังอะไรเนี่ย อ๋อมันต้องเสียบ2รูเหรอพี่ เสียงไมค์กับเสียงเพลงอ่ะ เรียบรูเดียว เอารูเดียว เรียกเอารูไม้อ่ะ อ๋อเรียกเอารูไมค์เสียบแล้วครับ เดี๋ยว
ปล่อยเขาก่อนปล่อยเขาก่อนมาแล้วเนี่ยตัวนี้सेयत्थिदं कामतण्हा भवतण्हा विभवतण्हा इदं कोपनभिक्खवे इदं कोपनभिक्खवे दुःखनिरोधम् अरियसत्यम् यो तस्सायैव तण्हाय अशेष विराग निरोध जागो पटिनिस्सग्गो मुक्तियनालयो इदं
भिक्खवे दुःखम् अरिय सत्यम् जातिपि दुःखा जरापि दुःखा व्याधिपि दुःखा मरणंपि दुःखम् अपि ये संपयोगो दुःखो पिये विपयोगो दुःखो यं पिच्छं नो लभति तं पि दुःखम् संखित्तेन पञ्चुपादानखन्धा दुःखा इदं खोपन भिक्खवे इदं खोपन भिक्खवे दुःखसमुदयं यम् अरिय सत्यम् यायं तण्हा पोनो भविका नन्दिरागसहगता तत्र तत्राभिनन्दिनी सेयत्थीदं कामतण्हा भवतण्हा विभवतण्हा इदं खोपन भिक्खवे इदं खोपन भिक्खवे दुःखनिरोधम् अरिय सत्यम् यो तस्सायेव तण्हाय अशेष विराग निरोध चागो पटिनिस्सग्गो मुक्ति अनालयो इदं
विपयोगो दुःखो यं पिच्छं नो लभति तंपि दुःखम् संखित्तेन पञ्चुपादानखन्धा दुःखा इदं खोपन भिक्खवे इदं खोपन भिक्खवे दुःखसमुदयं यम् अरिय सत्यम् यायं तण्हा पूर्णोद्भविका नन्दिरागसहगता तत्र तत्राभिनन्दिनी सेयत्थीदं कामतण्हा भवतण्हा विभवतण्हा इदं खोपन भिक्खवे इदं खोपन भिक्खवे दुःखनिरोधम् अरिय सत्यम् यो तस्सायेव तण्हाय अशेष विराग निरोध चागो पटिनिस्सग्गो मुक्ति अनालयो इदं खो इदं खोपन भिक्खवे दुःखम् अरिय सत्यम् जातिपि दुःखा जरापि दुःखा व्याधिपि दुःखा मरणंपि दुःखम् अप्पियेहि संपयोगो दुःखो पियेहि विपयोगो दुःखो यं पिच्छं नो लभति तंपि दुःखम् संखित्तेन पञ्चुपादानखन्धा दुःखा इदं खोपन भिक्खवे इदं खोपन भिक्खवे दुःखसमुदयं यम् अरिय सत्यम् यायं तण्हा पूर्णोद्भविका नन्दिरागसहगता तत्र तत्राभिनन्दिनी सेयत्थीदं कामतण्हा भवतण्हा विभवतण्हा इदं खोपन भिक्खवे
इदं खोपन भिक्खवे दुःखनिरोधम् अरियसत्यम् यो तस्सायेव तण्हाय अशेष विराग निरोध जागो पटिनिस्सग्गो मुक्ति अनालयो इदं खोपन भिक्खवे दुःखम् मरिय सत्यम् जातिपि दुःखा जरापि दुःखा व्याधिपि दुःखा मरणंपि दुःखम् अप्पियेहि संपयोगो दुःखो पियेहि विपयोगो दुःखो यं पिच्छं नो लभति तंपि दुःखम् संखित्ते पञ्चुपादानखन्धा दुःखा इदं खोपन भिक्खवे इदं खोपन भिक्खवे दुःखसमुदयं यम् अरिय सत्यम् यायं तण्हा पूर्णोद्भविका नन्दिरागसहगता तत्र तत्राभिनन्दिनी सेयत्थीदं कामतण्हा भवतण्हा विभवतण्हा इदं खोपन भिक्खवे
इदं खोपन भिक्षवे दुःखनिरोधम् अरियसत्यम् यो तस्सायेव तण्हाय अशेष विराग निरोध जागो पटिनिस्सग्गो मुक्ति अनालयो इदम् इदं खोपन भिक्षवे दुःखम् मरिय सत्यम् जातिपि दुःखा जरापि दुःखा व्याधिपि दुःखा मरणंपि दुःखम् अप्पियेहि संपयोगो दुःखो पियेहि विपयोगो दुःखो यं पिच्छं नो लभति तंपि दुःखम् संखित्तेन पञ्चुपादानखन्धा दुःखा इदं खोपन भिक्षवे इदं खोपन भिक्षवे दुःखसमुदयं यम् अरिय सत्यम् यायं तण्हा पोनो भविका नन्दिरागसहगता तत्र तत्राभिनन्दिनी सेयत्थीदं कामतण्हा भवतण्हा विभवतण्हा इदं खोपन भिक्षवे इदं खोपन भिक्षवे दुःखनिरोधम् अरिय सत्यम् यो तस्सायेव तण्हाय अशेष विराग निरोध जागो पटिनिस्सग्गो मुक्ति अनालयो इदम्
दुःखमरिय सत्यम् जातिपि दुःखा जरापि दुःखा व्याधिपि दुःखा मरणंपि दुःखम् अप्येहि संपयोगो दुःखो पियेहि विपयोगो दुःखो यं पिच्छं नो लभति तंपि दुःखम् संखित्तेन पञ्चुपादानखन्धा दुःखा इदं खोपन भिक्खवे इदं खोपन भिक्खवे दुःखसमुदयं यम् अरिय सत्यम् यायं तण्हा पूर्णोऽभ्यविका नन्दिरागसहगता तत्र तत्राभिनन्दिनी सेयत्थीदं कामतण्हा भवतण्हा विभवतण्हा इदं खोपन भिक्खवे इदं खोपन भिक्खवे दुःखनिरोधम् अरिय सत्यम् यो तस्सायेव तण्हाय अशेष विराग निरोध जागो पटिनिस्सग्गो मुक्ति अनालयो इदं इदं खोपन भिक्खवे दुःखं मरिय सत्यम् जातिपि दुःखा जरापि दुःखा व्याधिपि दुःखा मरणंपि दुःखम् अप्येहि संपयोगो दुःखो पियेहि विपयोगो दुःखो यं पिच्छं नो लभति तंपि दुःखम् संखित्तेन पञ्चुपादानखन्धा दुःखा इदं खोपन भिक्खवे इदं खोपन भिक्खवे दुःखसमुदयं यम् अरिय सत्यम् यायं तण्हा पूर्णोऽभ्यविका नन्दिरागसहगता
तत्र तत्राभिनन्दिनी सेयद्भीदम् कामतण्हा भवतण्हा विभवतण्हा इदं कोपनभिक्खवे इदं कोपनभिक्खवे दुःखनिरोधम् अरियसत्यम् यो तस्सायेव तण्हाय अशेष विराग निरोध जागो पटिनिस्सग्गो मुक्ति अनालयो इदम् इदं खोपनभिक्खवे दुःखं मरियसत्यम् जाति ญาติโยม जरा पितु วันนี้เป็นวันดี เชิญนะจ๊ะเอาขึ้นมาข้างบนเลยครับเอาขึ้นมาข้างบนเลยให้ญาติโยมจะนั่งต่อได้ลูกเนี่ยอาโยมสาธุดังๆ3 ครั้งสาธุสาธุสาธุวันนี้เป็นวันดี เป็นวันสำคัญทางด้านพระพุทธศาสนาแล้ววันนี้พวกเราจะได้ร่วมกันสาธยายพระไตรปิฎกด้วยซึ่งพวกเราทั้งหลายก็นั่งเลยนั่งเต็มเลยนี่สองแถวได้นั่งเลยนั่นน่ะนั่งเลยอย่าให้เหลือนั่งขึ้นไปนั่งแม่ครูขึ้นไปอีกคนจะได้นั่งต่อไปได้แล้วหนังสือมาให้พระอาจารย์ด้วยหนังสืออนุญาตนั่งห้ามเถียงนั่งหันละนั่งไปเถอะนี่มันจะได้ที่นั่งจะได้กว้างเอาโยมเชิญนั่งจ้ะเชิญนั่งเต็มเลยรอบเจดีย์เลยรอบเจดีย์เลยไม่เก๋เอาหนังสือในไล่แจกสิเอาเฉพาะข้างหน้านี้ก็พออันนี้เผื่อลูกเนนนั่นนะมาจ้ะในตู้พระไตรปิฎกหมดหรือยังเดี๋ยวใช้สวดมนต์ทำวัดเย็นก่อนสวดมนต์ทำวัดเย็นก่อนโยมพร้อมหรือยังจ๊ะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วทำใจให้ใสยิ้มสวยๆ
ถ้าใครบอกว่าเหนื่อยให้ดูพระอาจารย์เป็นต้นขณะนี้เวลา 18:48 นาทีพวกเราจะร่วมการสวดมนต์ทำวัดเย็นแล้วก็ร่วมกันสาธยายพระไตรปิฎกเนื่องในวันสำคัญทางด้านพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาเนาะนี่มานั่งใกล้ๆพระอาจารย์ก็ได้นี่นะพี่ชายขยับขึ้นไปเลยไม่ต้องห่วงจะเกินพระอาจารย์ขึ้นไปเลยคนจะได้มานั่งหลังเราได้นี่เผื่อจะได้เป็นเจ้าวาดเชิญจะเชิญโอ้ยลูกเล็กเด็กแดงมานั่งใกล้ๆลูกมาวันนี้วันอะไรโยมวันนี้วันอะไรไม่ใช่วันเสาร์หรอ วันมาฆบูชามีความสำคัญอะไรบ้างหนึ่งเงียบปิ้งหนึ่งพระสงฆ์มาประชุมกัน 1,250 รูปพระสงฆ์ทั้งหมดเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้นอะไรอีกเอาละได้ละใกล้จะได้รางวัลละมีการแสดงโอวาทปาติโมกข์อีก2 ข้อเมื่อกี้ซ้ำละไม่ได้นัดหมายเนี่ยเป็นวันอะไรเป็นวันเสาร์ไม่ใช่เป็นวันขึ้น15 ค่ำเดือนพระสงฆ์ทั้งหมดล้วนแต่เป็นพระอระถูกต้องแล้ว 1,150 รูปนั้นพระอะไรไม่ได้มา พระหมายไม่ได้มานะ บางคนมาถามพระอาจารย์เด็กเดี๋ยวนี้มันกวนเนาะเด็กเดี๋ยวนี้มันกวนนะญาติโยมท่านทั้งหลายจะชื่นอกชื่นใจนะโยมนะวันนี้พวกเราทุกคนได้สร้างบุญสร้างบารมีด้วยกันตั้งแต่ตอนเช้าโอ้ยพระอาจารย์ต้องขอบคุณนะลูกเนนวัดยางกวงเมื่อกี้เก้าอี้เต็มลานไปหมดเนาะลูกเนนก็ช่วยกันเต็มที่นะญาติโยมก็ช่วยกันเต็มที่ตอนนี้ลานวัดสะอาดพระอาจารย์ขอยกมือโมทนาสาธุนี่เขาเรียกว่ามีหลังบ้านดีเนาะนะแม่ครูหลังบ้านดีหมายความว่าลูกพระลูกเนนญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาดีนี่แหละเป็นบุญใหญ่เอาละพระอาจารย์จะเป็นผู้แทนของพวกเราทุกคนจุดธูปเทียนบูชาพระพวกเราอธิษฐานนะว่าตามพระอาจารย์พุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญญวันโตสังฆบูชามหาโพคาวโหติโรกนาถังอภิปูชยามิพุทธังอนันตังธัมมังจักวาลังสังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุจุดธูปจุดเทียนจะได้มีสติปัญญากันนะโยมนะพระอาจารย์เป็นผู้แทนพวกเรานะพวกเราอธิษฐานให้ดีล่ะโอ้ใครเอาใบสีมาสวยมากเลยนะโมทนาเดี๋ยวก่อนพวกเราทำวัดเย็นพร้อมกันมีหนังสือก็แบ่งกันนะโยมเอ้ยถ้าไม่มีพวกเราก็ตั้งจิตให้ดีนะ
กราบกราบกราบโยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆตัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสการเรหิยะถาระหังอโรปิเตหิอภิปูชยามาสาธุโนพันเตภะคะวาสุจิราปรินิพพุตโตเปปัจฉิมาชนะตานุกรรมปมานัสสาอิเมสการเรทุกขตาปันนาการะพุเตปฏิคันหาโตอัมหาหิตายาสุขายาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระสัมมาสัมพุทธัสสะตังโคปนาภะคะวันตังเอวะกัลยาโนเกติสัทโธอะโภคาโตเอเตเปโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลอาโนตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทธภะคะวะเตพุทธวรหันตวรตาเทโกนาเทโยโตโสทาภิยานาการุณาหิสัมมาคตโตโพเทสิโยสุชนะตังกัมมาลาวาสุโรวันธามหังตมรนังศิรสาชิเนนทางพุทโธโยสัพพปาเนนังสารนังเขปัฏฐามานุสเตทานังวันทาเมตังเสเรนะหังพุทธาสาหาสเมธาโสวาพุทธเมสาเมเกสโรพุทโธโทคะสักขาตาจาวิธาตาจาเหตัสเมพุทธาสาหังเนยเทเมสรีระ
เชเวตานเจทังวันทันโตหังจาเรสาเมโพธาเสวสุโพธิตังนาทิเมสรนังอัญญังโพธโธสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะวัฏโทสาสเนโพธังเมวันธรรมาเนนายังปนปัสสตังเอธาสัพเพเปอันตรายาเมมะเหสงสเตชะสากายเยวะเจตัสสาวาโพเทกุกัมมังปะกาตังมายายังโพธปฏิคันหาตุอาชยันตังกาลันตะเลสังวาริตงวะโพเทสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันเทเอหิปัสสิโกโอปานายโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินเฮเตสวาคาตาตาเทโคนายโยขาวเสนาสายโยโยมาคาปากาปริยานธรรมโมกุโลกปตนาตถาธาริธาเลว่าพาปาเนนังสารนังเขมะโมตตมังโทเตยาโนสเตธาวันธาเมตังเสเรนะหังธรรมาสาหาสเมธาโสวะธรรมโมเมสาเมเกสโรธรรมโมทกจาเวทาตาจาเหตัสเมธรรมาสาหังเนยเทเมสเรระเชเวตันเจทังวันทันโตหังจาเรสาเมธรรมเสวสุธรรมตังนาเทเมสารนาอัญญังธรรมโมเมสารนาวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะวัตตายสาธุสาสเนธรรมังเมวันธรรมาเนนายปนเอธาสัพเพเปอันตรายาเมมะเหสงสเตชะสากายนาวาจยวะเจตัสสาวาธรรมเมกุกัมมังยังธรรมโมปฏิคันหาตุอาชยันตังกาลันตะเลสังวาริตุงวะธรรมเมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอโชปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามเมจิปเตปันโนภะคะวะโตสายาเดินทางจัตตาเรโปเรสโยคาเนอาดาโปเรสโปคาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทังโยอัญชเลกรณิโยอาโนตารังปุญญังโลกัสสะเตสัทธัมมัชโชสุปเตปเตคุณาเทโยโตโยธรรมเพ็ญโทอริยปุคคารสังฆเสโทศีลาธิธรรมปวาราโตวันธรรมหังตัมมาริยานาคานังสุสุธาสังโฆโยสัพพปาเนนังสารนังเขมะโมตตมังตาเตยาโนสเตนทานังวันเมตตังเสเรนะหังสังฆาสาหะสมเมธาโสวาสังโฆเมสะเมกิสโรสังโฆโดคะสักขันตาจาเวนันตาจาเอตัสสะเมสังฆาสังนิยานเทเมเวตัญเจทังวันทันโตหังยะเรสาเมสังฆาโสปฏิปันนาตังนาทิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวาลังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตไตสัทโธสาสเนสังฆังเมวันธรรมะเนนายังปนยังปัสสุตังเอ็นทาสัพเพเปอันตรายาเมมเหสงชัสสะกายเยนวาจายาวาเจตัสสาวาสังเคกุกัมมังปะกตังมายายังสังโฆปฏิคันหาตุอัจฉยันตังกาลันตะเลสังวริตงวาสังเคนั่งให้สบายกายสบายใจสบายต่อไปใครที่มีหนังสือเล่มเหลืองนี่เรียกว่าหนังสือสาธยายพระไตรปิฎกไม่รู้ว่าในตู้หมดหรือยังลูก70ใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหมชานนท์ในตู้พระไตรปิฎกหมดแล้วนะที่เป็นหนังสือเล่มเหลืองแบบเนี้ยคุณโยมท่านทั้งหลายถ้ามีหนังสือพระไตรปิฎกนะเราช่วยกันนะอ่านด้วยกันแต่ก่อนที่พวกเราทุกคนจะสาธยายตั้งใจฟังพระอาจารย์ก่อนบัดนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับนั่งอยู่เบื้องหน้าของพวกเราเห็นไหมเห็นไหมจ๊ะเห็นไหมว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์แท้ๆนะประทับนั่งอยู่เบื้องหน้าของพวกเราพระวรกายท่านสีอะไรพระอุปคุตหรือเปล่าองค์นั้นพระพุทธเจ้านะไม่ใช่พระอุปคุต เมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานพระอานนท์พุทธอุปถากก็ทูลถามพันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้าเมื่อพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วท่านจะให้ใครขึ้นมาเป็นศาสดาจะมอบหมายหน้าที่นี้ให้กับใครที่มีคุณสมบัติจะเป็นศาสดาแทนพระองค์ได้พระองค์ก็ทรงมีพุทธดีกาแสดงตอบแก่พระอานนท์เถระว่าดูก่อนอานนท์หลังจากเราดับขันธปรินิพพานไปแล้วธรรมก็ดีวินัยก็ดีจักเป็นศาสดาแทนเราตถาคตด้านซ้ายมือของพวกเราโยมที่พวกเราเก็บไว้ในตู้แล้วก็ปิดล็อกกุญแจแล้วกุญแจไปหายไหนก็ไม่รู้นั่นแหละบางที่ก็ปวกขึ้นหมดแล้วยังไม่ทันได้อ่านสักหน้าเลยเพราะฉะนั้นบัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราเสด็จประทับอยู่เบื้องหน้าแล้วพวกเราทุกคนควรทำอัญชลีให้สวยน้อมรำลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าคุณโยมท่านทั้งหลายยามที่เราทุกข์ในบัดนี้หรือที่ผ่านมาเราเอาอะไรเป็นสรณะเป็นที่พึ่งใครจะช่วยโยมนี่ใครหรือจะช่วยโยมได้ให้ปลดเปลื้องจากพันธนาการความทุกข์โยมเทพเจ้าตนใดหรือหมอผีคนใดหรือพระองค์ใดหรือเจ้าวาดว่ายังกวงหรือเปล่าจะช่วยได้ช่วยไม่ได้โยมพระอาจารย์ยังเอาตัวเองไม่รอดเลยเพราะฉะนั้นใครเล่าจะปลดเปลื้องความทุกข์ออกจากใจพวกเราได้ถ้าไม่ใช่ตัวของโยมเองเพราะฉะนั้นบัดนี้พวกเราทุกคนใจเนี่ยถึงพระพุทโธแล้วพระธัมโมแล้วพระสังโฆแล้วก็อย่าไปเสาะแสวงหาอะไรอีกเล่านี่ว่างๆก็มานี่ที่พาพวกเราเนี่ยนี่แหละพาพวกเราเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงเพราะนั้นอานิสงส์ของการสาธยายพระไตรปิฎกโยมตั้งใจฟังข้อนี้ให้ดีท่านบอกว่าเป็นการสร้างศรัทธาคือสร้างความเชื่อมั่นในคุณของพระรัตนตรัยกล่าวคือพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เปิดเผยสัจธรรมแก่มวลมนุษย์พระธรรมทำให้เข้าใจในสรรพสิ่งได้อย่างแท้จริงพระสงฆ์เป็นผู้ประพฤติดีประพฤติชอบตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านำคำสั่งสอนนั้นมาเผยแผ่แก่สาธุชนดังนั้นการสวดสาธยายจึงเป็นการเสริมสร้างพลังศรัทธาในพระพุทธศาสนาและน้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่ามากที่สุดสองเป็นการสร้างปัญญาคือสร้างสรรค์พลังทางปัญญาคุณโยมอะไรทำให้โยมรวยถ้าเราหมดปัญญาโยมรวยไม่ได้โยมรู้ไหมพระอาจารย์จะเอาเงินให้โยมเนี่ย1,000 ล้านวันนี้แต่ถ้าโยมไม่มีปัญญารักษาทรัพย์ไม่มีปัญญาหาทรัพย์ไม่มีปัญญาที่จะต่อยอดทรัพย์โยม1,000 ล้านมันอยู่กับโยมได้กี่ปีสุดท้ายก็กลับไปเป็นยาจกเหมือนเดิมแต่วันนี้ถ้าเรามีปัญญาโยมไม่มีสักสลึงเดียวโยมจะเป็นเศรษฐีได้เพราะปัญญานั่นแหละเป็นทรัพย์อันประเสริฐนั้นการที่เราคนมาสาธยายพระไตรปิฎกก็สร้างสรรค์พลังทางปัญญาทำให้เรารู้ว่าอะไรทำให้เราทุกข์อะไรทำให้เราสุขจะได้เดินเข้าหาได้อย่างถูกที่ถูกทางโยมสามเป็นการไล่ความขี้เกียจตัดความเห็นแก่ตัวเพราะในขณะที่กำลังสาธยายนั้นความเบื่อหน่ายง่วงนอนเกียจค้านก็จะหายไปเนาะตอนนี้ถ้าใครมีก็ไล่มันไปซะอีกไม่พอจะมีจิตใจที่แช่มชื่นเบิกบานฮึกเหิมอย่างน่าประหลาด
นี่สี่จิตสงบเป็นสมาธิเพราะในขณะที่สาธยายสำรวมใจแน่วแน่ไม่หวั่นไหวคลอนแคลนมีจิตใจจดจ่ออยู่กับสาธยายบทนั้นมีความระมัดระวังไม่ให้สวดผิดอักขระและประการสุดท้ายอานิสงส์ท่านกล่าวว่าได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพราะในขณะที่เราสาธยายนั้นเราย่อมเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญากล่าวคือมีกายวาจาเป็นปกติเนี่ยศีลเกิดละมีใจแน่วแน่นิ่งสงบสมาธิเกิดมีความรู้ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้านี่ปัญญาเกิดซึ่งเท่ากับว่าเป็นการได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติบูชาพระองค์ทรงมีพุทธิกาตรัสว่าผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรานั้นญาติโยมทั้งหลายบัดนี้พระผู้มีพระภาคประทับนั่งเบื้องหน้าเราขอเราทุกคนสงบกายวาจาใจยิ้มสวยๆใจเบิกบานแล้วก็พากันเปิดไปที่หน้า20ถ้าใครมีนะถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องหวั่นไหวไม่ต้องไปวุ่นวายฉันยังไม่มีไม่เป็นไรฟังไปก่อนฟังร่วมกันฟังไปก่อนถ้าใครที่มีบทสวดบทสาธยายเนาะพระไตรปิฎกก็เปิดเป็นหน้า20นะเปิดเป็นหน้า20เราจะร่วมกันอัญเชิญเทวดาพร้อมกันเนาะปกติพระเหนื่อยต้องมาอัญเชิญเทวดารูปเดียวแต่ตอนนี้พวกเรา100 กว่าคน100 กว่าชีวิตที่อยู่นี่จะร่วมกันอัญเชิญโดยพร้อมกันนะตั้งใจให้ดีสรัชชังสะเสนังสะพันธงนรินทางปาริตตานุภาโวสัทธารคโตเตภริตวานะเมตังสเมตาภทันตาอาวิคิตาจิตตาปริตตังพนันโตท่านผู้เจริญทั้งหลายผู้เพียรพร้อมด้วยเมตตาจงแผ่ไมตรีจิตด้วยคิดว่าขออานุภาพแห่งพระปริตรจงรักษาพระราชาผู้เป็นเจ้าแห่งนรชนพร้อมด้วยราชสมบัติพร้อมด้วยราชวงศ์พร้อมด้วยเหล่าเสนาอามาตย์แล้วอย่าได้มีจิตฟุ้งซ่านจงตั้งใจสวดพระปริตรเถิดสมันตาจักกวาเรสุอัตตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทังขออัญเชิญเทวดาในจักรวาลทั้งหลายโดยรอบมาสู่สถานที่นี้ขอเชิญฟังพระสัทธรรมของพระจอมมุนีอันชี้ทางสวรรค์และนิพพานสังเคกาเมจานุเปสิกรตะเตจันตริเควิมาเนเทมเปรเทจักขเมตรวันนักขะเนเคหะวัตุมิเขเตภูมิมาจยันตุเทวาชลัทธราวิสเมยัคขคันทัพพนาคาเตทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจจนังสาทโวเมสุนันโตขอเชิญเหล่าเทพเจ้าผู้สถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นกามภพก็ดีชั้นรูปภพก็ดีและภูมิมาเทวดาผู้สถิตอยู่ในวิมาน
บนยอดภูเขาในหุบผาในอากาศบนเกาะในแว่นแควนในบ้านในต้นพฤกษาในป่าชาติในเรือนและในไรนาก็ดีและยักษ์คนทานนาคผู้สถิตอยู่ในน้ำบนบกในที่ไม่ราบเรียบอันอยู่ในที่ใกล้เคียงก็ดีขอจงมาประชุมพร้อมกันในที่นี้ถ้อยคำใดเป็นของพระมหามุนีขอท่านสาธุชนทั้งหลายจงตั้งใจสดับถ้อยคำนั้นอ่านข้าพเจ้าจะกล่าวธรรมะสวรรณกาโลอายัมปทันตาดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายการนี้เป็นการฟังพระสัทธรรมธรรมะสวรรณกาโลอายัมปทันตาดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายการนี้เป็นการฟังพระสัทธรรมธรรมะสวรรณกาโลอายัมปทันตาดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายการนี้เป็นการฟังพระสัทธรรมนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพาหุงเวสรนังยันติปาภตานิวันนานิจาอารามารุขาเจตยานิมนุสาพยตัชิตามนุษย์เป็นอันมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้วก็ถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้างอารามและรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะเนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมาสัพพะทุกขาปมุจจตินั้นมิใช่สรณะอันเกษมเลยนั้นมิใช่สรณะอันสูงสุดเขาอาศัยสรณะนั้นแล้วย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทางปวงได้โยจะพุทธันจะธรรมันจะสังขันจะสรนังคโตจะตาริอริยสัจจานิสัมมัมปัญญายปัสสติส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้วเห็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสี่ด้วยปัญญาอันชอบทุกขังทุกขาสมุปาทานทุกขาสัจจะอติกัมมังอริยันจะทังคิกังมัคคังทุกขุปัสสมาคัมมังนังได้และหนทางมีองค์8อันประเสริฐเครื่องถือความระงับทุกข์เอตังโคสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมัง
เอตังสรณะมาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจเตนั่นแหละเป็นสรณะอันเกษมนั่นเป็นสรณะอันสูงสุดเข้าอาศัยสรณะนั้นแล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ขันติปรมังตโปติติฆาขันติคือความอดกลั้นนิมพานังปรมังวัฏันติพุทธาผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่งนาหิปภาชิโตปรูปคาติผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่เชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสัมมโนโหติปรังวิเหทยันโตผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่เชื่อว่าเป็นสรณะเลยสัพพะปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสุปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมสัจจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้เข้ารอบเอตังพุทธานาสาสนังทำสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายอโนปวาโทอโนปคาโตการไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายปาติโมกเขจะสังวโรการสำรวมในพระปาติโมกข์มันตัญยุนตาจะพาตัดสมิความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคปันตัญจะสยนาสนังการนอนการนั่งในที่อันสงัดอาทิจิตเตจะอาโยโคความมันประกอบในอาทิจิตเอตังบุตธานาสาสนันเตธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายอเนกชาติสังสารังสันทาเวสังอเนพิสังเมื่อเรายังไม่พบญาณได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสารอันเป็นอเนกชาติขาหาการังขเวสันโตโทขาชาติปุณปุนังแสวงหาอยู่ซึ่งนายช่างปลูกเรือนคือตัณหาผู้สร้างภพการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไปขาหาการกาทิโทสิปุณนาเคหังนากาหาสินี่แน่นายช่างปลูกเรือนเรารู้จักเจ้าเสียแล้วเจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไปสัมภาเตภาสุกาภักคาขาหาโกตังวิสังขตังโครงเรือนทั้งหมดของเจ้าเราหากเสียแล้วยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้วเวียสังขารคตังจิตตังตัณหานังขยามันชัคคาเต
จิตของเราถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไปมันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหาคือพระนิพพานยานทาหาเวปาตุภวันติธรรมาอาตาปิโนชายโตพระมนัสสะอาทัสสะกังขาวปยันติสัพพายะโตปัจฉานาติสเหตุธรรมังเมื่อใดแลธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พระผู้มีความเพียรเพ่งอยู่เมื่อนานความสงสัยทั้งปวงของพรามนั้นย่อมสิ้นไปเพราะมารู้แจ้งธรรมพร้อมทั้งเหตุยะตาหาเวปาตุภวันติธรรมาอาตาปิโนชยาโตพระมนัสสะเวทุกังขาวปยันติสัพพายะโตขยังปัจเจยานังอเวทีเมื่อใดแลธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พระผู้มีความเพียรเพ่งอยู่เมื่อนั้นความสงสัยทั้งปวงของพรามนั้นย่อมสิ้นไปเพราะได้รู้ความสิ้นไปแห่งปัจจัยทั้งหลายยะถาหาเวปาตุภวันติธรรมาอาตาปิโนชายโตพระมนัสสะวิทูปยังติทัตติมารเสนังสุโรวาโอภาสยมันตลิขันติเมื่อใดแลธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พระผู้มีความเพียรเพ่งอยู่รามนั้นย่อมกำจัดมารและเสนาเสียได้โดดพระอาทิตย์อุทัยกำจัดมืดทำอากาศให้สว่างฉะนั้นอันดาโคบะกวาราชกะเฮยธาพิรันตังวิหาริตวาเยนะกะปิลวัตถุเตนะจาริกังปะกาเมครานนานราผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนากงราชครึกตามพระอัธยาศัยแล้วได้เสด็จจาริกไปทางกรุงกบิลพัสอานุปุมเพนะจาริกังจรมาโนเยนะกะปิลวัตถุตถาวสรีเสด็จจาริกไปโดยลำดับจนถึงกรุงกบิลพัสตาตระสุทังภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงนิโคทาราเมทราบว่าพระองค์ประทับอยู่ณนิโคทารามกรุงกบิลพัสแคว้นสักกะคลานเวลาเช้าทรงอันตรวาสกแล้วถือบาทและจีวรเสด็จไปยังพระนิเวศพระเจ้าสุโธทนาสากยะประทับนั่งนาพุทธอาทิได้ปูลาดไว้ขณะนั้นพระเทวีมารดาพระราหุลกุมารได้ทรงมีพระสวนีว่าแน่ราหุล
สมณะนั้นเป็นบิดาของเจ้าเจ้าจงไปทูลขอทรัพย์มรดกเถิดพระราหุลกุมารจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคประทับยืนหน้าเบื้องพระภาคพรามกราบทูลว่าข้าแต่พระสมณะพระชายาของพระองค์เป็นสุขพระผู้มีพระภาคได้เสด็จลุกจากอาสนะแล้วเสด็จกลับไปพระกุมารก็เสด็จติดตามไปเบื้องพระดังพรางกราบทูลขอว่าพระสมณะได้โปรดประทานทรัพย์มรดกแก่หม่อมฉันพระสมณะได้โปรดประทานทรัพย์มรดกแก่หม่อมฉันลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสเรียกท่านพระสารีบุตรมารับสั่งว่าสารีบุตรถ้าอย่างนั้นเธอจงให้ลาหุลกุมารบรรพชาเถิดท่านพระสารีบุตรทูลถามว่าข้าพระองค์จะให้ราหุลกุมารบรรพชาอย่างไรพระพุทธเจ้าข้าครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมมีคาถาเพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุแล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตการบรรพชาเป็นสามเณรด้วยไตรสรณคมภิกษุทั้งหลายก็แลภิกษุพึงให้กุลบุตรบรรพชาอย่างนี้ในเบื้องต้นเพิ่งให้กุลบุตรผู้มุ่งบรรพชาปรงผมและหนวดให้คลองผ้ากาสายาให้ห่มผ้าเฉวียงบ่าข้างหนึ่งให้กราบเท้าภิกษุทั้งหลายให้นั่งกระโยงให้ประนมมือแล้วสั่งว่าเธอจงกล่าวอย่างนี้แล้วให้ว่าสรณคมดังนี้ข้าพระเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะข้าพระเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นสรณะข้าพระเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นสรณะแม้ครั้งที่สองข้าพระเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะแม้ครั้งที่สองข้าพระเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นสรณะแม้ครั้งที่สามข้าพระเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นสรณะแม้ครั้งที่สามข้าพระเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะแม้ครั้งที่สามข้าพระเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นสรณะแม้ครั้งที่สามข้าพระเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นสรณะภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตการบรรพชาเป็นสามเณรด้วยไตรสรณคมเหล่านี้ลำดับนั้นท่านพระสารีบุตรได้ให้พระลาหุลบรรพชาแล้วอันนี้เป็นส่วนของพระวินัยต่อไปพวกเราจะสาธยายพระสูตรท่านทั้งหลายจะเห็นว่าพระวินัยเนี่ยกล่าวถึงพระพุทธองค์ทรงมีขนบธรรมเนียมระเบียบประเพณีไม่ว่าจะเป็นการบวชหรือว่าศีลของภิกษุทั้งหลายทั้งปวง
สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่าวินัยถ้าเมื่อกี้พระอาจารย์ให้พวกเราว่าบาลีไปด้วยมันจะเข้าเลิกเข้าเดึกคือว่าให้พวกเราทุกคนนั้นได้ไปพร้อมๆกันนะเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายนะต่อไปใครที่มีหนังสือสาธยายให้เปิดนะไปหน้า85ให้พวกเราทุกคนเปิดไปหน้า85อันนี้จะเป็นพระสูตรสนุกมากนะพวกเราทุกคนนะพร้อมกันนะ ข้าพระเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณจาริกบรรพตเขตเมืองจาริกาสมัยนั้นท่านพระเมขิยะเป็นอุปถาของพระผู้มีพระภาคครั้งนั้นแลท่านพระเมขิยะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายอภิวาทแล้วยืนอยู่หน้าที่สมควรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ปรารถนาจะเข้าไปยังชันตุคามเพื่อบิณฑบาตพระผู้มีพระภาคตรัสว่าเมขิยะจงกำหนดเวลาที่สมควรณบัดนี้เถิดครั้งนั้นในเวลาเช้าท่านพระเมขิยะครองอันตรวาสกถือบาทและจีวรเข้าไปยังชันตุคามเพื่อบิณฑบาตกราบจากบิณฑบาตหลังจากฉันอาหารเสร็จแล้วเดินไปตามฝั่งแม่น้ำกิมิกาลาขณะที่เที่ยวเดินพักผ่อนอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำกิมิกาลานั้นได้เห็นป่ามะม่วงที่งดงามน่ารื่นรมจึงมีความคิดดังนี้ว่าป่ามะม่วงนี้ช่างงดงามน่ารื่นรมจริงเหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรสำหรับกุลบุตรผู้ต้องการบำเพ็ญเพียรโดยแท้ถ้าพระผู้มีพระภาคทรงอนุญาตเราจะกลับมาบำเพ็ญเพียรในป่ามะม่วงนี้ต่อมาท่านพระเมขิยะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายอภิวาทแล้วนั่งหน้าที่สมควรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานวโรกาสเมื่อเช้านี้ข้าพระองค์ครองอันตรวาสกถือบาทและจีวรเข้าไปยังชันตุคามเพื่อบิณฑบาตกราบจากบิณฑบาตหลังจากฉันอาหารเสร็จแล้วเดินไปตามฝั่งแม่น้ำกิมิกาลาขณะที่เที่ยวเดินพักผ่อนอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำกิมิกาลานั้นได้เห็นป่ามะม่วงที่งดงามน่ารื่นรมจึงมีความคิดดังนี้ว่าป่ามะม่วงนี้ช่างงดงามน่ารื่นรมจริงเหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรสำหรับกุลบุตรผู้ต้องการบำเพ็ญเพียรโดยแท้
ถ้าพระผู้มีพระภาคทรงอนุญาตเราจะกลับมาบำเพ็ญเพียรในป่ามะม่วงนี้ถ้าพระผู้มีพระภาคทรงอนุญาตข้าพระองค์จะกลับไปบำเพ็ญเพียรในป่ามะม่วงนั้นพระพุทธเจ้าข้าเมื่อนานท่านพระเมขิยากราบทูลอย่างนี้แล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับท่านดังนี้ว่าเมขิยาเราอยู่คนเดียวเธอจงรอจนกว่าภิกษุรูปอื่นจะมาแม้ครั้งที่สองท่านพระเมขิยากราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคไม่ทรงมีกิจที่จะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปอีกทางไม่มีการสั่งสมกิจที่ทำแล้วส่วนข้าพระองค์ยังมีกิจที่จะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปอีกทั้งอย่างต้องสั่งสมกิจที่ทำแล้วถ้าพระผู้มีพระภาคทรงอนุญาตข้าพระองค์จะกลับไปบำเพ็ญเพียรในป่ามะม่วงนั้นพระพุทธเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าเมขิยาเราอยู่คนเดียวเธอจงรอจนกว่าภิกษุรูปอื่นจะมาแม้ครั้งที่สามท่านพระเมขิยาก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคไม่ทรงมีกิจที่จะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปอีกทางไม่มีการสั่งสมกิจที่ทำแล้วส่วนข้าพระองค์ยังมีกิจที่จะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปอีกทั้งยังต้องสั่งสมกิจที่ทำแล้วถ้าพระผู้มีพระภาคทรงอนุญาตข้าพระองค์จะกลับไปบำเพ็ญเพียรในป่ามะม่วงนั้นพระพุทธเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าเมขิยาเมื่อเธอพูดว่าจะไปบำเพ็ญเพียรเราจะพึงว่าอะไรเธอจงกำหนดเวลาที่สมควรณบัดนี้เถิดลำดับนั้นท่านพระเมขิยาลุกจากที่นั่งถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคทำประทักษิณแล้วเข้าไปยังป่ามะม่วงนั้นอาศัยป่ามะม่วงนั้นนั่งพักกลางวันอยู่หน้าโคนไม้มะม่วงต้นหนึ่งเมื่อท่านพักอยู่ในป่ามะม่วงนั้นบาปอกุศลวิตก3 ประการคือกามวิตกความตรึกในทางกามพยาบาทวิตกความตรึกในทางพยาบาทวิหิงสาวิตกความตรึกในทางเบียดเบียนเกิดขึ้นโดยมาครั้นนั้นแลท่านพระเมขิยาได้มีความคิดดังนี้ว่าน่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏเราออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยศรัทธาแท้ๆแต่กระนั้นก็ยังถูกบาปอกุศลวิตก3 ประการคือกามวิตกพ
พยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกรุมเร้าจิตได้ครานนานในเวลาเย็นทานพระเมขิยาก็ออกจากที่หลีกเล่นเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายอภิวาทแล้วนั่งหน้าที่สมควรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานวโรกาสเมื่อข้าพระองค์พักอยู่ในป่ามะม่วงนานบาปอกุศลวิตก3 ประการคือกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกเกิดขึ้นโดยมากข้าพระองค์จึงมีความคิดดังนี้ว่าน่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏเราออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยศรัทธาแท้ๆแต่กระนั้นก็ยังถูกบาปอกุศลวิตก3 ประการคือกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกรุมเร้าจิตได้พระผู้มีพระภาคตรัสว่าเมขิยาธรรม5 ประการย่อมเป็นไปเพื่อความแก่กล้าแห่งเจโตวิมุตติอย่างไม่แก่กล้าธรรม5 ประการอะไรบ้างคือ1ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดีนี้เป็นธรรมประการที่1ที่เป็นไปเพื่อความแก่กล้าแห่งเจโตวิมุตติยังไม่แก่กล้า2ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศีลสำรวมด้วยการสังวรในปาติโมกข์เพรียบพร้อมด้วยอาจาระและโคจระมีปกติเห็นภายในโทษแม้เล็กน้อยสมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายนี้เป็นธรรมประการที่2ที่เป็นไปเพื่อความแก่กล้าแห่งเจโตวิมุตติที่ยังไม่แก่กล้า3ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ได้กฐาเป็นเครื่องขัดเกลาอย่างยิ่งที่เป็นสัปปายะแห่งความเป็นไปของจิตเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายอย่างเดียวเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับเพื่อสงบระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพานคืออภิจักกถาเรื่องความมากน้อยสันตุทิกถาเรื่องความสันโดษปวิเวกถาเรื่องความสงัดอาสังสัคคถาเรื่องความไม่ครุกคีวิริยารัมภกถาเรื่องการปรารภความเพียรศีลกถาเรื่องศีลสมาธิกถาเรื่องสมาธิปัญญากถาเรื่องปัญญาวิมุตติกถาเรื่องวิมุตติวิมุตติญาณทัศนกถาเรื่องความรู้ความเห็นในวิมุตติความปรารถนาได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบากนี้เป็นธรรมประการที่3
ที่เป็นไปเพื่อความแก่กล้าแห่งเจโตวิมุตติที่ยังไม่แก่กล้าสี่ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ปรารภความเพียรเพื่อละอกุศลธรรมเพื่อให้กุศลธรรมเกิดมีความเข้มแข็งมีความบากบั่นมั่นคงไม่ทอดทุรนในกุศลธรรมทั้งหลายนี้เป็นธรรมประการที่สี่ที่เป็นไปเพื่อความแก่กล้าแห่งเจโตวิมุตติที่ยังไม่แก่กล้าห้าภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีปัญญาคือประกอบด้วยปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเห็นทั้งความเกิดและความดับเป็นอริยะชำแรกกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบนี่เป็นธรรมประการที่ห้าที่เป็นไปเพื่อความแก่กล้าแห่งเจโตวิมุตติที่ยังไม่แก่กล้าเมขิยาธรรมห้าประการนี้แลย่อมเป็นไปเพื่อความแก่กล้าแห่งเจโตวิมุตติที่ยังไม่แก่กล้าภิกษุผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดีพึงวางได้ข้อนี้คือจะเป็นผู้มีศีลสำรวมด้วยการสังวรปาติโมกข์เพียรพร้อมด้วยอาจาระและโคจรมีปกติเห็นภายในโทษแม้เล็กน้อยสมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายภิกษุผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดีพึงวางได้ข้อนี้คือจะเป็นผู้ได้กัดทางเป็นเครื่องขัดเกลาอย่างยิ่งที่เป็นสัพพยะแห่งความเป็นไปของจิตเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายอย่างเดียวเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับเพื่อสงบระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพานคืออาปิชฌกถาสันตุทิกถาปวิเวกกถาอาสังขกถาวิริยารัมภกถาศีลกถาสมาธิกถาปัญญากถาวิมุตติกถาวิมุตติญาณทัศนกถาตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบากภิกษุผู้มีเมตดีมีสหายดีมีเพื่อนดีพึงวางได้ข้อนี้คือจะเป็นผู้ปรารภความเพียรเพื่อละอกุศลธรรมเพื่อให้กุศลธรรมเกิดมีความเข้มแข็งมีความลำบากมากไม่ทอดทุรนในกุศลธรรมทั้งหลายภิกษุผู้มีเมตตาดีมีสหายดีมีเพื่อนดีพึงวางได้ข้อนี้คือจะเป็นผู้มีปัญญาคือประกอบด้วยปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเห็นทั้งความเกิดและความดับอันเป็นอริยชำแรกกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบเมขิยะ
ภิกษุนั้นดำรงอยู่ในธรรม5 ประการนี้แล้วเพิ่งเจริญธรรม4 ประการให้ยิ่งขึ้นไปอีกคือ1. เพิ่งเจริญอสุภะเพื่อละ2. เพิ่งเจริญเมตตาเพื่อละพยาบาท3. เพิ่งเจริญอานาปานสติเพื่อตัดวิตก4. เพิ่งเจริญอนิจจสัญญาเพื่อถอนอสมิมานะเมขิยาอนันตสัญญาย่อมปรากฏแก่ภิกษุผู้ได้อนิจจสัญญาภิกษุผู้ได้อนัตตสัญญาย่อมบรรลุนิพพานที่ถอนอสมิมานะได้ในปัจจุบันลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนั้นแล้วจึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่าวิตกที่หยาบและวิตกที่ละเอียดเป็นไปแล้วทำใจให้ฟุ้งซ่านบุคคลผู้มีจิตสับสนไม่รู้วิตกแห่งใจเหล่านี้ย่อมแล่นไปสู่ภพน้อยภพใหญ่ส่วนผู้ที่เพียรระวังมีสติอยู่เสมอรู้เท่าทันวิตกที่เกิดแก่จิตเหล่านี้ย่อมสำรวมระวังบุคคลผู้ตรัสรู้แล้วเท่านั้นย่อมละวิตกที่เป็นไปแล้วทำใจให้ฟุ้งซ่านได้โดยไม่เหลือต่อไปพวกเราทุกคนจะสาธยายพระอภิธรรมปิฎกตอนแรกพวกเราสาธยายพระวินัยเมื่อกี้สาธยายพระสูตรตันคือเรื่องเล่าโยมเห็นไหมเวลาเรามาสวดแบบนี้สาธยายแบบนี้นะขนลุกขนพองนะโยมนะเพราะว่าไม่ใช่แต่พวกเราที่ฟังเข้าใจแม้แต่เทพพยดาทั้งหมดนะที่ลงมาหาพวกเราตอนนี้ท่านก็เป่งสาธุการโมทนาไม่รู้จะโมทนาอย่างใดแล้วนะต่อไปพวกเราทุกคนจะสาธยายในส่วนของพระอภิธรรมปิฎกในเหตุนี้ขอบรรดาญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านได้เปิดไปที่หน้าพยายามเลือกอภิธรรมที่ญาติโยมจะเข้าใจเพราะศัพท์สำคัญ มีหลายบทด้วยกันพระอาจารย์พยายามเลือกบทที่ญาติโยมต่อไปเปิดไปหน้า142นะจ๊ะหน้า142ที่ทัศนเหตุติกะวิสัชอินทรีย์15ไม่มีเหตุต้องประหารด้วยโสดาปฏิมรรคและมรรคเบื้องบน3โทมนัสสินสีที่มีเหตุต้องประหารด้วยโสดาปฏิมรรคก็มีที่มีเหตุต้องประหารด้วยมรรคเบื้องบน3ก็มีเอ็นสี6ที่มีเหตุต้องประหารด้วยโสดาปฏิมรรคก็มีที่มีเหตุต้องประหารด้วยมรรคเบื้องบน3ก็มีที่ไม่มีเหตุต้องประหารด้วยโสดาปฏิมรรคและมรรคเบื้องบน3ก็มี
เอ็นเสเสพไม่เป็นเหตุให้ถึงปฏิสนธิโจติและนิพพานโทมานัสสินสีเป็นเหตุให้ถึงปฏิสนธิและจุติอานัญญาตัญญาสัมมาเมตินสีเป็นเหตุให้ถึงนิพพานอันเย็นสีที่เป็นเหตุให้ถึงนิพพานก็มีที่ไม่เป็นเหตุให้ถึงปฏิสนธิจุติและนิพพานก็มีเอ็นสีเก้าที่เป็นเหตุให้ถึงปฏิสนธิและจุติก็มีที่เป็นเหตุให้ถึงนิพพานก็มีเอ็นสีถึงปฏิสนธิจุติและนิพพานก็มีเอ็นเสเสพไม่เป็นของเสขาบุคคลและอาเสขาบุคคลเอ็นเสสองเป็นของเสขาบุคคลอัญญาตาวินสีเป็นของอาเสขาบุคคลเอ็นสีเก้าที่เป็นของเสขาบุคคลก็มีที่เป็นของอาเสขาบุคคลก็มีที่ไม่เป็นของเสขาบุคคลและอาเสขาบุคคลก็มีอภิธรรมนี่จะยากเพราะนั้นเลือกบทที่ญาติโยมท่านทั้งหลายเข้าใจอันนี้ขนาดเข้าใจนะโยมรู้หรือเปล่าอินทรีย์2อินทรีย์3เขาไม่ใช่นกอินทรีนะอย่าบอกให้ต่อไปพวกเราทุกคนเปิดไปหน้า179เพราะกระทำความเคารพในพระพุทธรัตนะผู้ทรงเป็นดังโอสถอันประเสริฐสูงสุดผู้ทรงเกื้อกูลแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายด้วยเดชแห่งพระพุทธเจ้าขออุปัฏพุทธทวารทั้งปวงจงพินาศไปขอให้ทุกข์ทั้งหลายของท่านจงสงบไปโดยสวัสดีเพราะกระทำความเคารพในพระธรรมรัตนะอันเป็นดังโอสถอันเป็นสูงสุดเข้าไปสงบความเร่าร้อนคือกิเลสเสียได้ด้วยเดชแห่งพระธรรมขอให้อุปัฏฐวะทั้งปวงจงพินาศไปขอให้ภัยทั้งหลายของท่านจงสงบไปโดยสวัสดีเพราะกระทำความเคารพในพระสังฆรัตนะผู้เป็นดังโอสถอันประเสริฐสูงสุดผู้ควรเพื่อสักการะที่เขานำมาบูชาควรเพื่อสักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับด้วยเดชแห่งพระสงฆ์ขอให้อุปัฏฐวะทั้งปวงจงพินาศไปขอให้โรคทั้งหลายของท่านจงสงบไปโดยสวัสดีขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายพูดถึงแล้วซึ่งทุกข์จงเป็นผู้นิราชทุกข์พูดถึงแล้วซึ่งภัยจงเป็นผู้ปลอดภัยพูดถึงแล้วซึ่งโศกจงเป็นผู้ไม่มีโศกและขอให้เทวดาทั้งปวงจงอนุญาตนาซึ่งบุญสมบัติอันเราทั้งหลายได้สร้างสมไว้แล้วด้วยเหตุมีการสวดพระปริตรเหล่านี้เพื่อความสำเร็จแห่งสมบัติทั้งปวง
ขอเทพพยดาทั้งหลายจงให้ทานด้วยศรัทธาจงรักษาศีลในการทั้งปวงจงเป็นผู้ยินดีในภาวนาถวยเทพที่มาชุมนุมกันแล้วขอเชิญกลับไปเถิดพระพุทธเจ้าทั้งปวงทรงถึงความมีพระกำลังได้แห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าและแห่งพระอรหันต์ทั้งหลายมีอยู่ด้วยเดชแห่งกำลังนั้นข้าพระเจ้าขอผูกมนต์คุ้มครองโดยประการทั้งปวงภวตัวสัมภมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสสัทธาภาวันโตเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันโตเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสติภาวันตุเตสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเป็นไงบ้างจ๊ะโยมม่วนก่อที่จริงก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะเป็นเรื่องที่มีอยู่แล้วแต่พวกเรามาทำให้ถูกคือถูกต้องคือญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลาย ธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีอยู่แล้วแต่ว่าเราทุกคนนั้นเพียงแค่นำมาขยายนำมาใช้ให้ถูกความเดี๋ยวนี้มีการตั้งกระทู้ถามกันขึ้นมาว่าระหว่างสวดมนต์กับระหว่างภาวนาเนี่ยอันไหนสำคัญทีนี้พอจะตั้งคำถามก็ต้องตั้งให้มันถูกอย่าไปตั้งไม่ถูกเพราะถ้าตั้งไม่ถูกก็จะตอบไม่ถูกหมายความว่ายังไงหมายความว่าบางคนถามว่าสวดมนต์สำคัญเหรอคนตอบก็เพราะมันมีสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าทีนี้เวลาถามก็ต้องถามว่าสวดมนต์มีความสำคัญยังไงมีความสำคัญยังไงอย่ามัวไปพะวงว่าสวดมนต์บุญน้อยบุญมากภาวนาบุญน้อยบุญมากไม่ใช่อย่างการที่พวกเราสวดมนต์เนี่ยเมื่อกี้บาลีพระอาจารย์ถามพวกเราบาลีกับคำภาษาไทยแตกต่างกันยังไงภาษาคือภาษาไม่ได้หมายความว่าสักกตวาพุทธรัตนังโอสัทธังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสานังบุตตเตเชนะจะศักดิ์สิทธิ์ไปกว่าด้วยการเคารพพระพุทธเจ้าขออำนาจของพระพุทธเจ้านี้จงเป็นโอสถให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้ปราศจากทุกข์นี่ก็พีตัวเดียวกันนะคะแต่นั้นเป็นภาษาบาลีนี่เป็นภาษาไทยแต่พวกเราทุกคนอาจจะติดกันไปว่าภาษาบาลีจะขลังกว่าส่วนใหญ่เราคิดแบบนี้แต่ที่จริงแล้วถ้าพวกเราทุกคนพิจารณาโดยแยบโยนการที่พวกเราสาธยายหรือพวกเราสวดมนต์ก็ตามนะที่พวกเราสวดกันอยู่
อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาบางคนเข้าใจคำแปลไม่เข้าใจคำแปลถามว่าเมื่อไม่เข้าใจคำแปลประโยชน์เกิดไหมเกิดแต่เกิดไม่เต็มที่เกิดในส่วนของสมถะรวมจิตแต่วิปัสสนารวมความรู้คือเราอาจจะคลายทุกข์ด้วยการรวมจิตเราได้หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหรือเอาจิตที่มันฟุ้งไปในทั้งหลายทั้งปวงเอามาอยู่กับจุดใดจุดหนึ่งนี่เขาเรียกรวมจิตแต่ถามว่าถอนความทุกข์ได้ไหมยังไม่ได้เพราะเรายังไม่เข้าใจทุกข์คืออะไรเหตุแห่งทุกข์คืออะไรและพวกเรายังไม่เข้าใจอริยสัจไม่เข้าใจมรรคหนทางแห่งการดับทุกข์เพราะนั้นการที่พวกเรามาสาธยายพระไตรปิฎกเนี่ยพวกเราอาจจะดูเป็นเรื่องใหม่สำหรับพวกเราแต่ที่จริงแล้วเป็นเรื่องที่เราทำกันอยู่แล้วเข้าใจไหมทำกันอยู่แล้วแต่พวกเราเพียงแค่ถนัดที่จะเอาไปใช้ในส่วนของการรวมจิตเป็นสมาธิเรียกว่าสมถะแต่อันนี้ที่พวกเรามาสาธยายมันจะเบี่ยงไปทางปัญญาแล้วเป็นวิปัสสนาอย่างเมื่อกี้พวกเราสาธยายเรื่องพระเมขียะเป็นไงมันไหมเรื่องราวเห็นไหมคือมันไม่น่าเบื่อนะบางทีโยมสวดไปเนี่ยสวดบทอื่นเนาะถ้าสวดบาลีโยมไม่รู้ข้างหน้าคืออะไรเขาถามอะไรพระพุทธเจ้าพูดโยมไม่รู้โยมก็เมื่อไหร่มันจะเสร็จสักทีใช่ไหมแต่พอพระเมขียะขึ้นเนี่ยพระไปป่ามะม่วงอะไรไงต่อไว้เนี่ยใช่ไหมแล้วพระพุทธเจ้าจะพูดอะไรต่อเนี่ยมันสาธยายไปด้วยแล้วมันได้ขบคิดปัญญาไปด้วยแล้วพระเมขียะเนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดาที่ไหนแล้วขอพระพุทธเจ้าทั้ง3 ครั้งพระอาจารย์ยังคิดต่อไปพุทธเจ้าจะด่าหรือเปล่าวะนี่ใช่ไหมใครคิดเหมือนพระอาจารย์บ้างท่านเนรไหนมาขอพระอาจารย์ไปเนี่ยนะถ้า3 รอบเนี่ยมึงโดนแน่ก็ยังคิดว่าพระพุทธเจ้าจะด่าพระเมขียะหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้พระอาจารย์คิดตลกอยู่ในใจพระพุทธเจ้าก็เธอบอกเธอจะไปบำเพ็ญเพียรนะพระพุทธเจ้าจะห้ามได้ยังไงอ่ะแต่พอเธอไปบำเพ็ญเพียรในที่ของเธอที่เธอบอกว่ามันสงบและปราศจากภิกษุไม่มีเพื่อนผู้บำเพ็ญด้วยอะไรเกิดขึ้นบาปอกุศล3 อย่างเกิดขึ้นเห็นไหมถ้าพวกเราไม่สาธยายพวกเราจะรู้หรอกุศลมีอะไรบ้างบาปอกุศล3 อย่างเกิดขึ้นที่สุดในนั้นมีความพยาบาทเห็นไหมนั่งอยู่คนเดียวระวังความคิดอยู่กับญาติมิตรระวังคำพูดอยู่คนเดียวคิดว่ามันจะสงบอยู่ไปอยู่มาโหเดี๋ยวจังคนนั้นเดี๋ยวจังคนนี้อีนั่นก็เงี้ยเฮาไอ้นั่นก็เงี้ยเฮาไม่หรอกเนี่ยมันอยู่คนเดียวอ่ะเนี่ยเห็นไหมเหมือนพระเมขียะไหมพระเมขียะโอ้สัจจันเนี่ยตอนอยู่กับพระพุทธเจ้าไม่เห็นเป็นเลยไปถามพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเกิดอัศจรรย์คือกระหม่อมเนี่ยไปอยู่ป่ามะม่วงคนเดียวแล้วบาปอกุศล3 อย่างมันเกิดขึ้นเห็นไหมพอเราสาธยายปัญญาเราก็เกิดด้วยเห็นไหมตอนพระสูตรก็ได้รู้เรื่องของตอนพระวินัยก็ได้รู้เรื่องของการบวชเนนเห็นไหมอะไรคือปฐมของการบวชเนนในพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบันพระราหุลและการจะบวชเนนเนี่ยมันต่างจากพระยังไงวิธีก็ต่างกันมากภาษาลีบุตรก็ถามว่าทำยังไงแล้วจะบวชยังไงพระพุทธเจ้าข้าขอพรพระพุทธเจ้าคำว่าขอพรเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าขอหน่อยไม่ใช่คำว่าขอพรเนี่ยแปลว่าขอให้พระองค์บอกมาจะให้ทำอะไรทำยังไงก็เธอจงให้บรรพชาด้วยการถือเอาไตรสรณคม3 อย่างพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังสังฆังสรณังทุติยมปิตติยมปิแม้ในครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3จึงสำเร็จเป็นสามเณรเห็นไหมแล้วพวกเรารู้หรือเปล่าว่าการบวชเนรเขาบวชยังไงเขาถืออะไรวันนี้พวกเรามารู้เห็นไหมวัดยางกวงของเราจะมีบวชสามเณรภาคฤดูร้อนในวันที่22 มีนาถึง31 มีนาเนี่ยพวกเราก็จะรู้แล้วว่าบวชเนรนี่เขาถือไตรสรณคมแต่เมื่อกี้ในส่วนของอภิธรรมอันนี้ยาก
ยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่งถ้าสำหรับคนเรียนอภิธรรมก็จะรู้เหตุปัจจโยรมณปัจจโยอธิปติปัจจโยเนี่ยปัจจัยของการเกิดความทุกข์ความคิดของเรามันไม่ใช่มีคิดอันนี้ในกุศลยังมีอกุศลในอกุศลยังมีกุศลเข้าไปอยู่เนี่ยเห็นไหมถ้าพวกเราไม่ได้เรียนอภิธรรมหรือว่าไม่ได้ทำกันจริงๆจังๆเราก็จะไม่เห็นจิตของเราจิตของเราบางทีข้างนอกมันฉาบฉวยคิดว่าดีแล้วแต่ข้างในเพื่อเป็นการโอ้อวดเห็นไหมข้างนอกมันสงบสงบมันควรเป็นกุศลนะแต่มันสงบเพื่อที่มายาเอาอวดเปิ้ลตอนคนหลายก็โทษเพราะบลับไอ้ที่นั่งอยู่คนเดียวก็งกมายาข้อนี้เป็นจิตข้างในนี่อภิธรรมจะกล่าวถึงข้อนี้ซึ่งมันลึกซึ้งเข้าไปการที่พวกเรามาสาธยายพระวินัยปิฎกนี่วางอยู่ตรงนั้นสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎกก็เพื่อรู้สิ่งเหล่านี้ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายบัดนี้พวกเราทุกคนถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งสรณะอันประเสริฐใครยังไม่ตื่นก็ขอให้ตื่นซะคือตื่นจากความหลับไหลตื่นจากความหลับไหลสิ่งที่จะช่วยเหลือญาติโยมได้จริงสิ่งที่จะเป็นที่พึ่งของญาติโยมได้จริงใจของโยมนะและใจโยมมันสว่างหรือยังตอนนี้ถ้ามันยังไม่สว่างมันก็เหมือนกับไฟฉายฐานไม่ดีมันไปในที่มืดดึงบัวครบเพราะมันส่องอย่างหันบัดทัดมันบัดชัดเจนเพราะนั้นปัญญาของเราสำคัญนะโยมทั้งหลายอันนี้เรามาทำปัญญาให้ดีเนาะนั้นต่อจากนี้ไปก่อนที่พวกเราทุกคนจะร่วมแผ่เมตตาเวียนเทียนอันนี้ก็เวลาปกตินะ2 ทุ่มกว่าไม่เกิน3 ทุ่มวันนี้วันมาฆะเนี่ยเนาะปกติถ้าเป็นวันพระธรรมดาพระอาจารย์จบที่2 ทุ่มแต่วันนี้วันมาฆะบูชาโยมจะรีบไปกินชาบูหมูกระทะที่ไหนเที่ยงคืนก็เกินไปเพราะลูกเนนสับประงกหลายรอบแล้วอุตส่าห์เปลี่ยนเวรให้ไปถ่ายรูปองค์นั้นองค์นี้มานั่งเอาอีกละสงสัยพระอินทร์เรียกเพราะนั้นญาติโยมทั้งหลายเดี๋ยวเราจะเจริญสมาธิพร้อมกันเนาะดีไหมโยมดีไหมจ๊ะนี่ฝรั่งเขามาดูด้วยนะเขาจะได้เห็นว่าโอ้คนไทยนี่เขาลวกอย่างใดนะจะได้เอามาอวดมาอ้างเขาได้ใช่ไหมถ้าไปมัวแต่อ้อนวอนขอร้องอายเพื่อนจะว่าเขาล้าสมัยใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไอน์สไตน์บอกไอน์สไตน์บิดาของนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมล่ะไอน์สไตน์ว่าไงศาสนาในโลกเนี่ยถ้าจะให้เลือกนะพระพุทธศาสนาใกล้กับวิทยาศาสตร์ที่สุดแต่แกก็ไม่ได้เลือกหรอกแกจะเอาศาสนาพุทธแต่แกแค่พูดว่าศาสนาพุทธใกล้กับวิทยาศาสตร์ที่สุดอันนั้นพวกเราทั้งหลายตื่นรู้เบิกบานตื่นรู้เบิกบานความสุขจึงจะเกิดขึ้นนั้นต่อไปพวกเราทุกคนมาเจริญพระกรรมฐานเจริญสมาธิภาวนาพร้อมกันเราก็จะได้ร่วมกันเวียนเทียนเนาะอันนี้ก็ถือว่าพวกเราเทศเสร็จแล้วนะโยมไม่ต้องมาถามว่าเอ้าวันมาฆะวัดยังกวงไม่มีเทศนี่ไงพวกเราเทศด้วยกันเนี่ยคอว่าจะแตกอยู่นะอันนี้คือเทศพร้อมกันเทศจบไปเรียบร้อยแล้วเทศตั้ง3 กันเนี่ยวินัยปิฎกสุตตันตปิฎกอภิธรรมปิฎกจบไปเรียบร้อยเพราะนั้นต่อไปพวกเรารวมใจเจริญสมาธิภาวนาว่าตามพระอาจารย์ขอให้จิตของข้าพเจ้าขอให้จิตของข้าพเจ้าดับสงบนิ่งอยู่ในพองหนอยุบหนออยู่ในพองหนอยุบหนอหายใจเข้าท้องพองหายใจเข้าท้องพองภาวนาว่าพองหนอภาวนาว่าพองหนอหายใจออกท้องยุบหายใจออกท้องยุบภาวนาว่ายุบหนอภาวนาว่ายุบหนอ3 หนและ 7 หน3 หนและ 7 100 หนและ 1,000 หน100 หนและ 1,000 หนด้วยความไม่ประมาทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด
อรหังพุทโธ อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน ท้าวเวสสุวรรณโน พุทโธอรหัง พุทโธอะระหัง กัมมัตโตเมตัง กัมมะโตเมตัง กัมมพันธนัง กัมมะพันธนัง ชีวิตตังให้ไปจุติ ชีวิตตังให้ไปจุติ ให้ทุกชีวิต ให้ทุกชีวิต ทุกจิตวิญญาณ ทุกจิตวิญญาณ จงไปผุดไปเกิด จงไปผุดไปเกิด ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากความทุกข์ ปราศจากความทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีภัย ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล บุญ ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมการงานกันทั้งหลาย คนเคยร่วมการงานกันทั้งหลาย ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เธอ ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เธอ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเอาหันหน้าไปหาคนข้างๆอนุโมทนาด้วยกันโมทนานะโมทนานะโมทนานะเนนโมทนานะโมทนานะหนูต่อไปพวกเราทุกคนก่อนที่จะเวียนเทียนพิธีไหนพี่อ้ำอยู่ไหนขอเจริญพรโยมพี่อธิชาติชุมนานนท์ในนามรัตนอุบาสกผู้ธนุบำรุงพระพุทธศาสนาจะได้มาอนุโมทนากับพวกเราด้วยเนาะอนุโมทนาในบุญใหญ่ของพวกเราทุกๆคนขอเจริญพรโยมพี่อ้ำอธิชาติชุมนานนท์แล้วก็เมื่ออนุโมทนาแล้วก็จะได้ร่วมกันเวียนเทียนตอนนี้เพิ่ง20:35โยมเด็กๆมารับทุนก่อนลูกมาเพื่อการบริหารเวลาที่ถูกหลักต่อแถวมาลูกมาโยมรู้หรือเปล่าว่าวัดยางกวงเรามีโครงการดีๆแจกทุนการศึกษาให้กับเด็กดื้อตลอดคือเด็กคนไหนมาสวดมนต์วัดยางกวงเนี่ยจะสวดเป็นไม่เป็นก็ได้20 บาทดูสิไม่รู้มันคุ้มหรือเปล่าทุกวันนี้ลูกไปเป็นเด็กดีนะลูกเพราะนั้นใครมีลูกมีหลานมาสวดมนต์กับพระอาจารย์ทุกวันนะนี่ไม่ใช่แจกแค่วันพระใหญ่นะแจกทุกวันใครมาสวดมนต์แจกทุกวันใช่ไหมครับบวชไหมบวชไหมครับไม่บวชหรอบวชไหมนี่มีทั้งลูกหญิงลูกชายลูกสาวขอบคุณนะลูกนะได้โมทนามีไหนอีกเด็กๆนั่นไงเสื้อสีชมพูไม่ใช่เด็กกับลูกมาแล้วมารับทุนบักกอกเนี่ยกันเนี่ยอันนี้มันเด็กโขงละหมดอายุการใช้งานนี่นางฟ้าตัวน้อยวันลำได้ไหมลูกลำเพลงอะไรดีคะลำเป็นพุทธบูชาสักเพลงไปลูกไปรอพี่อ้ำดีไหมพี่อ้ำในสีธีมเดียวกันเลยมาเพลงอะไรดีคุณแม่หนูลำเพลงอะไรได้ลำเพลงร้องไห้ไหมลูกลำเพลงอะไรได้คะลูกลำให้พี่อ้ำดูสิลูก
ผื่อจะได้เข้าวงการอ่ะเร็วๆเร็วๆตุดันแล้วเนี่ยอุตส่าห์เป็นตุได้มีกำลังใจโอ้โหวันนี้ไปรำอะไรมาคะไม่ได้รำสวยแต่รำเป็นด้วยเนี่ยรำเป็นใช่ไหมคุณแม่รำเพลงอะไรรำอธิษฐานมาเปิดเลยอ่ะลูกมานี่เดี๋ยวหลวงพ่อเป็นดีเจให้อมไม่ได้ช่วงนี้พระดีเจดังอยู่เดี๋ยวหลวงพ่อเป็นเจดีให้ลูกรำอะไรนะอธิษฐานรำอธิษฐานโยมร่วมกันดูรำก่อนเวียนเทียนโยมรำอธิษฐานเพลงอธิษฐานนะไหนลูกพานเหรอมายืนมานี่ลูกมาลำนี่น้อยนี่ลูกโอ้โหมาลูกมาลำวงกลางนี่เลยลูกกลางนี่เลยได้ไหมลำมือนะไม่ต้องมีพานก็ได้ใช่ไหมคะญาติโยมปรบมือเป็นกำลังใจให้หนูน้อยหน่อยอันนี้ลำเป็นพุทธบูชา
ปรบมือดังๆโอ้โหไม่น่าเชื่อพอสาธยายพระไตรปิฎกเทวดาลงมาเลยนะเนี่ยว่าเดี๋ยวลำเสร็จแล้วหายไปเลยนะเนี่ยพวกเราทุกคนพี่อ้ำได้มาโมทนากับพวกเราทั้งหลายเจริญพรโยมพี่พวกเราเสียงปรบมือให้พี่อ้ำอีกคำรบหนึ่งสวัสดีทุกท่านนะครับแล้วก็อนุโมทนาบุญในการร่วมสาธยายในวันนี้นะครับพอดีได้เรียนกับพระครูว่าอยากจะได้มีโอกาสเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับที่มาที่ไปของการสาธยายพระไตรปิฎกในครั้งนี้นะครับเพื่อที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านจะได้รู้ว่าจริงๆไม่ใช่แค่เป็นการมาสาธยายธรรมหรือว่าในการที่เราจะมาเล่าถึงพระไตรปิฎกแต่อยากให้เห็นถึงความเพียรอยากให้เห็นถึงอุปสรรคต่างๆอยากให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของท่านเจ้าอาวาสองค์นี้นะครับถึงตัวท่านจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ความมุ่งมั่นของท่านนี้ก็มีมากมายนะครับก็ต้องบอกว่ามีบางเรื่องที่อาจจะยังไม่เคยได้บอกกับแม่พี่น้องที่นี่นะครับว่าวัดเล็กๆสถานที่แห่งนี้ตั้งแต่พระครูฟุกเริ่มบูรณะตั้งแต่เรียกว่าจะเป็นวัดเกือบร้างเลยก็ว่าได้นะครับร้างทั้งผู้คนร้างทั้งศรัทธาแล้วก็มีปัญหาต่างๆที่เราได้ทราบข่าวกันไปทั่วประเทศแต่จากการที่พระครูได้ตั้งใจว่าพระครูอยากจะทำที่นี่ให้ได้เป็นที่พึ่งพาของผู้คนสิ่งที่เกิดขึ้นเล็กๆมุมเล็กๆต่อเนื่องเป็นจุดเล็กๆนะแต่ต่อเนื่องจนทำให้เรามีงานสาธยายพระไตรปิฎกในวันนี้เริ่มจากเมื่อสักประมาณ 5-6 เดือนที่แล้วนะครับก็จะมีงานที่พระครูบวงสรวงพระนเรศนะครับวันนั้นผมก็มีรุ่นน้องคนหนึ่งนะครับเขาก็จะเป็นบอดี้การ์ดคอยปกป้องดูแลผู้เรียกว่านักธุรกิจใหญ่ๆรวมถึงทำงานต่างประเทศด้วยความที่เป็นคนต่อสู้เก่งนะครับเรียนทหารมาตั้งแต่เด็กๆเขาก็จะเป็นคนที่มีความมุทะลุดุดันและมีอารมณ์โกรธเป็นที่ตั้งนะครับเป็นคนไม่ยอมใครนะครับไปไหนเขาต้องพกปืนไว้ด้วยตลอดมีใบพกปืนมีใบอนุญาตแล้วเขาก็บอกเขาเป็นคนไม่เข้าวัดเลยไม่แม้แต่จะฟังเทศฟังธรรมไปกับแฟนเดินเข้าวัดเขายืนนั่งรอที่รถเราไม่เคยสนใจเพราะเขาบอกเขาโตมาด้วยชีวิตที่ยากลำบากของเขาไม่ได้มองว่าการเข้าวัดจะช่วยอะไรเขาได้ไม่ได้ศรัทธาแล้วเขาก็บอกว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเขาทะเลาะกับแฟนเขาตั้งใจว่าเขาจะยิงทิ้งทั้งหมดนี่คือความตั้งใจของเขานะครับจนวันหนึ่งเขาได้มาทำบุญในวันนั้นนะครับวันที่มีการเทรูปหล่อพระนเรศวันนั้นพระครูก็ให้รูปหล่อพระนเรศผมมาทรงผนวดผมก็เลยมอบต่อให้น้องคนนี้นะครับเขาก็บอกว่าวันนั้นเขากลับไปเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องพกองค์พระนเรศไว้ติดตัวตลอดเวลาแล้วเราก็ได้บอกเขาถึงธรรมะบอกให้เขาฟังถึงการปฏิบัติณสถานที่แห่งนี้ณวัดยางกวงนี่แหละซึ่งเขาไม่เข้าใจตอนแรกเขาบอกว่าเขาไม่ได้สนใจและเขาไม่คิดว่าเขาจะทำตามเพราะเขาเป็นคนไม่ได้ฟังสิ่งที่ใครบอกง่ายๆนะครับแต่พอกลับไปเขาบอกว่าสิ่งที่อยู่ในหัวก็เริ่มทำวันละครั้งต่อมาเป็นว่าทุกวันจนผ่านไปอาทิตย์และ2 อาทิตย์หลังจากนั้นเชื่อไหมครับเขามีปัญหากับแฟนแล้วเขาตั้งใจเลยว่าเขาเนี่ยตั้งใจจะไปยิงทิ้งทั้งครอบครัวเขาบอกเลยว่าด้วยการบันดาลโทสะในครั้งนั้นด้วยการที่เป็นนักต่อสู้มีอาวุธแล้วก็สอนผู้คนมาเขาบอกว่าในเว็บนั้นสิ่งที่มันขาดสติคือเขาคิดว่าเขามีผู้คนมากมายที่เป็นศัตรูนะครับสิ่งที่เขาจะทำคือถ้ามีข่าวที่มีการฆ่ากันเยอะๆเขาจะทำได้มากกว่าเพราะเขามีทุกอย่างครบเขาไม่สนใจตอนนั้นเขามองว่าเมื่อทำฉันเจ็บเธอก็ต้องเจ็บณเวลานั้นเขาตั้งใจว่าเขาจะทำให้ฆ่าคนให้ได้มากที่สุดเตรียมอาวุธทุกอย่างเขาคิดแล้วตอนนั้นตั้งใจแล้วไม่มีสิ่งใดทัดทานได้แต่ในขณะนั้นสมาธิที่เพิ่งได้ฝึกมารวมกับถึงบุญกุศลเก่าที่เขาได้เคยทำเขาเดินผ่านรูปปั้นพระนเรศนะครับที่ให้ไว้แค่แวบหนึ่งเขาบอกสติมันเกิดขึ้นมาว่าจะทำจริงหรอจะทำจริงหรอ
สติแวบหนึ่งกับกุศลที่เขาได้เคยทำมาเป็นตัวดึงเขาเอาไว้ แล้วเขาก็บอกว่าถ้างั้นไม่ต้องคนอื่นก็ได้เขาไม่จัดการคนอื่นเขาขอจัดการคู่เขาก่อนเขาจะยิงทิ้งทั้งหมดทั้งครอบครัวพอจะเดินเข้าไปทำติดึงอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าเขาเอาปืนเนี่ยจ่อแล้วเอาปืนเข้าปากแล้วแต่ยิงทั้งแฟนยิงทั้งตัวเองตอนนั้นคือด้วยความที่เป็นคนที่ใช้อารมณ์นำทางมาตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่าเมื่อใครพูดใครทำฉันต้องโต้ตอบเขาบอกณเวลานั้นคืออะไรก็ไม่รู้โดนใจเขาปืนเข้าปากขึ้นลั่นไก่เตรียมจะยิงแล้ววินาทีนั้นสติเกิดขึ้นมาว่าเราแม่ล่ะจะทำยังไงจะอยู่อย่างไรแล้วตัวที่เป็นธรรมะกับกิเลสเขาต่อสู้กันอย่างรุนแรงมากเขาก็บอกเขาก็พยายามที่จะสู้สุดท้ายเขาก็ทนไม่ไหวเขาปักปืนทิ้งแล้วก็ระบายอารมณ์ใส่ต้นไม้ณวันนั้นไม่เกิดมีใครเสียชีวิตไม่มีเขาบอกณเวลานั้นถ้าผมไม่ได้ฝึกผมไม่ได้มีธรรมะขึ้นในใจผมไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นผมอาจจะทำสิ่งนั้นไปแล้วผมอาจจะไปทำให้คนเดือดร้อนอีกมากมายแล้วเขาได้บอกว่าชีวิตเขาก็เกิดเริ่มต้นขึ้นใหม่ณเวลานั้นที่เขาได้เริ่มมีธรรมะเขาก็บอกเขาไม่ได้เข้าใจมากแต่เขารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างมาดึงรั้งเขาไว้เวลาที่เขาจะตัดสินใจด้วยอารมณ์เขาบอกว่าเขาเริ่มเปลี่ยนไปเริ่มไม่อารมณ์ร้อนเริ่มไม่ปะทะคนด้วยคำพูดหลังจากนั้นผ่านมาอีก1 อาทิตย์ผมก็ชวนเขาโดยบังเอิญว่า ไปบวชอินเดียไหมคิดดูคนที่ไม่เคยเข้าวัดมาตลอดชีวิตแล้วให้ไปบวชอินเดียมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแล้วต้องไปบวชอยู่กับใครก็ไม่รู้ที่ไม่เคยรู้จักเขาตัดสินใจภายในเวลา3 วันไปบวชที่อินเดียเพราะเราก็บอกว่ามันเป็นบุญของเขาถ้าเขาจะได้ไปบวชในอินเดียครั้งนั้นเป็นก้าวแรกของการสาธยายพระไตรปิฎกในครั้งนี้ครั้งนั้นผมก็จำเป็นไม่ใช่จำเป็นสิตั้งใจว่าอยากจะไปร่วมบุญเพราะเขาไปเพราะเราใช่ไหมครับแล้วก็ธรรมะที่เกิดที่นี่ครั้งนั้นก็นิมนต์พระครูไปด้วยพระครูก็ทำพาสปอร์ตดอแล้ว บอกญาติโยมทุกคนว่าพระครูจะไม่อยู่1 อาทิตย์นะครับแต่ก็เก้อ พระครูก็เตรียมตัวแล้วว่าฉันจะได้ออกนอกวัดแล้วนะครับแต่คราวนั้นไม่ได้ไปเพราะว่าผมติดงานเขาก็เลยกลับมาอยู่ที่นี่นะครับจากที่ไปบวชอินเดียจากคนที่จะยิงคนจากคนที่ไม่เข้าวัดฟังได้รับรูปหล่อของพระนเรศทรงผนวดไปไม่ถึง2 เดือนไปบวชอินเดียนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและเขาก็เลยมาขออยู่ที่นี่แล้วก็ลาผนวดที่นี่ที่วัดยางกวงวัดที่เขาเกิดธรรมะขึ้นมาณเวลานั้นต่อจากนั้นผมก็เลยบอกว่าพระครูครับพระครูยังไม่ได้ผมชวนไปแล้วกลัวจะผิดสัจจะก็เลยบอกพระครูครับยังไงพระครูได้ไปเที่ยวแน่นอนถามว่าทำไมต้องไปเที่ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ผมก็ได้พาคุณแม่ไปบวชต่อหลังจากนั้นไปบวชชีนะครับหลังจากนั้นไม่นานไม่เกิน1 เดือนแล้วคราวนี้ได้นิมนต์พระครูไปจริงๆแล้วพระครูก็ได้ชวนพระเพื่อนไปก็คือพระช้างนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดห้วยพระเจ้านะครับท่านก็ได้เดินทางไปสิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่รู้แล้วผมอยากจะเล่าให้ฟังเพื่อจะได้เป็นกำลังใจจะได้ช่วยดูแลพระท่านเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นท่านตั้งใจทำเพื่อดูแลพวกเราทุกๆคนนะครับการเดินทางไปที่นู่นเหมือนผมไม่ได้เห็นพระ2 รูปอ่ะเหมือนผมเห็นเพื่อน2 คนที่เขามีความสุขที่เขาแบบไม่ต้องแบกภาระที่เขาแบบเขามีความสุขกับสิ่งรอบๆข้างผมไม่ได้เห็นท่านเจ้าอาวาสไปณตรงนั้นผมเห็นพระหนุ่ม2 รูปที่เป็นเพื่อนกันและบางวันก็เห็นเด็ก2 คนนะครับที่มีความสุขกับการเดินทาง ถามว่าทำไมเด็กในการที่อยู่ที่อินเดียเนี่ยอาหารการกินทุกอย่างยากหมดนะครับการเดินทางในแต่ละที่
บางเมืองเราไปเมืองแรกเมืองพาราณสีใช้เวลาเดินทางประมาณ8 ชั่วโมงโดยรถบัสเล็กซึ่งต้องนั่งหลังแข็งกันตลอดเวลาแล้วรถก็สวนกันอย่างนี้เขาไม่สนใจว่ารถข้างหน้าจะมาเลนไหนฉันจะไปฉันก็ไปคนนั่งยืนรถนี่ก็ต้องใช้เบรกเหยียบแทนพระนี่ก็ต้องแบบว่าก็ต้องลุ้นนะครับในทุกที่เพราะว่าเราขับกลางคืนนี่คือสิ่งที่เดินทางไปใช้เวลา7 ชั่วโมงเดินทางไปพุทธคยานะครับและพระครูฟุกก็มีทั้งความเหน็ดเหนื่อยยากลำบากเพราะว่ามันต้องเดินทางเยอะพระจริงๆก็ท่านก็ต้องอดทนสิ่งที่เราเห็นก็คือความไม่สะดวกสบายต่างๆแต่เรากลับมีความสุขเราเคยคิดว่าเวลาไปอินเดียว่าเขาดูบางอย่างเขาไม่เจริญอย่างเมืองพาราณสีเนี่ยมีทุกศาสนารวมกันเลยนะครับเดินไปมี1,000 ปีที่แล้วเป็นอย่างไรชาวบ้านบางคนก็ยังเลี้ยงควายตามถนนแบบนั้นจะมีเศรษฐีจะมีศาสนาเขาก็ยังอยู่ได้ใน1,000 ปี 2,000 ปีในแวบหนึ่งใจเราก็คิดเนอะว่าจริงๆถ้าเรามองว่าเขาไม่ได้เจริญแต่ทำไมเราเจริญมากขนาดนั้นเรายังทุกข์มากกว่าเขาเราเห็นบางทีเราคิดว่าเขาทุกข์แต่เขาอาจจะไม่ได้ทุกข์เหมือนอย่างที่เราคิดก็ได้เขามีความสุขเขาก็เดินแล้วก็อยู่กับสัตว์อยู่กับวัวอยู่กับริมน้ำต่างๆของเขาทุกข์มันเกิดจากอะไรทุกข์มันเกิดจากสิ่งที่เราคาดหวังว่าเราจะต้องมีความเจริญมากมายในทางโลกหรือเปล่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเราก็เลยเราได้เห็นสิ่งแวดล้อมข้างทางสอนเราไปในตัวเราก็เลยคิดว่าในสมัยเมื่อก่อนถ้าอย่างเมืองพาราณสีพระท่านบอกพระที่เป็นพระธรรมทูตท่านบอกว่าเมื่อ1,000 ปี 2 ปีก่อนเป็นอย่างไรทุกวันนี้พาราณสีเป็นเช่นนั้นแปลว่าในสมัยก่อนพระพุทธองค์ทรงเห็นอะไรท่านทรงเห็นทุกข์ต่างๆทั้งหมดเกิดแก่เจ็บตายความยากลำบากท่านเห็นสิ่งเดียวกันกับที่เรากำลังเห็นณปัจจุบันนี้แล้วเรากำลังเห็นอะไรเรามองเห็นอะไรนะตรงนั้นนะครับในวันนั้นที่เราเดินทางกันไปก็เราได้เห็นธรรมะในหลายๆข้อจากสิ่งที่เราเรียกว่าความสะดวกสบายหรือเรียกว่าทุกข์แต่ถ้าในอริยสัจ4ความจริง4ประการขึ้นต้นด้วยทุกข์ถ้าทุกข์เรียกว่าอีกอย่างหนึ่งคือปัญหาฉะนั้นทุกอย่างเราขึ้นต้นด้วยปัญหาทั้งหมดนะครับและสิ่งหนึ่งพอเมื่อเราเดินทางไปถึงเมืองพุทธคยาผมก็เดินทางอยู่รอบๆวัดกับพระครูฟุกท่านด้วยความที่บอกว่าทำไมถึงเป็นเด็กก็คือเหมือนกับท่านได้ไปพักผ่อนท่านบอกว่าก่อนหน้าที่ท่านจะเดินทางท่านมีปัญหามากมายที่ท่านต้องจัดการพระก็เหนื่อยพระก็มีปัญหาหลายอย่างวัดเล็กๆเนี่ยแต่เราไม่เคยรู้ว่าท่านต้องจัดการอะไรบ้างเรานั่งกันอยู่เนี่ยค่าไฟตั้งเท่าไหร่เราเปิดไฟกันแป๊บเดียวมากันคนละนิดแต่เดือนหนึ่งค่าไฟเท่าไหร่ที่พระต้องหาจัดการท่านบอกว่าท่านยอมทำเพื่อญาติโยมเขาต้องมาเขาต้องใช้เขาต้องได้ใช้สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือท่านก็บอกว่าเหมือนกับท่านได้มาพักท่านได้เจอเพื่อนท่านได้พูดคุยกันเหมือนท่านก็ได้ชาร์จพลังเราที่พุทธคยาเนี่ยเขาจะมีสาธยายพระไตรปิฎกทุกปีละครั้งทุกคนจากทั่วประเทศต่างตั้งใจมุ่งหน้าไปที่จะสาธยายพระไตรปิฎกพระครูฟุกเขาบอกว่าท่านก็อยากมาเนอะแต่ก็ไม่รู้จะได้มีโอกาสมาไหมเพราะว่าเดินทางก็ยากนะครับค่าใช้จ่ายก็ต้องมีท่านก็บอกว่าแล้วคนไทยเราแล้วคนที่วัดเราล่ะถ้าเขาอยากจะมาเขาจะมาอย่างไรท่านบอกว่าอยากจัดที่วัดจังเลยก็คุยกันก็บอกว่าการจัดสาธยายพระไตรปิฎกอาจจะค่อนข้างต้องใช้เวลาต้องขออนุญาตเยอะไหมพระครูฟุกก็บอกว่าไม่เป็นไรเราทำจากเล็กๆทำจากแบบไม่มีอะไรเลยเพราะท่านบอกว่าแล้วถ้าคนที่เขาเดินทางไม่ได้ล่ะถ้าคนเดินทางมาที่อินเดียไม่ได้ล่ะท่านก็เลยอยากจัดที่นี่อยากจัดที่นี่เพื่ออะไรเพราะว่าการสาธยายพระไตรปิฎกคือคัมภีร์อันสูงสุดของพระพุทธศาสนาอย่างที่พระครูได้เทศน์เมื่อสักครู่ว่ารวมทั้งพระวินัยรวมทั้งพระธรรมหลักประสูตรเราเคยเห็นแต่พระไตรปิฎกที่วัดทุกวัดต้องมีในตู้แต่ที่สำคัญคือต้องอยู่ในใจอยู่ในใจจะเกิดขึ้นได้จากอย่างไรก็ต้องมีการนำมาเล่านำมาอธิบายนำมาตีความเพราะในทางธรรมครูบาอาจารย์ท่านก็สอนว่าไม่ว่าจะทำหรือกิเลสก็อยู่ในใจเราทั้งหมดไม่ได้อยู่ข้างนอกพระไตรปิฎกที่เราพยายามสาธยายกันเดินทางกันไปเพื่ออะไรเพื่อเข้ามาอยู่ในใจถ้าเราเห็นการเดินทางไปในอินเดียสมัยก่อนกว่าจะเดินทางไปข้ามน้ำข้ามทะเลพระถังซังจั๋งจริงๆมีนะครับในบันทึกมี
เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไป เพื่อเอาเล่มนี้ไป แต่วันนี้เรามีเครื่องบินเราเดินทางง่ายกว่า แต่เราเอามาเป็นเล่มแล้วก็อยู่ในตู้หรอเอาไปเพื่อแค่นั้นหรอหัวใจจริงๆคือการนำพระไตรปิฎกเข้าไปอยู่ในใจไม่ได้อยู่ในตู้ใครก็ทำได้สวยงามถ้ามีพระไตรปิฎกผมก็เชื่อว่าพวกมะแรงที่อยู่ในตู้ก็คงบรรลุธรรมไปแล้วล่ะเพราะกอดแทะพระไตรปิฎกทั้งวันทั้งคืนเพราะจริงๆคือการสาธยายเพื่อนำพระธรรมพระวินัยและพระสูตรเข้าไปอยู่ในใจของคนนี่คือความตั้งใจของพระครูซึ่งผมจำได้ว่าท่านบอกว่ายังไงท่านก็อยากจะจัดเริ่มจากเล็กๆก็ได้โยมพี่อ้ำเราทำกันแบบไม่กี่คนก่อนก็ได้ในวัดก่อนก็ได้เพื่ออะไรเพื่อให้เรานี่แหละไม่ต้องเดินทางไปไกลเพื่อให้เรานี่แหละได้นำมาเข้าใจและเพื่อนำไปปลดทุกข์หรืออริยสัจในข้อแรกก็คือทุกข์นี่คือที่มาที่ไปของการที่เกิดงานสาธยายพระไตรปิฎกในครั้งนี้ขึ้นซึ่งพอกลับมาพระครูก็บอกว่าโยมน้องพยายามเรียบร้อยแล้วนะก็ขออนุญาตต่างๆยังไงต้องทำให้เกิดให้ได้เราไม่รู้หรอกว่าจะจัดยากมากน้อยแค่ไหนหรือปกติเขาจะทำกันปีละครั้งแต่พระครูบอกว่าต้องทำเรื่อยๆทุกวันพระทำจากแบบเริ่มจากแค่ไอเดียยืนกันอยู่ข้างหน้า2 คนตอนนั้นเราก็ยืนเท้าเปล่ากันนะหน้าเจดีย์พุทธคยาแล้วก็เดินไปเดินมาแล้วคนก็เยอะนะแล้วคนอื่นชาวบ้านเขาจะมากันยังไงอยากจัดไม่ได้อยากทำเพื่อตัวท่านเองสิ่งที่ทำเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันลำบากนะกว่าจะต้องเตรียมงานกว่าจะต้องทำสิ่งต่างๆทำไมจะต้องจัดทำไมท่านจะต้องคิดว่าอยากถ้าคนเดินทางไม่ได้ทำไมจะต้องจัดที่นี่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและแม้แต่กระทั่งตอนนั่งเครื่องบินกลับก็นั่งได้คุยกับท่านขออนุญาตเล่าสั้นๆนะครับท่านก็บอกว่าพระน้องดีใจมากเลยที่ได้เดินทางมาอินเดียในครั้งนี้เหมือนกับท่านเนี่ยได้พลังใจกลับไปเพราะก่อนหน้าที่จะไปท่านบอกว่าบางทีโยมน้องก็อยากจะโยมพระก็แบบพระน้องนะอยากจะกระโดดหนีข้ามกำแพงออกไปข้างนอกวัดเหมือนกันเพราะมีเรื่องราวต่างๆทำให้ท่านไม่ได้มีโอกาสนั่งปฏิบัติหรือมีก็มีน้อยเพราะต้องเครียดเคร่งเครียดอยู่กับหน้าที่ต่างๆที่ต้องจัดการคนเข้ามาบูรณะสิ่งนี้ก็คาดหวังว่าท่านจะทำสิ่งนั้นคนเข้ามาช่วยเหลือสิ่งนี้ก็คาดหวังว่าท่านจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้สิคาดหวังกันไปต่างๆนานาเพราะคนที่เข้ามาก็หวังว่าฉันเป็นคนผู้ช่วยบูรณะสิ่งนั้นสิ่งนี้นะท่านก็ต้องพยายามที่จะแบบไม่ให้ญาติโยมเหล่านั้นเสียใจก็เก็บเป็นความเครียดเหมือนเราอย่างเงี้ยแต่ละคนมีเรื่องราวความคาดหวัง100 อย่างแล้วคนที่อยู่ตรงกลางคนหนึ่งจะทำอย่างไรไม่สามารถทำให้ได้ทุกเรื่องแต่สิ่งที่ท่านทำทุกเรื่องเดียวสามารถทำได้ถึงทุกคนคือทำอย่างไรให้คนอยู่ที่นี่ได้อย่างมีความสุขทำอย่างไรให้เขาอาศัยพื้นที่สถานที่แห่งนี้ได้ทำอย่างไรเขากลับไปแล้วเขาไปสามารถนำสิ่งต่างๆที่เขาได้สิ่งนี้เผื่อแผ่กับคนอื่นมีสิ่งหนึ่งที่ท่านได้คุยกับท่านเจ้าอาวาสที่วัดพุทธคยาท่านจับมือพระครูฟุกแล้วบอกว่าให้รักษาการทำพิธีกรรมไว้อย่ามองว่าพิธีกรรมนั้นไม่สำคัญพิธีกรรมก็ดีจะเป็นการสวดภาวนาก็ดีเราลองนึกถึงว่าบางคนว่าทำไมเราไม่ทำสิ่งนั้นทำไมเราไม่เอาแก่นมาเลยทำเฉพาะแก่นสิเราก็ต้องถามใหม่ว่าในต้นไม้เนี่ยเราปลูกต้นไม้แล้วแก่นมันขึ้นมาจากต้นเลยหรือเราปลูกต้นไม้เราจะเอาแก่นใช่ไหมแก่นประกอบด้วยอะไรต้นไม้ต้องโตด้วยรากโตขึ้นมาประกอบด้วยลำต้นประกอบด้วยลำต้นประกอบด้วยเปลือกประกอบด้วยตาไม้ประกอบด้วยกิ่งก้านสาขาและใบจนถึงจะมีแก่นถ้าเราจะเอาแก่นทุกสิ่งทุกอย่างประกอบกันขึ้นเป็น1 ต้นไม้ฉะนั้นในสิ่งที่ทำเองก็ตามท่านบอกว่าการทำพิธีกรรมในสิ่งที่ทำเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งในการดึงจิตให้รวมกันเป็นการให้กำลังใจให้ขวัญก่อนเพราะมีพิธีกรรมบางเรื่องคนจึงเดินเข้ามาที่วัดเพื่ออย่างน้อยขอให้ฉันได้มาขอให้ฉันได้ทำเพื่อให้ฉันสบายใจถ้าเราเปรียบเทียบโรงเรียนมีหลากหลาย
บางคนอยากเรียนเข้มข้นไปเลย ไปโรงเรียนกวดวิชาที่เข้มข้นไปเลย เรียนเฉพาะแบบสิ่งที่เราอยากรู้เท่านั้นตามสาขาวิชา แต่บางคนล่ะเขาอยากเรียนปรับพื้นฐานก่อนเขาต้องไปที่ไหนเขาอยากเรียนประถมเบื้องต้นก่อนเขาต้องไปที่ไหนเพราะฉะนั้นพระครูท่านก็เลยบอกนี่คือสิ่งที่ท่านตั้งใจทำไว้ว่าวันเนี้ยการปรับพื้นฐานการมาอยู่ร่วมกันการมาอยู่ร่วมกันด้วยการเห็นอกเห็นใจกันการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเป็นธรรมเบื้องต้นก่อนข้อแรกก่อนการมีเมตตาต่อกันเป็นข้อแรกก่อนแต่ใครมาแล้วใครจะได้ทำสิ่งไหนใครจะได้ธรรมะในข้อไหนก็ไปอันนี้เป็นบุญของแต่ละคนขึ้นอยู่กับความเพียรของแต่ละคนนะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของสาธยายพระไตรปิฎกซึ่งก็เกิดจากความเพียรของพระครูฟุกนะครับที่ได้เกิดขึ้นในการเดินทางไปอินเดียมาในครั้งนี้ก็เลยขออนุญาตได้เล่าได้ฝากเอาไว้ว่าไม่ใช่แค่เป็นการสาธยายด้วยความตั้งใจนะครับสิ่งที่ลึกกว่านั้นมันคือความเพียรสิ่งที่ลึกกว่านั้นในงานครั้งนี้คือพวกเราทุกๆคนสิ่งที่ลึกกว่านั้นก็คือกำลังใจของท่านที่เกิดขึ้นเช่นกันนะครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับพระครูฟุกนะครับแล้วก็กับทุกท่านด้วยนะครับสาธุนะครับสา ธุครับ ธุปรบมือดังๆหน่อยสินะ เล่าหมดเลยนะ ดีนะไม่เล่าตอนนั้น เอาแล้วพวกเราท่านทั้งหลายปะเปลี่ยนเทียนสาธุพวกเราเวียนเทียนจ้ะปะเวียนเทียนพร้อมการตั้งแถวใครจะบูชาดอกไม้ได้ฟังเรื่องตัวเองไหมครับใช่ครับ พวกเราท่านทั้งหลายสาธุตั้งแถวจ้าเวียนประทักษิณบูชาคุณพระพุทธเจ้าพร้อมกันเนออันนี้เขาเรียกตั้งแถวแล้วจ้ะตั้งแถวตั้งกี่แถวดี3 แถวยังไม่ได้รางวัลเลยเนี่ยไปเอารางวัลมาสิรางวัลให้หนูน้อยนั่นนะตัวเล็กมานี่หรอกชื่ออะไรคะชื่อน้องอะไรลูกฮะอย่างBR นี่มีพี่หูอื้อหมดเอาสีไหนครับเอาสีฟ้าให้เลือกใหม่ได้ไหมคะทำไมคะใบนี้เท่าไหร่คะแล้วใบนี้ล่ะคะเอาใบนี้แล้วทอนมา50ได้ไหมคะทำไมคะก็เหมือนกันไหมเอาใบนี้ทอน50กับใบนี้50หรือใบนี้รวมกันเป็นเท่าไหร่คะแล้วเอาแค่ใบเดียวใช่ไหมคะเอาใบนี้ใช่ไหมคะใช่ค่ะโอเคโอ้โหเลือกเอา50 บาทสาธุไม่เหมือนจอมแก่นวัดเราเลยเนี่ย เอาพวกเราหันหน้าไปทางพระเจดีย์ร่วมกันเวียนเทียนจ้ะพุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญญวันโตสังฆบูชามหาโภควโหติโรกนาถังอภิปูชยามิข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมสักการะบูชาพระรัตนตรัยในดิถีมงคลวันนี้วันมาฆบูชาเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประกาศหัวใจของพระพุทธศาสนาว่าสัพพปาปัสสะอาการนังพึงละการกระทำชั่วกุศลสู
กุศลสู ปสัมปทา อุปสัมปทา ตั้งมั่นในความดี ตั้งมั่นในความดี สจิตตะ สจิตตะ ปริโยทปนัง ปริโยทปานัง ทำใจให้ใสสะอาด ทำใจให้ใสสะอาด เอตังพุทธา เอตังพุทธา ณศาสนัง ณศาสนัง นี้คือคำสอน นี้คือคำสอน ของพระพุทธเจ้า ของพระพุทธเจ้า ทั้งหลาย ทั้งหลาย บัดนี้ บัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้นอบน้อม ได้นอบน้อม ซึ่งหัวใจ ซึ่งหัวใจ และอามิตรทั้งปวง และอามิตรทั้งปวง ปฏิบัติบูชา ปฏิบัติบูชา ต่อคุณพระรัตนตรัย ต่อคุณพระรัตนตรัย ขอความเป็นมงคล ขอความเป็นมงคล สิริสวัสดิ์ สิริสวัสดิ์ จงปรากฏมี จงปรากฏมี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ทุกทิวา ทุกที่วา ราตรีการเธอญ ราตรีการเทิน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภควาติสวาภควตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยเหติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคละเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอันลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติสุนังคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโหตจะสุเยทังพรหมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปเนติเตปทากินาปทากินานิกัตตวานลพันตเตปาทากินเนมัสเมงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา
ราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสามิพุทธาจาราปริเขเตราคันโตสุราคันโตยมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตตสหัสสามิธรรมจาราปริเขเตราคันโตสุราคันโตมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตตสหัสสามิปัจเจพุทธาจาราปริเขเตราคันโตสุราคันโตมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมรับครอบครัวอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตตสหัสสามิสังฆาจาราปริเขเตราคันโตสุราคันโตภวตุสัมภมังกลังราคันโตสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทิภาวันตุเตสิทธิกิจจังสิทธิกิจจังกิจจานุกิจอันใดกิจจานุกิจอันใดข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญทุกกรณียกิจขออย่าขัดข้องแรมนานเลยนาสิทธิกรรมังการงานพดุงบำรุงรักษาอย่าเลิกอย่าลารวยช้าสิทธิพันเถิดนาสิทธิการิยะตถาคตโตองค์สมเด็จพระสันเพชรพระเดชมอดมวยไอมานฉันใดขอข้าพเจ้าทั้งหลายจงคลาดแคล้วจากพยันอันตรายฉันนั้นทุกประการสิทธิเตโชชโยนิจจังเดชอำนาจแผ่ไปทั่วทั้งผองอริสยองหย่อนห้าวขอจงมีชัยทุก
ด้าว ดาว ปราบล้างภัยลี ปราบร้างภัยลี สิทธิลาโภ สิทธิลาโภ นิรันตรัง นิรันตรัง ลาบทุกสิ่งสรร ลาบทุกสิ่งสรร จงนิรันดร์หลังล้น จงนิรันดร์หลังล้น เหมือนหนึ่งนาทีทานทน เหมือนหนึ่งนาทีทานทน อย่ารู้ขาดศูนย์เลยนา อย่ารู้ขาดศูนย์เลยนา สัพพสิทธิ สัพพสิทธิ พระวันตุเม พระวันตุเม ขอสัพพชยมงคล ขอสัพพชยมงคล จงปรากฏมี จงปรากฏมี แก่ข้าพเจ้า แก่ข้าพเจ้า ทุกทิพา ทุกทิพา ราตรีการเธอญ ราตรีการเทิน สา ธุ สา สาธุ สา สาธุนุโมทามิ ขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านนะเอาดอกไม้วางไว้ที่พานนะจ๊ะดอกไม้วางไว้ที่พานอธิษฐานให้ดีดอกไม้วางไว้ที่พานสำเร็จนะโยมนะทุกสิ่งทุกอย่างเลยปรารถนาสิ่งใดสำเร็จเลยเนี่ยเรียกเข้าแก๊งเลยเห็นไหมโมทนาญาติโยมทุกผู้ทุกคนเนอะวันนี้วันมาฆบูชาสำเร็จผลทุกอย่างที่ปรารถนาและต่อแต่นี้ไปทุกวันพระเราก็มีการสาธยายพระไตรปิฎกแบบนี้นะโยมนะต่อไปเราอยากจะอ่านพระสูตรไหนนะต่อไปจะเป็นพระสูตรเรื่องอะไรเรื่องเกี่ยวกับอะไรพวกเราก็มาร่วมกันนะมาร่วมกันโยมมาฝากขนมจีนอยู่ข้างล่างใช่ไหมอันนี้อะไรแอปเปิ้ลไปลูกไปสาธุแจกเลยจ้ะแจกเลยแม่แจกเลยลูกเนนผู้ใหญ่แจกแอปเปิ้ลค่ะเก็บข้างบนนี่เลยนะดีครับโชคดีจากวันพรุ่งนี้เช้าทำวัดเช้าที่นี่อยู่นะแต่รับเกียรติบัตรที่นี่เลยก็ได้ลูกเอาพรมปูเหมือนเดิมนั่นแหละเพราะว่าคนเยอะถ้าบนวิหารน่าจะไม่ทันโมทนานะสาธุจ้ะโมทนาพวกเราทุกคู่ทุกคนนะร่มเย็นเป็นสุข50